สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่บวงครับสวัสดีคนทางบ้านครับผม สวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีพี่วิกด้วยครับสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พี่บวงควงกระดอนะฮะยินดีต้อนรับครับเป็นไงบ้างพี่บวงอาทิตย์นี้สบายดีไหมฮะโอ้โหเล่น PUE รัวๆเลยช่วงนี้พังเลยเด็กระบบการนอนคือแต่ว่ายังดีนะที่นอนก็แบบไม่ได้แย่มากช่วงเนี้ยจะนอนได้ทีละ4 ชั่วโมงแล้วก็แย่จะนอนอยู่นะพี่บวงช่วงประมาณตี 1ตื่นประมาณตี 5นิดเออๆแล้วก็มานั่งเล่น PUE แล้วก็ไปนอนอีกทีเอ่อตอนประมาณเที่ยงบ่ายๆแล้วก็ตื่นสักแบบเย็นๆเงี้ย คือมันก็จะได้นอนวันละ8 ชั่วโมงแต่มันไม่ได้เป็น8 ชั่วโมงที่ต่อกันมันเป็น8 ชั่วโมงที่แบ่งออกเป็นแบบ4 ชั่วโมงอย่างละครึ่งเอาไม่เหมือนกันนะพี่บวงนอนนอนต่อเนื่องอ่ะใช่คุณภาพมันไม่เหมือนกันนะใช่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็ยังได้นอนเยอะคือถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ที่มันนอนไม่หลับอ่ะมันจะนอนได้แค่แบบว่าวันละ2 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงอ่ะแล้วมันก็จะนอนต่อไม่ได้อ่ะอันนั้นอ่ะทรมานมากอันนั้นคือแบบว่ากูเป็นเหมือนซอมบี้อ่ะคือความทรงจำอะไรก็ไม่มีอ่ะน้องๆห้ามแต่อันนี้ลอกเลียนแบบนะฮะมันยังใช้ชีวิตอยู่ได้อ่ะอันนี้ไม่ดีนะเพราะว่าการนอนต่อเนื่องนี่จำเป็นนะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจเกี่ยวกับการพักผ่อนเนี่ยคือ มนุษย์เราเนี่ยคนเล่นเกมคนอยู่บ้านต้องออกไปโดนแดดบ้างนะฮะแดดเช้าแดดสายๆเที่ยงๆก็ได้แบบว่า15-20 นาทีเดินไปกินข้าวอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสำคัญนะเราร่างกายเราได้รับแดดก็มีการผลิตวิตามินดีหรือว่าอะไรอย่างงี้มากมายแล้วก็ทำให้เราแบบว่าระบบร่างกายมันได้นอนพักผ่อนได้เต็มที่ด้วยมีอาจจะต้องมีบ้างนิดหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนเล่นเกมอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะฮะ อืม แต่ว่าพี่บวงก็อาจจะยังทำไม่ได้ยากนิดหนึ่งเอาไว้ถึงจุดที่ว่าแม่งแบบลำบากมากๆเดี๋ยวค่อยไปทำใช่ไหมพี่บวงใช่แล้วจานหมื่นเป็นไงฮะมาพักผ่อนพี่ว่านพี่บวงอ่ะมีประเด็นอะไรน่าสนใจไหมกับพี่หมื่นก็มีได้พบเจอกับป้าผมไปสักแป๊บหนึ่ง พูดคุยกันนะ แล้วก็ปีนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะลืมปิดน้ำเหมือนเดิมพี่บื่นว่ายังยืนยันว่าเฮ้ยผมไม่ลืมหรอกพี่ผมไม่ลืมแน่นอนแต่ก็ยังลืมปิดน้ำเหมือนเดิมอ้าวก็แล้วพี่เบิร์นยังพักผ่อนอยู่ไหมตอนนี้หรือว่าย้ายไปที่อื่นเลยพี่บวงไม่เขามาอยู่บ้านผมแค่2 วันอ่าอ๋อแล้วก็มีมีที่นอนแล้วเดี๋ยวเหมือนอาทิตย์นี้น่าจะเป็นคิวของลุงจีอ๋อไปอยู่บ้านลุงจีใช่ บ้านลุงจีอยู่บางพีเหรอพี่บวงใช่ไหมเห็นคนเขาชอบพูดกันว่า ใช่อยู่ตรงบางพีอ่าอ่าโอเคโอเคก็ถือว่าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะฮะต้อนรับพี่หมื่นจากนอร์อืมเวย์คราวที่แล้วจะมาโหคือตอนพี่หมื่นมานี่เอ่อป้าผมก็โทรหาผมรัวทำไมอ่ะๆเวลาผมออกไปไหนป้าผมก็จะโทรเฮ้ยคนนี้ใครคนที่อยู่ในบ้านนี่ใครเออไว้ใจได้ไหมคนนี้เป็นใครเออมาจากไหน เออ แล้วพอออกไปกินข้าวกับพี่หมื่นผมก็ชวนพี่หมื่นไปกินข้าวใช่ปะพี่หมื่นก็บอกว่าเอออยู่2 วันนะป้าถามประมาณ1,000,000 รอบว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วคุณป้าเขาเชื่อใจไหมหน้าตาทรงประมาณนี้เนี่ยทรงพี่หมื่นเนี่ยมันก็ดูทรงน่ากลัวอยู่นะก็ถ้าให้คำนวณจากที่พี่หมื่นบอกว่าถามเป็นล้านรอบก็คิดว่าทุกครั้งที่ถามพอได้คำตอบก็เชื่อใจแหละแต่ว่าเชื่อใจประมาณแบบเสี้ยววินาทีแล้วก็ลืมแล้วก็ต้องถามใหม่เชื่อก็เหมือนกับว่าระบบประสาทเขาอาจจะแบบเริ่มเสื่อมถอยขึ้นไปเรื่อยๆไหมพี่บวงมันเริ่มแบบความจำมันเริ่มสั้นขึ้นเรื่อยอืมๆเชี่ยใกล้เป็นเหมือนกับภาพยนตร์เรื่อง50 First Date นะพี่บวงอีกหน่อยก็จำพี่บวงไม่ได้แล้วล่ะตื่นมาคำถามว่ามึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย เราควรจะทำยังไงดีพี่บิ๊กคือผมได้เล่าให้ฟังไหมว่าก่อนหน้านี้อยู่ๆเขาก็บอกว่ามีโจรเข้าบ้าน ยังยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้เล่าได้เล่าใช่ไหม อันนี้ยังไม่ได้เล่า เขาบอกว่ามีโจรเข้าบ้านอาแล้วเขาแบบว่าเหมือนแบบตกใจมากเลยแล้วผมก็ถามว่าแล้วเข้ามาได้ไงอาเขาบอกว่ามาขอกุญแจมีอะคนมาขอกุญแจใครแล้วเขาก็ให้ไปใครขอเขาก็บอกไม่รู้ใครอ้าวเป็นผู้ชายเดินมาขอกุญแจแล้วเขาก็ให้ไปแล้วผมแล้วผมก็แบบว่าอ้าว
แล้วให้ไปทำไมอะครับ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว เออ แล้วกูก็ไม่รู้ว่ามีโจรเข้าบ้านจริงหรือเปล่า หรือมีคนมาขอกุญแจจริงหรือเปล่า อ้าว แล้วเขาก็ระแวง เขาก็แบบว่า เนี่ยมีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า ช่วยเดินดูหน่อย เออ แล้วบ้านมันก็ไม่ได้มีพื้นที่เยอะอะ คือกูก็อยู่มาตั้งแต่เด็กๆ กูก็รู้ทุกซอกทุกมุม กูก็เดินดูแบบมันเดินดูนาทีหนึ่งมันก็เห็นทุกซอกทุกมุมแล้ว อา ก็ไม่มี อืม แล้วกูก็มานั่งเล่นเกมต่อ เขาก็เดินขึ้นเดินลงบ้านแล้วก็แบบดูว่าแบบมีใครซ่อนอยู่หรือเปล่า เชี่ย แล้วจนแบบว่า กูกับพ่อคุยกันก็คือเปลี่ยนกุญแจ แล้วก็คุยกันว่า เปลี่ยนกุญแจเนี่ยจะเอากุญแจให้เขาถือไหม อา ก็ตอนแรกก็คุยกันว่า ไม่เอากุญแจให้เขาถือแล้ว ถ้าเขาจะออกไปไหนเนี่ย ก็ให้มาขอ จะได้ไม่มีปัญหา แต่ อา เขาก็เหมือนแบบ เขาก็อารมณ์แบบไม่พอใจอะว่าทำไมไม่ให้เขาถือกุญแจไว้ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องฉุกเฉินจะทำยังไง อืม ซึ่งเอาตรงๆ กูก็ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้เขาจะมีเรื่องฉุกเฉินอะไรอีก มันก็ มันก็ไม่มีแล้วเรื่องฉุกเฉินน่ะ นอกจากเรื่องสุขภาพ ซึ่งถ้าสุขภาพเขาแย่ มันก็ มันก็ต้องเป็นพวกกูอะที่เป็นคนพาออกไปอยู่ดีอะ แต่สุด อ้าว ท้ายก็ ก็เขาโวยวาย ก็เอากุญแจให้เขา ก็ต้องให้แหละ แล้วกูลงไปวันนี้ อืม เปิดประตูบ้านไว้อยู่ เปิดค้างไว้เหรอ? ก่อน ใช่ ก่อนที่จะเอากุญแจให้เขาอะ กูกับพ่อกูก็พยายามย้ำว่าแบบ โอเค เอากุญแจให้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ เออ ๆ เขาก็บอก โอเค ๆ คือเหมือนพอต้นเหตุมันเกิดจากเขาอะ เขาก็เหมือนแบบว่ามีความสำนึกผิดอะแหละ อืม ประมาณว่า มันเรื่องทุกอย่างมันเกิดจากเขาใช่เปล่า? เออ พอเราขอร้องว่าอย่าเปิดประตูทิ้งไว้ เขาก็เหมือนก็ซึม ๆ แล้วก็เหมือนยอม อืม แต่ทีนี้ก็คือไม่ใช่แค่วันนี้นะ ทุกครั้งที่กูลงไปข้างล่างอะ กูก็จะเห็นเขาเปิดประตู ทิ้งไว้ แล้วกูก็ถามทุกครั้งบอกว่า ทำไมถึงเปิดประตูทิ้งไว้ล่ะครับ? เขาก็บอกว่า อ๋อ ออกไปข้างนอกแป๊บเดียว เออ ๆ อะไรแบบเนี้ย อา คือมันก็เลยไม่รู้จะแก้ยังไงอะ แล้วตอนนี้ก็ระแวงมากขึ้นเรื่อย ๆ อยู่ ๆ ก็มาบอกว่า เนี่ยไปดูหน่อยหลังบ้านน่ะมีคนมาเลื่อยลูกกรง คือข้างหลังบ้านกูมันจะเป็นหน้าต่าง แล้วก็มีลูกกรงอะ อ้อ เพื่อไม่ให้คนปีนหน้าต่างเข้ามาได้ แต่ว่าแบบเปิดหน้าต่างให้ลมมันเข้าออก แล้วกูก็ไปดู มันไม่มีรอยเลื่อยเลยเว้ย ไอ้ตรงที่เขาบอกเนี่ย เขาบอก "เนี่ยตรงนี้มีคนมาเลื่อยเนี่ย มันจะพยายามเข้ามา" เชแล้วแม่ี่งเป็ย นรอย แบบมันเป็นเหล็ก 2 อัน เออ แล้วมีเหล็กตรงกลางเป็นเหมือนตัว H อะ อืม นึกออกเปล่า? นึกเข้า แล้วเขา อา เลื่อยไอ้ตรงแท่งตรงตัว H ออก แล้วกูก็ถามว่า "ไอ้ร่องแค่เนี้ยเขาจะเข้ามายังไง?" เขาบอกว่า "อ๋อ มันค่อย ๆ เลื่อย" อ้าว แล้วสรุปว่าไอ้แต่ ตัวร่องมันโดนเลื่อยไปเปล่าล่ะ? มันหายไปเปล่าล่ะ? ไม่มี เขาคิดว่ามันเป็นตัว H แต่จริง ๆ มันไม่มีตัว H ตรงกลาง อ๋อ มันไม่มีตัว H อยู่แล้ว ใช่ อ้าว แต่เขาคิดว่ามันมีตัว H ตรงกลาง แล้วเขาคิดว่าไอ้ตรงกลางอะโดนเลื่อยออกไป อืม ก็เลยแบบว่ากูก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ คือไอมั้นเชี่ย ก็แบคือ บว่า จากที่พี่โบ่งเล่ามาเนี่ย เอาแบบว่าเดา ๆ สถานการณ์นะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นแค่ความเสื่อมแบบที่มึงจำอะไรไม่ได้ แต่ว่ามันอาจจะเกิดใชเป็น่ ภาพหลอน หรือว่า มันเหมือน เป็นความเข้าใจผิดในหัวอย่างรุนแรงอะตอนเนี้ย แล้วที่เราเคยคุยกันไปพี่บ่วง คือมีการไปตรวจแพทย์ หรือว่ารับยาเพื่อบรรเทาอาการหลอน หรืออะไรงี้บ้างไหมอะ? คือกูก็ยังไม่เคยพาไปตรวจนะ อา แต่กูก็ไม่รู้ กูอยากจะมาถามพี่บิ๊กว่า พี่บิ๊กพอจะมีความรู้ไหมว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ย มันมียาแก้เหรอ? อัลไซเมอร์เนี่ย คือเท่าที่กูเข้าใจคือมันไม่มียาแก้เปล่า? พี่บ่วง อัลไซเมอร์มันไม่มียาแก้ แต่ว่าภาพหลอนอะ อันนี้รักษาได้นะพี่บ่วง คือไม่ได้รักษาขาด 100% แต่ว่าลดอาการ คืออันนี้ผมพูดตรง ๆ ว่า คุณแม่ผมก็มีช่วงหนึ่งที่มีอาการประมาณนี้เล็กน้อย คือเป็นความวิตกกังวลขั้นหนัก อาจจะเป็นเกิดจากความเครียดสะสม หรือว่าความเสื่อมของอายุ อะไรงี้ด้วย แล้วก็บางทีแกก็มีความกังวลมาก แล้วเหมือนกับว่าเขาไม่รู้จะไปปรึกษาใคร มันก็คิดวนอยู่แต่ในหัวอะ มึงไม่มีเพื่อน มึงไม่มีคนที่มึงแบบว่าไว้ใจอยู่ข้าง ๆ แล้วแบบพูดคุยแลกเปลี่ยนเลย ทีวีก็บางทีก็ไม่ได้ดูนาน ๆ แล้วแบบว่าพอมันมีเรื่องกังวล ใช่ไหม ไอ้เหี้ย แม่งก็คิดเรื่องนั้นน่ะซ้ำ ๆ ไปเรื่อย จนมันแบบมันเริ่มหลอนแล้ว แล้วก็มีโอกาสพาคุณแม่ไปเจอจิตแพทย์ แล้วก็เทกยาอยู่ 2-3 เดือน แล้วก็ดีขึ้นนะเว้ย ก็คือมาเป็นปกติ ไอ้ที่มีอาการกังวลมาก ๆ หรือกลัวมาก ๆ หรือวิตกมาก ๆ เนี่ย หายนะ เห็นผลเลยนะพี่บ่วง ตรงนี้มันอาจจะช่วยได้ แต่มันอาจจะไปช่วยทั้งหมดไม่ได้อะ แต่ว่า ไอ้เชี่ย
ลืมกุญแจขั้นนี้นะมันก็ค่อนข้างหนักผมคิดว่าอย่างที่บอกไปมันอาจจะรักษาไม่ได้หรอก แต่ว่ามันน่าจะทุเลาอาการได้ในระดับหนึ่งสำหรับกูหรือว่าชะลอความหนักก่อนที่จะไปถึงขั้นแบบว่า เป็นจิตรกรรมฝาผนังเอาขี้มาเล่นอะไรเงี้ยมันก็คงจะแบบพอชะลอถ่วงเวลาวันนั้นได้ไงพี่บวงไม่อันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะแต่มันก็แล้วแต่พี่บวงว่าพี่บวงจะไปปรับใช้อะไรยังไงซึ่งไปพบแพทย์แล้วก็ยาดูแลเรื่องพวกนี้เนี่ย ก็ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ2-3 พันอันนี้ที่ผมไปพาคุณแม่ไปนะ แต่ว่ามันก็คงจะแล้วแต่อาการแหละเพราะว่าของคุณป้านั่นน่าจะมีหลายอย่างรวมๆกันอันนี้ผมว่ามันทำได้เต็มที่เท่านี้สำหรับผมนะ ตอนที่เขาไม่ตอนที่พี่หมื่นมาอยู่พี่หมื่นก็โดนถามว่าพี่หมื่นเป็นใครใช่ไหม เขาไม่ได้แค่ถามว่าพี่หมื่นเป็นใครนะเขาถามพี่หมื่นด้วยว่าแล้วไอ้คนที่อยู่ข้างบนน่ะเป็นใคร คือถามว่ากูเป็นใครนี่มันหนักแล้วพี่บวกไอ้เหี้ยมันไม่เหมือนกับคราวที่แล้วที่พี่บวกเล่าแล้วมันเหมือนกับว่าอาการมันซุดไปเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ยใช่ปะล่ะต้องเดี๋ยวต้องพาไปหาหมอแล้วว่ายังไงแล้วคราวที่แล้วที่ผมไปคุณป้าก็ถามผมนะแต่พี่บวกก็อธิบายนะแล้วคุณป้าเขาสงสัยในตัวผมไหมเขามีอาการลักษณะเดียวกันไหมหรือว่า ผมมาแป๊บเดียวไม่มีนะเพราะว่าพี่บิ๊กจำได้ไหมว่าตอนที่เราพอดแคสต์อยู่เขาเดินเข้ามาจำได้อันนั้นคืออาการระแวงก็คือเขาจะเข้ามาถามแต่ว่าเขาก็เห็นว่าผมกับพี่บิ๊กนั่งอยู่ด้วยกันนะเขาก็เลยทำได้แค่แบบเดินเข้ามาถ้าเกิดว่าเจอกูยืนอยู่คนเดียวแล้วล่ออยู่ข้างนอกนี่เสร็จนะอันนี้โดนนะเขาก็จะเข้าไปคุยเลยเชี่ยก็เรียกว่าเป็นแล้วบางทีมันเป็นเรื่องที่แบบมันแปลกอย่างหนึ่งก็คือปิ่นเอาผ้าไปซักแล้วเขาก็ถามว่าอันนี้ไปรับจ้างซักผ้าเหรอทำไมผ้าเยอะจังอะไรแบบเนี้ยปิ่นก็บอกไม่ได้รับจ้างซักผ้าก็ซักผ้าปกติอันนี้ก็ผ้าของปิ่นกับผ้าของพี่บวงอะไรเงี้ยแล้วปิ่นก็เดินขึ้นมาปรากฏว่าลงไปอีกทีเครื่องซักผ้าแม่งโดนถอดปลั๊กออกต้องซักใหม่อะไรแบบเนี้ยไม่ได้ซักพอคือใส่ผ้าไปแล้วกดไปแล้วแต่ว่าหยุดกลางคันประมาณนี้ใช่ก็คือเหมือนแบบว่าปิ่นลงไปซักผ้าแล้วก็พอกดอะไรแล้วขึ้นมาก็คือตั้งปลุก1 ชั่วโมงว่าแบบ1 ชั่วโมงเครื่องซักผ้าปั่นเสร็จลงไปตาก1 ชั่วโมงผ่านไปลงไปเครื่องซักผ้าแม่งน้ำนองเลยแล้วก็ปลั๊กโดนถอดชัดเจนในบ้านมีอยู่3 คนกูกับปิ่นนั่งอยู่ข้างบนก็ชัดเจนไงว่าเขาอาจจะแบบเคยชินมันเป็นแบบว่าคนสมัยก่อนเขาชอบถอดปลั๊กใช้อะไรก็แบบว่าอย่าเสียบปลั๊กคาไว้ประมาณนี้แบบเนี้ยแล้วโดนแบบ3 รอบติดก็คือลงไปรอบแรกโดนถอดโอเคกูเสียบปลั๊กปั่นใหม่ลงไปโดนถอดอีกเชี่ยหนักเลยพวงมันจะเป็นเรื่องแปลกๆที่แบบมันก็ไม่รู้จะยังไงก็ผมว่ามันก็น่าจะเป็นมีทางออกหนึ่งที่ผมอย่างที่กล่าวไปนะคือไปให้คุณหมอเขาช่วยเท่าที่เขาพอจะช่วยได้ในเวลาที่มันยังพอเหลือณเวลานี้สำหรับผมผมคิดว่า2-3 พันคุ้มนึกว่าพี่บวกมาตัดปัญหาชีวิตไปได้เยอะไอ้เหี้ยอย่างน้อยเขาสงบเขาเลิกกังวลแล้วเขาก็จะเลิกทำนู่นทำนี่นึกภาพออกไหมแล้วยาพวกนี้มันมีผลข้างเคียงไหมมันก็แล้วแต่ยาแหละพี่บวงคงตอบยากว่ายาของกูกับยาของแม่กูกับยาของป้ามึงมันจะเหมือนกันไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้เลยมันต้องเป็นเรื่องของแพทย์แต่ว่าถ้ามันสั่งจ่ายจากแพทย์แล้วผมว่าความกังวลน่าจะน้อยมากๆแล้วล่ะทางแพทย์เขาก็น่าจะมีการระมัดระวังเราไม่ได้ไปหาหมอแม่นี่เราไปหาแพทย์แบบผู้เชี่ยวชาญวิทยาศาสตร์พี่บวงใช่ไหมล่ะผมแนะนำนะเราคนยุคใหม่สมัยใหม่ไปอย่าไปกลัวการพบแพทย์นะมันก็ใช้เวลานัดอาจจะเจอแค่2-3 ชั่วโมงก็จบแล้วพี่บวงนี่ยังดีนะผมว่าคุณป้าไม่มีปัญหากับปิ่นนะถ้าคุณป้ามีปัญหากับปิ่นก็บอกให้ปวดกระบาลกว่านี้อีกพวกเขาเป็นคนนอกไงมันอาจจะมีความไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมพี่บวงก็มีนะจริงๆก็มีนิดหน่อยแต่ก็มันก็เหมือนกับเรื่องเล็กน้อยปิ่นก็ต้องใช้ความเข้าใจความอดทนแล้วก็เข้าใจสภาพว่ามันก็ต้องช่วยกันรับมือมันเป็นคนรุ่นเรามันต้องเจอปัญหานี้หมดกันแหละเพราะว่าแล้วก็เป็นวัยที่เราดูแลผู้สูงอายุนะก็อดทนกันไป
คุยเรื่องคุณป้าเสร็จแล้วเราขออนุญาตตัดขั้นเข้ามากับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราอีกหนึ่งครั้งนะฮะวันนี้กลับมาสนับสนุนทางบิ๊กบวกอีกแล้วนะฮะขออนุญาตพบกับไข่กรูมมิ่งครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับ ขอบคุณ กับ สปอน แบร เซ น อร์ ด์ไข่นะฮะ ขอบคุณมากฮะขอบคุณมาก อืม ผม ก็ ยัง คือ ไม่มีสิน ตัว ค้า ไข่ นะ กูมิ่งเนี่ยมันเป็นที่เล็มขนน้องชาย อ่ะ คือแบรนด์เขาชื่อแบรนด์ไข่ไข่กูมิ่งคือที่เล็มขนน้องชาย อ่า แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันมีไข่คลีนเซอร์แล้ว อ่า ซึ่งไข่คลีนเซอร์เนี่ยมีเรียกว่า2แบบมีแบบอุ่นกับแบบเย็น ครับแล้วแต่คนชอบนะฮะ ใช่ ก็ แล้วก็ตามโลโก้ที่ขึ้นเลยนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยคือมันเป็นโปรโมชั่นวันที่9 เดือน 9 แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่วันนี้นะครับ มันมีไปถึงวันที่11 3 วันนะ แล้วใช่อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องเล็มก็ลดราคาอยู่นะครับ ตัวคลีนเซอร์ก็ลดราคาอยู่ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณกดเข้าไปดูใน Shopee ณตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีโปรโมชั่นแค่ที่โชว์อยู่ข้างบนนะครับ โปรโมชั่นมันมีเยอะมากให้คุณเลือกซื้อหลายแพ็กเกจ นะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากได้แบบว่าของจริงระวังของปลอมกันด้วยนะ ใครอยากได้ของจริงนะครับ ก็กดเข้าไปในลิงก์ที่เราแปะไว้ในพินคอมเมนต์หรือว่าใน description ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยเข้ามาชมหรือว่าไม่ทราบนะ ก็เราก็ค่อนข้างโปรโมทนะฮะกับเทรนด์สมัยใหม่ของผู้ชายวัยหรือเจนใหม่ๆนะฮะก็รักษาความสะอาดและดูแลกระเจียวของท่านให้ดูน่ารักตะมุตะมิอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า มันไม่ใช่แค่ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นทางผู้หญิงที่เขาดูแลนะ ผู้ชายอย่างเราเดี๋ยวนี้ก็ต้องอัปเกรดมาดูแลให้หมอยมันไม่ฟูนะฮะ ใช่ อ่า แล้วคือมันก็ได้เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัวนะ ยังไง คือมันได้ทั้งเรื่องของความสะอาดด้วย แล้วมันได้เรื่องของรูปร่างหน้าตา แบบว่ามันมีความน่ามองมากขึ้นด้วยนะครับ มันดูน่ารัก มันดูน่ารักขึ้นนะ มันดูไม่ดุดัน แล้วก็มันไม่ใช่แค่ตัวแบตเตอรี่ยนเนี่ยมันจะใช้สำหรับหมอยได้อย่างเดียวนะฮะ ก็จริงๆแล้ว ถ้าใครเคยดูคราวที่แล้วเนี่ยพี่บวงก็โกนหนวดโกนผมโชว์นะ สามารถทำได้นะมันสามารถทำได้มันไม่ใช่แค่ว่า ใช่ ได้หมดใช้ได้หมด ใช้ได้กับเส้นผมทุกบริเวณนะครับ โกนตรงแบบรักแร้ก็ทำได้นะ รักแร้ก็ได้นะ แล้วก็ ใช่แล้วก็มัน มา ดีที่ตัวเครื่องมันกันน้ำด้วยนะ มันก็ล้างน้ำได้ คราวที่แล้วพี่หมื่นมีพูดว่าพี่หมื่นมันเอาลงไปโกนในน้ำนี่พี่บวง อันนี้มันข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ ไม่ควรนะไม่แนะ อัน นำ นั้นผมไม่ชัวร์ว่าโกนในน้ำเนี่ยทำได้ไหมแต่ว่าไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ คือล้างน้ำเนี่ยเอาไว้ล้างตอนโกนเสร็จแล้วล้างทำความสะอาดแบบนี้ทำได้นะครับผม ก็คือเนี่ย สมมุติคุณโกนใช่ไหมคุณกดเปิดปุ๊บเนี่ย เครื่องมันก็จะสั่นใช่ไหมได้ยินเสียงไหม ได้ยิน คือใช้ได้ทั้งผู้ชายเลยนะ แล้วก็ผู้หญิง ผู้หญิงที่ใช้ยังไง โกน พี่บ ได้ วง เหมือนกัน ผู้หญิงก็โกนได้เหมือนกัน ผู้หญิงก็โกนได้เหมือนกันนะ เนี่ยก็คือแบบ คุณดู เห็นไหม มันก็แบบหายไปเลยเห็นไหมคุณหายไปทั้งแผงนะ มันใช้ได้นะครับโกนสะดวกนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบาดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบมีดเซรามิก แล้วพอมันเป็นใบมีดเซรามิกเนี่ย มันไม่ขึ้นสนิมด้วย อ๋อ อันนี้นะฮะไข่กูมิ่งใครที่ยังไม่มีติดมือไว้นะฮะผมบอกเลยว่ายุคสมัยนี้ขนาดพี่หมื่นเราไปนัดเยสเนี่ยก็ยังพกไข่กูมิ่งไปนะโอ้โหเรียกว่า มีอัปเดตล่าสุดพี่บิ๊ก ยังไงฮะยังไง เมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วพี่หมื่นส่งข้อความมา ว่า พี่หมื่นส่งข้อความมาบอกว่าพี่บ่วงผมอยู่ตรงนี้ ผมจะทักไปเป็นพักๆ3 ชั่วโมงครึ่ง ชัดเจนอีกแล้ว พร้อมโลเคชั่น อันนี้เรียกว่า ไม่รู้ว่าไปทำอะไร ไม่รู้ว่าไปทำอะไรตรงโลเคชันนี้ ส่งมาแค่นี้ เขาอาจต้องการผู้คอยแบบว่าตามไปช่วยเขาภายหลังประมาณนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าไปทำอะไร ก็น่าจะชัดเจนกำลังวังชาพี่เหมือนเขาเยอะมากเพราะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเขาเลยเก็บกดมาเป็นปีนะพี่บวง ตะกี้ลืมพูดถึงไข่คลีนเซอร์ด้วย คือตัวไข่คลีนเซอร์เนี่ย เป็นเรียกว่าตัวคลีนเซอร์ร้านน้องชายนะครับ ช่วยลดกลิ่นอับได้ แล้วก็มันเป็นตัวที่มีค่า pH เนี่ยน้อยกว่าสบู่นะครับ เรียกว่าใครที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายนะ ตัวนี้มันจะแบบว่าแทบไม่ระคายเคืองเลยนะฮะ แล้วก็กว่าจะออกมาเป็นตัวนี้นี่คือเขาคิดค้นสูตรมานาน แล้วก็มีการทดลองด้วยนะครับ แพทย์ผิวหนังก็
มีให้การยอมรับนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมันเรียกว่ายังไงเนี่ย เรียกว่ามันเจือจางกว่าสบู่นะ แต่ว่ามันก็ยังรักษาความสะอาดได้แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ เอาเป็นสบู่ที่ทำมาเพื่อจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะ ใช่แล้วก็อย่างที่บอกมันมี2แบบมีแบบอุ่นกับแบบเย็นนะ ถ้าแบบเย็นก็คือเหมือนแบบว่ามันไม่เชิงแบบคุณเอาแบบแป้งเย็นมาแปะ แต่ว่ามันก็เย็นได้ในระดับหนึ่งนะ อื อ่า ม ก็ แล้ว เย็นๆสบายๆกันไป ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยไหมพี่โบงมันเหมือนกันไหมหรือว่าเหมือนกันจุดซ่อนเร้นเนี่ยหรือเขาเน้นไปทางผู้ชายหรือยังไงพอทราบไหม อันนี้ผมพูดตามตรงว่าพอมันเป็นที่ล้างที่มันเอาไว้ล้างจุดซ่อนเร้นเนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าใช้กับผู้หญิงได้ด้วยหรือเปล่านะรวมถึงว่าอันนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาแบบออกแบบมาสำหรับผู้ชายใช่ไหม อืม ผมก็เลยคิดว่าอันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกัน คือเราซื้อใช้ของเราเองอะไรอย่างนี้ โอเค ผู้หญิงเขาน่าจะรู้ดีกว่าว่าแบบผลิตภัณฑ์ไหนมันเอาไว้ล้างจุดซ่อนเร้นนะครับ ก็ผมตอนนี้ยังไม่มีนะ แต่ว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ผมกลับไปไทยเนี่ยผมบอกเลยว่าไข่กรูมมิ่งแล้วต้องมาอยู่ในมือผมแน่นอน ผมก็ต้องมี1 อันนะพี่บวงนะ อันนี้นะผมก็ยัง โอเคฮะ อยากมีไอเทมนี้ประมาณนี้มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมให้บวง ประมาณนี้ครับ สรุปก็ใครสนใจเข้าไปดูโปรโมชั่นได้นะ ตามลิงก์นะครับ รีบหน่อยนะเพราะว่าราคาปกตินี่ค่อนข้างเต็มแม็กเต็มเบอร์นะช่วง 2-3 วันนี้มีการลดมาเยอะอยู่พอสมควรทั้งตัวแบตเตอรี่ยนและก็ตัวสบู่นะทั้ง2 อย่างลดแล้วก็มีอีกมากมายเข้าไปดูใน Shopee ครั ได้ บผม ประมาณนี้โอเคขอบคุณสปอนเซอร์เรามากๆนะครับทีนี้เรามาดูข่าวคร่าวๆที่เกิดขึ้นที่เมืองไทย อันแรกต้องบอกเลยว่า หลายคนน่าจะเห็นในอาทิตย์นี้คือพี่บุ๋งกรุงเทพและปริมณฑลฝนตกหนักสัตว์หนักไหม หนักมากๆโอ้โหคือแบบว่าแม่งเหมือนฟ้าถล่มเลนบอมนะ มันมีอยู่คืนนึงคือแบบโคตรหนักแล้วหนักแล้วก็มีที่แม่งเข้าไปในรถไฟใต้ดินนะพี่โบเห็นไหมน้ำแม่งไหลจอกมึงลงไปรถไฟใต้ดินนะไอ้เหี้ยบันไดเลื่อนไอ้ขั้นสุดท้ายน้ำแม่งท่วมอยู่ไอ้สัตว์โคตรอันตรายไอ้เหี้ยคือมันอาจจะเกิดไฟรั่วไฟช็อตได้นะพี่โบไอ้เหี้ยนี่อันตรายมากแล้วก็น้ำท่วมหลายที่มากเพราะว่าบ้านไหนก็น้ำท่วมเห็นนายโพสต์อยู่บางพีน้ำท่วมแล้วเห็นเขาบอกว่าแบบลามไปถึงแบบแถวพัทยาก็น้ำท่วมคือมันแบบว่ามันตกเป็นแบบบริเวณใหญ่เหรอมันไม่ใช่แค่แบบว่าในกรุงเทพอย่างเดียวอย่างที่เราเคยบอกไปว่า ต่อไปนี้นี่ฝนตกมันจะไม่ธรรมดาแล้วนะพี่บุ๋มเชี่ยมันจะเล่นกันแบบว่าเล่นกันแบบกระทบกระเทือนชีวิตสมัยเด็กๆเราไม่มีนะประมาณเนี้ยแล้วเนี่ยที่มันมีข่าว แบบบ้ามากผมไม่รู้พี่โบเห็นหรือเปล่ามันมีข่าวเศร้าอันหนึ่งที่น่าจะเป็นสมุทรปราการก็คือ น้ำมันท่วมขึ้นมาเนี่ยน่าจะครึ่งมอไซค์พี่บวงไอ้ที่แล้วคนมันก็ต้องเข็นมอไซค์กลับบ้านแล้วมันมีน้องคนหนึ่งอายุ17เองเขากำลังเข็นมอไซค์อยู่ข้างถนนใช่ไหมแล้วมันมีรถกระบะขับมาข้างๆก็ขับมาช้าๆแหละแต่ว่าพอรถมันขับฝ่าน้ำลึกมันเกิดคลื่นไงไอ้เหี้ยคลื่นไปกระแทกโดนมอไซค์กับน้องเขาล้มซึ่งไอ้ตรงเกาะกลางเนี่ยมันมีแท่งแบรีเออร์อยู่แท่งแบรีเออร์ที่เป็นซีเมนต์วางอยู่น้องเขาก็แบบเหมือนล้มลงไปแล้วก็ไปชนกับแท่งแบรีเออร์ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรปัญหาคือว่าไอ้ตรงแท่งแบรีเออร์ตรงนั้นเนี่ยมันมีวางสายไฟสำหรับประดับติดพวกไฟทางให้มันดูว่ามันเห็นทางชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วมันมีไฟรั่วพี่บวงไอสัตว์แล้วน้องคนนี้คว้าแท่งแบรีเออร์เพื่อที่จะพยุงตัวเองขึ้นมาคว้าไปโดนร้องแอกเดียวคือคนแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงขึ้นมาออกเดียวแล้วเหมือนกับว่าพอไฟมึงดูดใช่ไหมมึงก็แบบเหมือนควบคุมร่างกายมึงไม่ได้สรุปคือไอ้เหี้ยน้องจมน้ำเสียชีวิตตรงนั้นเลยไอ้สัตว์โอ้โหโคตรอันตรายไอ้เหี้ยกับพื้นที่บางพื้นที่ที่สาธารณูปโภคมันอาจจะยังไม่ได้รับมาตรฐานที่ชัดเจนพอคือมันเป็นการสูญเสียที่แม่งไม่ควรจะสูญเสียเลยเว้ยสำหรับกูมันแต่ก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างเศร้านะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ผมคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์จากหลายหมื่นเหตุการณ์ในเมืองไทยที่มันตอกย้ำว่ามันจะต้องมีมาตรฐานสำหรับคนที่ดูแลส่วนกลางมากขึ้น
ไม่งั้นมันจะต้องมานั่งเสียเฮียอะไรแบบนี้มันไม่สมควรไงกูว่า อัน ม นี้พี่บวกเห็นไหมข่าวเนี่ยไอ้เฮียหนักอยู่นะ อันนี้ไม่เห็นเลยฮะ เฮีย โห หนัก แต่ว่าก็น่าสงสารนะ สมุทรปราการนะ เออ สมุทรปราการก็ มันไม่ใช่แค่ว่าน้ำท่วมอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าบางคนน้ำท่วมแล้วก็เดินออกไปลุยไปทำงานอะไรอย่างนี้นะไอ้เชี่ยมันไม่ใช่ว่ามึงจะไปเดินลุยน้ำก็ได้เพราะตอนนี้มึงไม่รู้เลยว่าตรงไหนไฟแม่งรั่วมั่งแล้ว อืม คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาอะรู้ด้วยว่าตรงนั้นไฟรั่ว เพราะว่ามันรั่วอยู่เป็นปกติอยู่แล้วมันไม่มีใครมาซ่อมพี่บวง แล้วเขาอะกำลังจะเข้าไปช่วยเด็ก แต่พอมึงเข้าไปสักระยะหนึ่งอะมึงก็ต้องเดินลุยน้ำไปเขารู้สึกได้ถึงเลยว่าไอ้เหี้ยตรงเนี้ยไฟแม่งดูดเขาแล้วเขาก็เข้าไปไม่ได้ไงสัตว์แล้วมันกลายเป็นว่า มันโอ้โหไอเรื่องแบบว่าไฟช็อตแม่งเป็นอะไรที่อันตรายมากคือคนช่วยก็ช่วยยาก ไม่ช่วยไม่ได้เพราะมึงต้องลุย เออ น้ำเข้าไปช่วยไงมึงนึกภาพออกไหมมันเห็นอยู่กับ อืม คาตา มันก็ ไอ้เฮียเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนจำนวนมากที่อาจจะต้องลุยน้ำนะไอ้เฮียต้องระวังมากๆเลยนะ การที่เราจะเดินลุยน้ำไปในพื้นที่ตรงไหนอะระวังเรื่องไฟดูดนิดนึงนะต่อให้น้ำแม่งไม่สูงอะมันจมน้ำได้นะเว้ยเฮียหนักอยู่ อืม นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเลยที่ผมเห็นคนเขาเตือนมานะ ผมขออนุญาตแชร์นะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงมันซีเรียสจริงจังมากแค่ไหนนะ แต่ว่าเป็นการเตือนภัยก็แล้วกันนะ อันนี้เป็น Facebook จากคุณธนัท Tech Alert นะ ผมขออนุญาต อืม เอาข้อมูลมาแชร์กัน ก็ดูอันนี้แล้วไป cross check ข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะเขาเตือนว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำในเขื่อนภูมิพลและสิริกิติ์เนี่ยอยู่ในระดับใกล้กับเดือนกันยาปี 2011 พี่บงจำได้ไหม14 ปีที่แล้วที่น้ำท่วมกรุงเทพ เออ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำในเขื่อนเนี่ย สูงพอๆกับตอนนั้นเลยนะ ตอนที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ครั้งล่าสุด เนี่ย แล้วประจวบกับว่า ในช่วงหลังๆเนี่ยมันเกิดเลนบอมหนักฝนแม่งตกมากกว่าเมื่อ14 ปีที่แล้วอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าใครที่มีบ้านนะ มีโรงงานอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาอยุธยานนทบุรีเนี่ย ต้องเฝ้าระวังเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าหน้าฝนแบบเต็มแม็กเต็มเบอร์แล้ว ช่วงที่หนักที่สุดของทุกปีเนี่ย มันก็คือช่วงเนี่ยแหละ เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 นี่แหละ แล้วก็อาจจะต้นปีเล็กๆน้อยๆที่มันจะฝนแม่งตกหนักมาก แล้วถ้าน้ำแม่งระบายไม่ทันเนี่ย ไอ้เชี่ยมันก็ท่วมได้นะ แล้วก็สิ่งที่ทางเพจนี้เขาเอามาให้ดูก็คือจะเป็นเนี่ยเป็นกราฟข้อมูลให้เห็นว่า ปริมาณน้ำที่กักอยู่ปกติในช่วงแต่ละเดือนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยปลายปีเนี่ยมันก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงมากนะ ก็ ลองไปคอสเช็คดูกันอีกทีนึงนะ ว่ามีความซีเรียสจริงจังแค่ไหน เพราะว่าเราจะต้องบวกปัจจัยที่ว่าฝนมันตกหนักด้วย มันหนักกว่าปกติที่ผ่านมา ความสุ่มเสี่ยงที่ว่าเราจะเจอน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นก็เป็นไปได้ ก็อยากจะเอามาย้ำเตือนกันนิดนึงว่า เรากำลังจะเข้าหน้าฝนแบบเต็มแม็กเต็มเบอร์แล้ว โดยเฉพาะเดือน 11 ต้องระวัง อันนี้ก็เรื่องน้ำท่วมนะ อีกอันหนึ่งที่เป็นข่าวอัปเดตเลยคือพี่บวงจำเคสกรณีที่เราเคยคุยเมื่อนานมาแล้วได้ไหมเคสกรณีรถบัสนักศึกษาทัศนศึกษาของเด็กอนุบาลที่เกิดไฟลุกไฟคลอกเสียชีวิต จำได้ ทั้งเด็กและคุณครูที่อยู่ในรถ23 ศพจำได้นะ วันนี้มีคำตัดสินของศาลออกมาพี่บวง ก็เอาสรุปคร่าวๆเลยก็คือว่าในเคสไฟไหม้รถทัศนศึกษาเด็กอนุบาลเนี่ย เจ้าของอู่หรือว่าเจ้าของบริษัทที่ดูแลเรื่องรถทัวร์เนี่ย เจ้าของรถทัวร์ เจ้าของรถบัส พ่อกับลูกสาวเนี่ย โดนตัดสินจำคุก4 ปี ปรับคนละ100,000แล้วก็ให้รอลงอาญา2 ปี ส่วนจำเลยอีก1 ท่านคือคนขับรถ ก็คือโดน4 ปี 1 เดือน ปรับ102,500 ต่างกันไม่มากนะ แล้วก็ได้รอลงอาญา2 ปีเหมือนกัน ซึ่งพอข่าวนี้ออกมาเนี่ย ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์จำนวนมากว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นน่ะกับโทษที่คนได้รับมันไม่สมเหตุสมผลมากๆเลย ที่มึงได้รอลงอาญา2 ปี
แต่ก็อันนั้นมันเป็นความรู้สึกของผู้คนไงผมจะมาถามพี่บวงไงว่า แล้วในมุมพี่บวงมองกรณีอย่างเงี้ยเคสที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยสมเหตุสมผลไหมติดคุก4 ปีแต่ให้รอลงอาญาแปลว่าไม่ติดนะ ไม่ติดคุก อ่า โดนปรับอย่างเดียว คือมันใช้คำว่าอะไรอ่ะ จะบอกว่าตัวเจ้าของอู่เขาเป็นต้นเหตุได้ไหม ในกรณีเนี้ย คือมันเป็นอุบัติเหตุใช้คำนี้ใช่ไหม มันเป็นอุบัติเหตุ ใช่ มันไม่ใช่ว่ามีใครมาวางเพลิง ใช่ ถ้าสมมติมันมีคนมาวางเพลิง แล้วคนที่วางเพลิง คนที่เป็นคนก่อเหตุ โดนแค่เนี้ยแน่นอนมันน้อยแหละ แต่ว่าอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุ อืม แต่ประเด็นก็คือมันเป็นอุบัติเหตุที่มันควรจะหลีกเลี่ยงได้หรือเปล่านึกออกใช่ไหม ใช่ ผมคิดว่าโทษที่โดนเนี่ยคือเขาละเลยไง อ่า เขาละเลยการดูแลการซ่อมบำรุงหรือว่ามาตรฐานของรถที่ว่ามันควรจะได้มาตรฐานเพื่อไม่ให้ความเสี่ยงในการจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเพิ่ม ใช่พี่บวง ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ อืม อ่ะ เพราะ แล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอการที่เราละเลยจนมันเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบเนี้ยมันความประมาทแบบเนี้ยมันควรจะมีโทษเท่าไหร่ อืม มันก็พูดยากนะ อืม ใช่มันพูดยากแต่ว่า อืม มันมีรู้สึกว่ามันจะมีเจตนาชัดเจนในการที่จะใช้รถตรงนี้เนี่ยในการทำธุรกิจแล้วรถมันไม่ถูกต้องตามมาตรฐานดัดแปลงซะส่วนใหญ่ ก็คือผิดอ่ะ อืม ก็ เพราะว่าคือเราลองนึกภาพกันว่า ถ้าสมมุติว่าโทษดัดแปลงรถที่ไม่ตรงตามมาตรฐานมันร้ายแรงมากอะไอ้เคสเล็กๆน้อยๆมันก็ครอบคลุมหรือเปล่าแบบเนี้ย อืม เราลองนึกภาพกว้างๆอะนะคือผมเข้าใจว่าเคสเนี่ยมันเป็นเคสที่มันเอ็กซ์ตรีมนะมันสุดโต่งไง อืม แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้กฎหมายครอบคลุมแบบเดียวกัน สมมุติว่าคุณบอกว่า เฮ้ยด้วยความที่มันมีเคสเนี่ย เราควรจะปรับให้กฎหมายมันรุนแรงนะ แต่กลายเป็นว่าคนที่เขาก็อาจจะมีการดัดแปลงจนมันไม่ได้มาตรฐานตามกฎหมายแหละ แต่มันไม่ได้แบบว่าเป็นปัญหาอะไรมากอะมันดัดแปลงเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่มาใช้กฎหมายข้อเดียวกัน อืม คือแบบติดคุก15 ปีอะไรแบบเนี้ย อ่า มันก็อาจจะดูมันก็ไม่ขัดแย้ง ผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ตัวบทกฎหมายเนี่ยมันมีแยกย่อยออกไปหลายมาตราหลายประเด็นหรือเปล่าว่าถ้าดัดแปลงขั้นไหนโดนขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยนึกออกใช่ไหม ใช่แต่ว่า อืม มันพอจะเปรียบเทียบกับกรณีที่ว่ามึงเมาแล้วขับได้ไหมคือ การที่มึงเมาแล้วขับเนี่ยมึงก็ทำผิดกฎหมายส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามึงเมาแล้วขับ แล้วมึงทำให้คนเสียชีวิตเนี่ย แน่นอนว่ามึงไม่ได้โดนแค่ตัวเมาแล้วขับไงพี่บุ๋งมันมีความเสียหายที่มันเพิ่มขึ้น อ่า ใช่ไหมล่ะพี่บุ๋งมัน ใช่ พอเปรียบเทียบได้ไหม มันก็จะใกล้เคียงกัน อืม เป็นประมาณนั้น ความรู้สึกของผมเนี่ย ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าถูกหรือผิดหรอก ผมรู้สึกว่า แม่งไม่สมเหตุสมผลนะเว้ยกับโทษที่ได้รับอ่ะมัน อืม ไอ้เหี้ยความเสียหายมันรุนแรงมากพี่บวง ใช่ แล้วมันควรจะเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงความที่เราต้องเอาจริงเอาจังกับความปลอดภัยของผู้คนบนท้องถนนนะเชี่ย อืม เด็กเสียชีวิตเป็น10มีอาจารย์อีกนะเสียชีวิตด้วยอ่ะ อืม แล้วเสียชีวิตแบบไอ้เหี้ยแบบดรามาติกมากอ่ะคือโดนไฟคลอกอยู่ในรถ คือมันเป็นความมักง่ายของผู้ประกอบการอะ คัดคอร์เนอร์ที่แบบว่าทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าได้รายได้เพิ่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ ผมว่าไม่ชัวร์หรือว่ามันคือความละเลยแบบว่าปล่อยปละละเลยไปเฉยๆอะไรแบบเนี้ย ผมว่า2 ก็ ส่วนเลยนะพี่บวงคือตัวคนที่ทำธุรกิจรถนะ อันนี้ส่วนหนึ่งแน่นอนว่าคุณหลบเลี่ยงความผิดไม่ได้แน่นอน แต่อีกส่วนหนึ่งคือหน่วยงานราชการพี่บวงคนตรวจสภาพรถที่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงคำถามที่คนเขาเรสขึ้นมาว่า มึงมีความจริงจังซีเรียสแล้วหรือว่าปล่อยปละละเลย หรือรับใต้โต๊ะใช่หรือไม่อะไรยังไงตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าอีกพาร์ทหนึ่งที่ต้องไปดูเลยคือ เราต้องจี้แล้วก็กดดันไปทางหน่วยงานราชการที่เวลามึงจะให้อนุญาต หรือว่าจะแบบรับรองรถสภาพรถให้ออกมาใช้ได้อะไอ้เหี้ยตรงนี้มีคนต้องรับโทษไหมหรือมึงเงียบๆหายไปมีแต่ผู้ประกอบการโดน จริงๆหน่วยงานราชการต้องรับโทษแล้วกูว่าโทษมันควรจะต้องหนักกว่าด้วย ใช่ อืม อันเนี้ยแต่ว่าผมไม่เห็นข่าวนะ ผมไม่แน่ใจว่า หน่วยงานราชการตรงนี้โดนไหมนะ แต่มันเป็นพาร์ทหนึ่งที่ถ้ามึงจะแก้ปัญหานี้ มึงจะไม่อยากว่า
เอาข่าวมานั่งเล่ากันแบบ มานั่งเศร้ากันอะไรเงี้ยไอ้เชี่ยพอกันทีกับความไม่ได้มาตรฐานของคนที่เป็นหน่วยงานของรัฐที่ต้องตรวจสอบอะไรพวกเนี้ยสักที ผมอยากจะอยากเห็นน่ะ อยากเห็นความรับผิดชอบตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกไอ้เหี้ยเรื่องนี้ต่อให้เป็นเรื่องเก่าแล้วก็ยังแซดว่ะพี่บวง อืม ก็ เออ ตะกี้นี้ลุงทิมโดเข้ามา2 ยูโรนะครับ ขอบคุณลุงทิมด้วยนะครับ ขอบคุณลุงทีมครับ ทักษิณไม่ได้ทำใครตายเข้าคุกแล้ว อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ของเราเลยนะพี่บวงที่เราจะต้องมาพูดคุยนะ แต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาต เอาไว้ข้างหลังมันเข้มข้นเข้มข้น ขอบคุณลุงทีมนะครับขอบคุณลุงทีม ขอบคุณครับ เฮ้ยไอ้เฮียเปิดมาก็มีแต่เรื่องหนักๆแล้วผมอยากคุยเรื่องสบายๆบ้างอ่ะพี่บวงคนมันเครียดเยอะแล้วว่ะที่นี้มีเรื่องเครียด มีเรื่องสบายๆอะไรบ้าง เรื่องสบายๆเนี่ยมันมีคลิปไวรัลอันหนึ่งที่มาจาก TikTok พี่บวงแล้วคนเขาพูดถึงกันเยอะ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่พี่บวงน่าจะแฮปปี้ค่อนข้างแฮปปี้ถูกใจพี่บวง ใช่เหรอ ด้วยคือมี เรื่องอะไร มีคลิป TikTok ของคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยเขาได้รับความสนใจจากคนไทยทั่วประเทศ คือ ทำไมคุณยายเขาทำอะไรทำอาหาร ไม่ใช่คุณยายเขาโชว์เซลล์อะเนี่ยโชว์เซลล์พี่บวงเห็นคลิปโชว์เซลล์ไหม 13 ล้านวิว ผมว่าตอนนี้น่าจะขึ้นไป15แล้วพี่บวงเพราะว่ามีคนมาพูดถึงกันเยอะ อืม เป็นคุณยายถือผ้าขนหนูแล้วก็มีการแบบว่า เปลี่ยนมุมแล้วแบบว่าเห็นแบบเซลล์แล้วก็มีเอาแป้งโปะจิ๋มขึ้นไปสักหน่อยอะไรอย่างงี้พี่บวงได้ดูตัวเต็ม ไม่ได้ดูตัวเต็ม พี่ ดู ผมไม่ ภาพที่แบบว่ามีคนแปะมาลงว่าแบบโอ้โห คือยอดวิวเยอะมาก พี่บวงไม่ไปหาดูเหรอไม่ถูกใจเหรออันนี่ ไม่ได้หาดู ทำไมอ่ะ คือผมเป็นประเภทที่แบบว่าผมดูหนังโป๊จนเยอะมากจนมันดีเซนซิไทซ์แล้วอะ อ้าวอันนี้ ดี มัน เซนซิไทซ์คือแค่นี้มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้อารมณ์แล้วอะ เฮ้ยพี่บวงแล้ว มัน ทำไม ไม่ได้แม้แต่แบบหำกระดิกแบบหนึ่งกระดิกเลยอะ พี่บวงสายแกรนนี่ต้องมาแล้วแกรนนี่อินไทยแลนด์ ไม่ดูคือหนังโป๊เนี่ยผมก็ดูแกรนนี่ แต่ว่าคือถ้าแค่นี้มันคือคนอื่นอาจจะเห็นเป็นความเสียวๆไงแต่สำหรับผมแบบผมมันชินชากับแค่วับแวมแล้วอะ เอ้ากูบอกว่าแวมมันเป็นตัวจุดตื่นเต้นพี่บวงมันต้องว่าแว อ่ะมัน ม ก็อาจจะแบบว่าทำให้หัวใจมันเต้นผิดจังหวะได้1 จังหวะอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดว่าทำให้หามตั้งขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยพี่บวงมีมีม้วนๆแล้วเปล่ามีแบบบิดงี้เปล่า โอ้ตอนที่เห็นโพสต์มันก็ง่วงด้วยแหละ มันก็เลยเหมือนมันไม่ตื่นตัวเท่าไหร่ พี่บวงว่าทำไมคุณยายวัยแบบ80บวกลบเนี่ย มาโทรเซลแล้วถึงได้รับความนิยม15 ล้านขนาดนี้พี่บวงวิเคราะห์หน่อยทำไมมันเป็นเพราะอะไรพี่บวงเพราะมันเป็นเพราะของแปล ผ ก ม ให ว่า ม่ แน่นอนว่าคือ15 ล้านคนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขามาดูแบบเพราะความเซลล์หรอกผมว่าหลังๆน่าจะเป็นเพราะว่ากระแสแล้วอยากเข้ามาดูว่าแบบมันมีอะไรวะทำไมมันยอดวิวมันเยอะขนาดนั้น แต่ผมว่าส่วนแรกเนี่ย มันแน่ต้องแบบเกิดจากความใคร่เยอะอยู่นะ อืม แต่อาจจะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย TikTok มันเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยหรือเปล่าก็คือ รุ่นคุณลุงคุณปู่เขาก็แชร์กันไง อ๋อคุณปู่แช เขา ร์ ก็ดูแล้วเขาก็แชร์กัน คุณปู่เขาชอบพี่ปู่เป็นคนปู่พี่ปู่ไม่ดูแบบว่า30ลงมา ไปดูแบบ อ้อเหรอ ไปดูสายคุณยายอ่ะทำไมคือสาวอ้อนมตึงๆเนี่ยพี่บอกยังไม่ได้ขนาดนี้นะพี่บอกยังไม่15 ล้านวิวขนาดนี้นะมันเป็นเพราะมันเป็นของใหม่ได้ไหมคือถือว่า มันเป็นความแปลกใหม่ แปลกใหม่นะ เพราะว่าคือผมคิดว่ามันเป็นอัลกอริทึมที่มันผลักดันเขาไม่ได้ลงแค่คลิปเดียวไง ถ้า ใช่ พี่บิ๊กไปดูผมเห็นที่แคปมาเนี่ยมันมีหลายคลิป มันมีหลายค แล้ว ลิ มัน ป อาจจะแบบว่ามันไปสร้างแบบว่า SEO หรืออัลกอริทึมอะไรก็ว่าไปไอ้เรื่องหลังบ้านน่ะ จนมันเป็นคลิปนั้นที่มันลงถูกจังหวะถูกกลุ่มคนดูในช่วงแรกแล้วมันก็เลยแบบว่า ระเบิด มี engagement เยอะแล้วอัลกอริทึมมันเลยดันมันเลยระเบิดขึ้นมาเลย เชื่อแล้วในเรื่องของความเหมาะสมอะพี่บวงมันดูไม่เหมาะสมไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติของยุคสมัยใหม่แล้วก็ไอ้เหี้ยคนวัยไหนอะทำไมเด็กๆโชว์เซลล์ได้ทำไมคุณยายจะโชว์เซลล์ไม่ได้อย่างนี้ไหมหรือว่า อายุมันมีพี่บวงมอง เรื่องความเหมาะสมตรงนี้ยังไง ผมว่าอายุมันเป็นแค่ตัวเลขนะ เป็นแค่ตัวเลขนะ
ใช่ ผมมองว่า ถ้าคุณจะบอกว่าแบบ เฮ้ย ยายอายุเยอะแล้วมาโชว์เซลล์ทำไม ปล่อยให้เด็ก ๆ เขาโชว์ อืม ผมว่าไม่เมกเซนส์นะ ไม่เมกเซนส์นะ ไม่แฟร์ กรณีเดียวกับเถ้าหัวงู ยังไง? คุณจะบอกว่าแบบ เฮ้ย คนวัยหนุ่มวัยกัดมันเนี่ย มันก็แบบมีฮอร์โมน มีอารมณ์พรุ่งพล่านเนี่ย แต่ว่า เป็นคุณตา เป็นคุณลุง แก่แล้วก็อยู่ส่วนแก่ อย่ามาแบบว่าตันหากัก อะไรแบบนี้ ผมว่ามันก็ไม่เมกเซนส์ อา คนเรามันก็มีเนื้อมีหนังอะ อืม อายุเยอะแล้วมันก็ยังเงียนได้ มันก็ยังอยาก Yes ได้อะ เชี่ย ดูอาจารย์แดงดิ ขนาดสอนธรรมะเขายังแบบว่า ควยเขาก็ยังเขงอะ มันก็กรณีเดียวกันน่ะ ผมคิดว่า อืการม ที่จะบอกว่า เฮ้ย แก่ก็อยู่ส่วนแก่ เฮ้ย คนแก่ก็มีหัวใจนะ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ คนแก่ก็มีหอืำ ม ใช่ อืม อืม เพราะว่าแบบนี้มันเป็นความอิจฉาริษยาของเหล่าสาว ๆ หรือเปล่า? อ๋ที่แบบว่าขนาดอ ตัวเองโชว์เนื้อโชว์หนัง แต่ว่าไม่ได้รับความนิยมขนาดนี้หรือไม่ อันนี้ แล้วถ้าเกิดว่า trend นี้มันจุดติดเนี่ย แล้วมันกลายเป็นว่า คุณยายทั่วประเทศไทยเนี่ย เริ่มมาโชว์เซลล์ แล้วก็มึงไถไปทาง social media ไหน มึงก็เห็นคุณยายโชว์จิ๋ม โชว์เหี้ย อะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไง? มันจะ trend นี้มันจะไปขนาดนั้นไหม? หรือว่าอันนี้มันแค่กรณีเดียว เดี๋ยว trend มันก็ลงมา พี่หมวกมองไง? ใช่ ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วมันก็มาจบที่ Demand Supply อันนี้มันคงเป็นความฮือฮา เป็นความแปลกอา ใหม่ แต่มันคงไม่ได้อยู่ไปตลอด เพราะว่าคนมันก็คงแบบ แป๊บ ๆ มันก็กลับไปดูสาวอ้อ ๆ อยู่ดีแหละ อืม อืม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบสมมุติว่าพี่บ่งยังมียายอยู่ หรือมีอาม่าอยู่เนี่ย แล้ว อืม เขาตัดสินใจทำแบบนี้เนี่ย พี่บ่งจะ สมมุติพี่บ่งนั่ง ๆ อยู่แล้วแบบไถไปเจอคุณยายพี่บ่ง อย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่า เปิดแคมมาครึ่งหนึ่ง แบบว่าผ้าขนหนูโผล่มาครึ่งตัว เห็นฐานหัวนมหน่อยหนึ่ง เงี้ย พี่บ่งจะพูดคุยเลยไหม? หรือว่า ก็ปล่อยไปดิ ถ้าเขาอยากทำอะ ก็สบาย ๆ มีก็ ผลไหม? เอาความเป็นจริงอะ เขาแก่แล้วนะ ความสุขเขาปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยไปนะ อืม พี่บ่งไม่พูดอะไรจริงเหรอ? อยู่บ้านเดียวกันน่ะ ไม่คุยด้วย บอกคุณยาย อย่าเลย มัน โอ้โฮ ทำไม? หรือว่า ไอ้เชี่ย ก็เขาก็แก่แล้ว ก็หาความตื่นเต้นเร้าใจให้กับชีวิตพี่บ่ง ก็โอเพน อืม ถ้าเกิดว่าเป็นลูก เป็นหลาน เป็นน้องสาวเนี่ย พี่บ่งจะมีการพูดคุยอย่างที่เคยคุยไปว่า เราอาจจะไม่แนะนำให้คนใกล้ตัวเนี่ย เข้าไปในโลกตรงนี้ แต่ถ้าว่า ใช่ เป็นผู้สูงอายุในครอบครัวเนี่ย พี่บ่งจะปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง อย่างงี้เหรอ? ใช่ ทำไมอะ โอ้ทำไโม? ฮ ทำไมต่างกันน่ะ? จะตายอยู่แล้ว อะไรที่เขาทำแล้วมีความสุข ถ้าไม่ได้เดือดร้อนใคร ก็ปล่อยอให้า เขาทำไปเถอะ อ๋อ กรณีเนี้ยทั้งเพศชายเพศหญิง ก็คือถ้าเพศหญิงอยากจะแบบไปเปิด OnlyFans ไปเปิด Adblock อยากจะโชว์หวิววับ ๆ แวม ๆ ผมก็จะเตือน เฮ้ย คุณยังเด็ก อนาคตคุณเนี่ย เมื่อถึงอนาคตคุณอาจจะรู้สึก regret คุณอาจจะรู้สึกเสียดายที่เมื่อก่อนคุณทำไป อเหมือนา กัน ถ้าผมมีน้องชายเนี่ย ผมก็จะเตือน เฮ้ย คุณอย่าไปเป็นแบบว่าผู้ชายเริงเมือง คุณอย่ามั่วไปเรื่อย ตรงนี้ต้องระวัง อืม คิดหน้าคิดหลัง ใช้ป้องกันให้ดี ทั้งในเรื่องของการแบบไปทำผู้หญิงท้องหรือติดโรคมา อืม คุณจะเสียใจภายหลังได้ อืม ๆ ทั้ง 2 เพศผมใช้มาตรฐานเดียวกัน อา ดี แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายอายุเยอะแล้วเนี่ย ผมก็จะบอกว่า เฮ้ย คุณจะลงโรงอยู่แล้ว อะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขคุณก็ทำไป แต่อย่าไปข่มขืนใคร อย่าไปล่วงละเมิดใครก็พอ อ๋อ คุณจะไปแบบเลี้ยงเด็กอ้อ ๆ ถ้าคุณมีเงิน คุณแฮปปี ผมก็ไม่อะไรหรอก อืคุณอายุม เยอะแล้ว คุณจะตายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าผมก็ควรจะยึดถือมาตรฐานเดียวกัน ก็คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณเป็นแบบป้าผม คุณเป็นยายผมเนี่ย คุณอยากจะโชว์วับ ๆ แวม ๆ อะ ผมก็คงจะแบบ ไม่ไปห้ามคุณหรอก ถ้ามันเป็นความสุขของคุณน่ะ อืม คุณก็ไม่ได้ไปทำให้ใคร เสื่อมเสีย หรือคุณไม่ได้ไปทำร้ายใคร แล้วก็อย่าทำผิดกฎหมายก็พอ อย่ามาโชว์แบบพรางออกมา แบบเนี้ย อ้าว พราถ้าง คุณโชว์วับ ๆ แวม ๆ เสียว ๆ นิด ๆ หน่อย ๆ ก็มองให้เป็นศิลปะสิ อ้าว พรแางไม่ บบที่ทำไม สาว ๆ เขาชอบใช้กัน ทำไมพรางไม่ได้อะ ทำไมอะ? ก็มันก็ต้องมีอัปพรางเกรด มันผิดกฎหมายดิ อ้าว เขา โดน OnlyFans นี่ จับสิ OnlyFans ไง มันก็ จริง ๆ มันก็ผิดกฎหมายไง OnlyFans มันก็ผิดกฎหมาย ก็ผิดกฎหมายนะ จะมาบอกว่ามีคนทำมันก็ไม่ได้ ก็คือมันก็ผิดกฎหมายแหละ อ๋อ ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าถ้าวับ ๆ แวม ๆ ในกรณีนี้คุณก็ดูให้มันเป็นศิลปะไปสิ พี่หมวกดูไหม? ครับ ผมก็คงไม่ดู ก็กรณีเดียวกันน่ะ ถ้าสมมุติแบบ
น้องสาวผมหรือญาติผมที่เป็นผู้หญิงทำ OnlyFans ผมก็คงไม่เข้าไปดูหรอก เราไม่สนับสนุนนะ แต่ เรา ว่า ก็ ถ้าเป็นใครก็ไม่รู้ผมก็ดู เราก็ดูนะ มันก็เป็นเรื่องของแบบว่าความสนิทสนมการรู้จักกันอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่า อืม อีกกรณีหนึ่งเนี่ยเพราะว่าพี่บวงอาจจะไม่มีคุณยายแล้วใช่ไหมพี่บวงไม่มีคุณยาย เอ แล้ว อ สมมติพี่บวง เออ กำลังถ่าย Facebook อยู่กำลังนั่งถ่ายช็อตถ่ายรีลอยู่แล้วพี่บวงถ่ายไปอันหนึ่งก็เจอเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก60ปลายๆเกือบ70เนี่ยกำลังเปิดหนังไข่มาครึ่งหนึ่งโชว์ไข่แบบว่าโชว์หนังไข่แต่ว่ายังไม่อนาจารนะแบบเห็นฟ้าๆแมวๆแล้วพอ หนังไข่มันน่าจะอนาจารแล้วเปล่าพี่บิ๊กมัน เกือบ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะเพศอะ เกือบจะถึงแล้วแต่ยังไม่ถึงเป็นแค่ล่องขาดำๆแต่ว่า ล่องขาแล้วแบบมีหมอย มีหมอยแพรมๆมาแต่ว่ายังไม่เห็น แล้ว ไม่ได้ใช้ไข่กูมิ่ง ไม่ได้ใช้ไข่กูมิ่ง แล้วพอเลื่อนกล้องขึ้นมาเนี่ย เป็นคุณพ่อพี่บวง ต้องมีการพูดคุยกันสักนิดหนึ่งว่า อัน อ้าว นี้คือมันเกิดอะไรขึ้น อ้าว ถาม อ๋อ ไง ถาม ไม่ได้เตือน ไม่ได้เตื แต่ อน ว่าถามถ่ายว่า มันคุณพ่อทำอะไรเหรออันนี้ พ่อบอกก็ จุด ไม่ ประ เห็น สงค์มันคืออะไร เซลล์ไงลูก คือ บั คุณ ว พ่อเขาอาจจะแบบว่าส่งไปให้คุณแม่ดูไง แต่เขากดผิดอะไรแบบเนี้ยคุณพ่อเขาแก่แล้วสายตาไม่ดี พ่อบอกว่า ก็ถามถ่าย ทำแอคเคาท์ขึ้นมาเนี่ย อยากจะให้คนไทยหัวใจกระชุ่มกระชวย ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่เลย แค่ถามไทย แต่ นะ ว่า แต่ แบบถ้าอาจจะมีเตือนด้วยความที่เรามีประสบการณ์ว่าเป็นคนในโซเชียลว่าเตือนคุณพ่อนิดนึงว่าเฮ้ยทำแบบนี้เราอาจจะแบบว่าได้รับฟีดแบ็กที่ไม่ได้ตรงตามความต้องการของเรานะ อาจจะมีคนมาแบบต่อว่ามาแบบพูดต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็พี่บวงก็อาจจะพูดคุยเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้เป็นการหักห้ามอะไรประมาณนี้ ไม่ อันนี้ผมพูดตามตรง คือพ่อผมกับแม่ผมเนี่ยก็แยกกันอยู่นานแล้วนะ เขายังไม่ได้เซ็นใบหย่า แล้วก็ไม่ได้แบบว่าบอกเลิกกันแบบออฟฟิเชียลแต่ว่าแยกกันอยู่นานแล้ว แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งผมก็เห็นว่าพ่อผมเขาก็เหงาผมก็บอกตลอดนะ บอกว่า เนี่ยคือคุณพ่อก็แก่แล้วอายุเยอะแล้ว ถ้าหาแบบว่าใครมาดูแลเนี่ยบ่วงก็สนับสนุนนะบ่วงก็ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยคุณพ่อต้องแบบอยู่แบบเหี่ยวเฉาไปตลอดเนี่ยผมก็พูดตรงๆ ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมก็ยืนยันคำเดิมว่าผมใช้มาตรฐานเดิมผมพยายามใช้คำว่าพยายามแล้วกัน ผมพยายามที่จะแบบคงเส้นคงวานะ ก็คือถ้าคุณพ่อจะเปิดแบบว่า Twitter แล้วก็โชว์เซลล์นี้ไม่มีปัญหาสำหรับพี่บวง ไม่มีปัญหาแต่อาจจะเตือนไว้ว่าอาจจะโดนบูลลี่หรือมันเป็นฟีดแบ็กที่ไม่ดีที่อาจจะแบบส่งผลกระทบกับจิตใจคุณพ่อก็อาจจะเตือนมี แค่ เตือนสิ่งที่เราพอจะมีประสบการณ์บ้าง ใช่เชี่ยคือถ้าเป็นไอ้เหี้ยกูนึกภาพไม่ออกเลยแต่ถ้าเกิดเป็นคนในบ้านกูนี่กูคุยนะจริงๆพี่บวงไอ้เหี้ยมันพูดยากไอ้เชี่ยกูไม่รู้ว่ะแล้วแต่คนแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจที่จะให้มาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมก็คือผมเห็นบทความหนึ่งเขากำลังพูดถึงคุณภาพของข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตยุคปัจจุบัน ยุคที่โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเอาคำว่า engagement เนี่ยไปแปลงเป็นเงินได้มันเป็นยุคที่ทำให้คุณภาพของคอนเทนต์หรือข้อมูลเนี่ยมันอาจจะลดลงไปเรื่อยๆเราอาจจะอยู่ในสภาวะที่เราจะโดนฟลัชด้วยข้อมูลที่ต้องการดึงแต่ engagement ที่สูงซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตที่มันมีคุณภาพมากเพราะว่ามึงจะได้ engagement สูงเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วคนมันก็จะแข่งกันมันก็จะเอาเหมือนกับที่เราเคยคุยกันตอนไลฟ์แรกๆเลยพี่บุ๋มมันจะเอาเรื่องที่มันดึงอารมณ์คนได้เยอะๆความโกรธความเกลียดความกลัวความโลภเนี่ยมันก็จะเป็นคอนเทนต์ประมาณนี้ที่เอามาทำให้คนแม่งโมโหบ้างให้แม่งแบบว่าอยากจะพูดอะไรบ้างอยากจะมี engagement บ้างแล้วก็อันนี้เพิ่มมาอีกอันนึงคือความเงียบเป็นอย่างกรณีของคุณยายอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มปลัดไปด้วยข้อมูลภาพแบบนี้เนี่ยพี่บุกเห็นด้วยไหมว่ามันมาจากสาเหตุนี้เลยที่ว่ามันเป็นเพราะว่าหลังจากที่ Facebook หรือหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยเปลี่ยนให้ engagement มันกลายเป็นยอดเงินได้เนี่ยคุณภาพของคอนเทนต์มันจะลดลงหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าคุณภาพที่ดีมันไม่ได้ลดลงหรอกไอคนที่มันทำคอนเทนต์ได้ดีมันก็มีแต่ว่าคอนเทนต์ที่มันฟลัดเข้ามาเนี่ย
ไอตัวที่มันจะแบบว่าเด้งมาสู่หน้าเรามันจะเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะดูไม่มีประโยชน์ในระยะยาวพี่บ่งมองประเด็นนี้ยังไงใช่ มันแน่นอนอยู่แล้ว พอ engagement มันทำเงินได้อะคนมันก็จะเข้ามาในพื้นที่ของ content creator ไม่ได้มาเพื่อสร้างคอนเทนต์ไม่ได้มาเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง เราอยากทำเราอยากสร้าง แต่มาเพื่อทำเงิน นึกออกใช่ไหม อืม เราไม่ได้ดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบอะไรคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบ แล้วเราจะทำคอนเทนต์ยังไง แต่เราคิดแค่ว่าจะทำยังไงให้มี engagement เยอะๆทำยังไงให้ตัวเลขเยอะแล้วได้รายได้เยอะ อ่า มันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะมาคู่กัน ในเมื่อมันมี incentive มันมีแรงจูงใจให้ทำแล้วมีตัวอย่างให้เห็นเยอะอย่างแบบว่าก็เรื่องเดือน2 เดือนที่ผ่านมาอย่างใช่ที่ช่องแชทบอกนะคอนเทนต์ด่าเขมร อืม ใช้ความเกลียดชังเป็นตัวปั่น อืม แล้วก็ได้เงินก็มีการมาโชว์ อ่า เราก็ได้เงินเยอะจากการด่าคนอื่น อ่า มันก็ มันเป็นเรื่องที่แย่ไหม เป็น หรือว่ามันเป็นเรื่องที่ตัวโซเชียลมีเดียคนที่คุมตรงนี้เนี่ย ควรจะเอาตรงนี้ออกไปหรือว่ามันควรจะอยู่ ถ้าเกิดว่าเราประเมินโดยภาพรวมนะหรือว่ามันเป็นเรื่องของว่าสังคมมึงจะต้องพัฒนาวิจารณญาณแล้วเลือกเสพ มันจะต้องเกิดการเรียนรู้สองฝ่ายพี่บ่งมองเรื่องนี้ยังไง ผมคิดว่าผมมองเป็นอย่างหลังนะ อืม ผมไม่โทษแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างเดียว เพราะว่าในมุมหนึ่งแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียตรงนี้มันก็เป็นธุรกิจเขาก็สร้างรายได้ได้ อืม แล้วถ้าเรามองกันตามความเป็นจริงเนี่ย ผมคิดว่ามันก็มีข้อดีอยู่ในการทำที่ออกมาเป็นรูปแบบนี้ อืม มันเป็นการที่เราลดอำนาจสื่อลง คือถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กจำได้เนี่ย ย้อนกลับไปตอนที่สื่อมีอำนาจมากเนี่ยเพราะโซเชียลมีเดียยังไม่มา ปัญหาของการพ r o p a g a n d a มันหนักมาก ใช่ สุดท้ายเนี่ยถ้าเราตัดโซเชียลมีเดียออก สื่อมันก็ยังเป็นแบบเดียวกันกับโซเชียลมีเดียในปัจจุบันเนี่ยแหละ ก็คือ engagement มันก็เท่ากับเงิน เมื่อก่อนเนี่ย แต่ว่าพอมันมีความโมโนโพลีอ่ะเมื่อก่อนสื่อมันโมโนโพลีได้อ่ะมันทำให้มันเป็นอาวุธทางการเมืองของแบบว่าคนชนชั้นนำได้ว่ามันมาใช้ propaganda แล้วมันมาควบคุมคนชนชั้นล่างได้ ซึ่งผมว่าไอการมาของโซเชียลมีเดียเนี่ยไอการมาของ engagement ตรงเนี้ยมันไปลดตรงนั้นได้ เรียกว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียมองกันแล้วกัน ไม่คือตัวโซเชียลมีเดียมันก็มีประโยชน์แล้วมันควรจะอยู่ไงเพียงแต่ว่าไอประเด็นของ engagement เท่ากับ money เนี่ยการที่มึงให้ engagement มันแปลงเป็นเงินโดยตรงได้เนี่ยมึงอันเนี้ยที่คนเขาตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นว่ามึงก็ทำคอนเทนต์ของมึงไป แต่ว่ามึงไม่ได้รับการแปลงเป็นเงินโดยตรงถ้าเกิดว่ามึงได้รับคนติดตามผู้ติดตามมึงควรจะไปหาเงินทางอื่นจากสิ่งที่มึงได้รับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าถ้าโพสต์มึงระเบิดโพสต์มึงแบบว่าคนแม่งชอบมากคนแม่งกดไลค์ไป650,000เงี้ยเฮียมันก็แปลงตรงนั้นเป็นเงินได้เลยนึกภาพออกไหมคือไม่ได้พูดถึงตัวแพลตฟอร์มที่ควรจะหายไปแต่เป็นเงื่อนไขการจ่ายเงินตรงนี้ที่เขาตั้งประเด็นกัน แต่พูดตรงๆว่าถ้าเป็นแบบนั้นน่ะมันก็มีเงื่อนไขการจ่ายเงินนะมันไม่ใช่ว่าโซเชียลมีเดียเขาไม่ควบคุมนะ อ่า ว่าอย่างแบบว่าแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะควบคุมไปในทิศทางไหนนั้นก็คุยกันอีกทีเพราะว่าถ้าไปดูโพสต์ของพี่ดิวเนี่ยที่พี่ดิวเขาบอกว่าเฮ้ยเดือนหนึ่งยอดเอนเกจผม100 ล้านนะแต่ผมก็ไม่ได้เงิน Facebook ไม่จ่าย เพราะว่าผมโพสต์แต่ภาพผู้หญิงอะไรแบบนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อเท็จจริง ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ดิวเขาโพสต์แบบว่า เอาฮา เป็นมีมเป็นโจ๊กหรือเปล่า แต่ว่า อ่า ผมคิดว่าในส่วนหนึ่งมันก็มีการควบคุมนะ หรืออย่างที่ YouTube ออกกฎมาล่าสุดว่าคลิป AI เขาก็ไม่จ่ายเงิน ใช่ ผมว่าตัวนั้นน่ะอย่างน้อยๆมันก็เป็นหลักฐานไงว่ามันมี effort มันมีความแบบว่ากระตือรือร้นของทางแพลตฟอร์ม ว่าจะมีการควบคุมคอนเทนต์คือแพลตฟอร์มก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยว่าแบบให้มั่วไปหมด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าแพลตฟอร์มไหนมันตั้งกรอบยังไง ถ้าเราดู TikTok เนี่ย TikTok ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่มีความ strict หน่อย อะไรนิดๆหน่อยๆก็จะไม่จ่ายแล้ว แค่พูดคำหยาบ TikTok ก็ไม่จ่ายเงินแล้วนะ เผลอๆโดนแบนด้วย เท่าที่ผมเข้าใจนะ ผมเห็นด้วยนะ ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นสิ่งที่ตัวแพลตฟอร์มยังสามารถทำได้ คือถ้าเกิดจะเอาออกไปเลยมันก็เหมือนกับว่าเชี่ยแล้วเขาจะหาเงินยังไงถึงเวลามันก็เป็นจุดประสงค์หลักของการทำโซเชียลมีเดียแหละก็คือมึงก็ต้องการให้คนมี engagement กันเพียงแต่ว่า
มันควรจะมีการคัดกรองมากขึ้น เพื่อให้มัน อืม ไม่แบบเป็นขยะข้อมูลขยะมากเกินไป อันนี้ก็ อืม เราก็ผมว่าสังคมส่วนใหญ่น่าจะเห็นเหมือนกันว่า มันต้องควบคุมบ้างนะ ไม่ใช่แบบโอ้โห ไม่มีอะไรเลยมึงเน้นยอดไลค์เน้นยอดวิวแล้วมึงก็แปลงเป็นตังค์ได้หมด อันนี้ก็ไม่สมควรนะแล้วในมุมของผู้บริโภคอันนี้เคยคุยกันไปแล้ว แต่ว่าอันนั้นมัน1 ปีที่แล้วพี่บัวว่า อืม ยังไงเรื่องนี้เราหนีไม่ได้อยู่แล้ว มันจะต้องถูกฟลัชด้วยโซเชียลมีเดียมันต้องถูกฟลัชด้วยคอนเทนต์ที่มันกระตุ้นอารมณ์ ส่งผลกับตัวเราความโกรธความเกลียดความกลัวความโลภอะไรพวกเนี้ยคนรุ่นใหม่มันควรจะเตรียมใจรับมือกับมันยังไงเรื่องนี้ อันนี้คือถามพี่บัวอีกครั้งหนึ่งว่าน้องๆบางคนมันเหนื่อยมากก็ไปเกียกับการที่จะต้องเห็นอะไรแบบนี้มากๆแล้วมันเหมือนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะให้เลิกใช้เลยมันก็ยากประมาณเนี้ยมันพอจะเตรียมใจรับเรื่องนี้ได้ไหมในการที่จะเสพข่าวอะไรพวกนี้ที่ไม่ให้มันกระทบตัวเรา ต้องถามก่อนว่ามันจริงเหรอที่เขาบอกว่าจะให้เลิกใช้เลยมันก็ยาก ไอ้คำนี้มันเป็นข้อเท็จจริงหรือว่าคุณติดโดพามีน คุณติดการไถต้องแยก เพราะพูดตามตรง อาชีพผมเนี่ย ผมสามารถพูดได้ว่าตรงนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมต้องทำผมต้องรู้ข้อมูล แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้ทำอาชีพเนี้ยผมก็คงไม่ถ่ายโซเชียลมีเดียนะเอาจริงๆผมก็คงไม่มานั่งดูว่าแบบเฮ้ยแต่ละวันมันมีอัปเดตข่าวสารอะไรบ้าง คือในมุมนึงคนอื่นอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมเป็น ignorant หรือเปล่าผมไม่ค่อยสนใจข่าวบ้านข่าวเมืองหรือเปล่า แต่ในอีกมุมนึงก็คือก็ถ้าสมมุติว่าข่าวสารนี่มันรวมถึงข่าวสารนี่มันเป็นเฟกนิวนะมันส่งผลกระทบกับจิตใจคุณจริงๆคือมันก็มีแค่2 ทางไงก็คือคุณก็ต้องฝึกความแข็งแกร่งของจิตใจคุณให้คุณรับเรื่องพวกนี้ได้แล้วคุณก็เสพมันต่อไป หรือถ้าคุณเสพไม่ไหวคุณก็ต้องลดละเลิกจริงๆมันก็มีแค่2 ทางนี้นะถ้าจะพูดกันตามหลักก็ใช่มันก็ทำอะไรไม่ได้ ฝึกไงพี่บวงมีวิธีการฝึกไหมที่จะแบบจิตใจจะแข็งแกร่งมันทำยังไงน้องก็ไม่เข้าใจแต่ผมพูดตามตรงว่าผมก็ไม่มีวิธีการ เพราะว่าผมโตมากับการโดนยัดเยียดไงผมโดนบูลลี่มาไงมันเหมือนว่าสมองมันไม่ได้อยากจะฝึก แต่มันคือแบบว่ามันโดนมา แล้วมันก็ต้องเหมือนมันก็ต้องหาวิธีการเอาตัวรอดของมันมันก็ต้องรับมือให้ได้ของมันไม่งั้นมันก็ตายไปมันก็เลยเหมือนโตมาเรามีติ๊กสกินมาแล้วเรามีสกิลมาแล้วที่ว่าเรารับมือกับเรื่องพวกนี้ได้ในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่วิธีการฝึกที่ผมแนะนำให้คนอื่นทำเพราะฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งที่ผมแนะนำก็อาจจะเป็นการทำโซเชียลดีท็อกกันแหละก็คือคุณอาจจะต้องพยายามลดหรือถ้าลดไม่ได้คุณก็ต้องเลิกเลยแล้วก็อาจจะถามว่าแล้วเสพข่าวยังไงก็กลับไปอ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้นะลองอ่านหนังสือพิมพ์ผมว่ามันก็อาจจะไม่แย่มันก็เป็นวิธีการหนึ่งนะเรื่องนี้ผมเคยแนะนำวิธีไปมากมายแล้วผมคิดว่าสิ่งที่ผมเคยแนะนำไปเนี่ยค่อนข้างดีผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมมันมีหลากหลายมากมายนะที่สามารถกับถ้าใครที่สนใจประเด็นนี้รู้สึกว่าอาจจะเพิ่งมาเคยฟังเนี่ยผมแนะนำให้กลับไปย้อนดูประมาณแบบ3ไลฟ์แรกผมเคยมีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมเอาวิธีการของผมมาแนะนำว่ามันมีทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกแล้วก็ความแตกต่างของแต่ละบุคคลในการที่จะรับเรื่องพวกนี้ได้ก็ไปลองกดย้อนดูนะฮะประเด็นนี้ประมาณนี้พี่บอกมีเสริมอะไรไม่มีนะไม่มีแล้วฮะถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยมันมีอีกข่าวหนึ่งที่มีความใกล้เคียงกับเรื่องนี้คือพี่บอกรู้จักคุณบอนนี่บลูไหมเฮ้ยชื่อนี้ดังอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะพี่บอกรู้จักคนที่เขาแบบว่าโดนตอกแบบ 1,000 คนใน1 วันป่ะใช่สาว OnlyFan ที่ประเทศอังกฤษที่เคยพยายามจะทำสถิติมีเซ็กส์กับผู้ชายมากที่สุดในโลกเนี่ยซึ่งเขาเคลมแต่เขาไม่มีหลักฐานมันก็เลยเอาไปจดบันทึกไม่ได้ว่าเขาเป็นผู้หญิงที่มีเซ็กส์กับผู้ชายมากที่สุดในโลกแต่ว่าล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นข่าวประมาณ1-2 เดือนแล้วล่ะแต่ผมเพิ่งเห็นก็เลยมาอัปเดตก็คือเขามีโปรเจกต์ใหม่หลังจากโปรเจกต์นั้น
เขามีอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ชื่อโปรเจกต์ว่า Petting Zoo พี่ผมเคยได้ยินไหมไม่เคยได้ยินแฮะมันคือโปรเจกต์อะไรโปรเจกต์ Petting Zoo เนี่ยคุณบอนนี่บลูเนี่ยวางแผนว่าเขาจะเช่าบ้านในใจกลางเมืองลอนดอนในตัวเมืองเลยเหมือนแบบสยามอ่ะแล้วในบ้านหลังนี้เนี่ยจะจัดเป็นเหมือนนิทรรศการเขาจะโดนมัดอยู่ในตู้กระจกพี่บวงแล้วเขาจะเปิดให้คนสาธารณะเนี่ยสามารถมามีเซ็กกับเขาได้โดยที่เขาเนี่ยตั้งเป้าว่าเขางวดนี้เขาจะเอาไว้ถึง 2,000 คนแล้วจะถ่ายลง OnlyFans Bonnie Blue แล้วตอนที่เขาเสนอโปรเจกต์ Petting Zoo เนี่ยแน่นอนว่ามันได้รับความสนใจจำนวนมากพี่บวงแต่ว่ามันก็โดนคนต่อต้านแล้วก็ตั้งคำถามเยอะมากว่าไอ้เหี้ยนี่มันเกินไปหรือเปล่าวะมันหนักไปแล้วนะมึงเหมือนกับว่ามันมีการเชื่อมโยงกับสาธารณะมากพี่บวงคือใครจะเดินเข้าไปในบ้านเปิดแห่งนี้ก็ได้แล้วมึงก็ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแล้วมึงก็แบบยืนต่อคิวลุยกันอะไรเงี้ยซึ่งมีคนร้องเรียนไปเยอะแต่ว่าบอนนี่บลูเนี่ยก็ไม่สนก็คือก็กูจะทำทำไมมันไม่ถ้ามันไม่ผิดกฎหมายมันก็ทำได้ป่าวะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยคนส่งเรื่องฟ้องร้องรีพอร์ตไปที่ OnlyFans เยอะมากว่าเขาคิดว่าการกระทำตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายต่อสังคมเพราะว่ามันอาจจะเป็นการสนับสนุน rape cultureแล้ว OnlyFans เนี่ยก็รับเรื่องไปและสุดท้าย OnlyFans ตัดสินใจปิด Account ของ Bonnie Blue จากเหตุการณ์ที่เขาจะทำ Petting Zoo เป็น challenge อันนี้โดนปิดไปเลยพี่บวงก็คือจบอวสานเส้นทางการหาเงินของ Bonnie Blue ก็หลายคนก็รู้สึกว่าดีแล้ว OnlyFans อย่างน้อยมึงยังมีความรับผิดชอบกับสังคมสาธารณะแต่ว่าเราแฟนๆพี่บวงเราแฟนๆก็มีความเดือดว่าแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยมึงเผด็จการแล้วเปล่าประเทศมึงเผด็จการทำไมมึงต้องมาปิดกั้นอิสรภาพของผู้คนพี่บวงมองประเด็นนี้ยังไงว่าสิ่งนี้มันควรจะทำได้ไม่ได้ในแพลตฟอร์มปิดอย่าง OnlyFans ในเมืองนอกเนี่ย Petting Zoo พี่บวงผมมองว่าก็ถูกแล้วนะ OnlyFans ควรจะมีอำนาจเหนือ Bonnie Blue เพราะ OnlyFans เป็นผู้ให้บริการอ่ะเป็นแพลตฟอร์มอ่ะมันก็เหมือนเรื่องตะเกียที่ว่าไอ้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมันควรจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมไหมอ่ะFacebook YouTube อะไรพวกนี้มันควรจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมไหมถ้าเราคิดว่าในกรณีนั้นมันควรมีผมว่าในกรณีนี้ OnlyFans มันก็ควรมีบ้างนะมันก็ควรมีมาตรฐานบ้างเอานี่มันผิดตรงไหนก็ไม่ได้ผิดอะไรก็ไม่ได้บังคับทำร้ายใครนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ทำในพื้นที่ปิดของเขาไม่ได้อย่างเงี้ยก็ปกติออกจี้ก็เห็นเต็มไปหมดเนี่ยมันไปส่งเสริมเรฟเคาน์เตอร์ยังไงมันเชื่อมโยงได้ไหมคือผมรู้สึกว่าในเมื่อกระแสสังคมมันมาถึงจุดที่แบบว่าเขามองว่าตรงนี้มันไม่สมควรหรือมันเป็นเรื่องอันตรายเนี่ยแล้วก็มีการเตือนแล้วอ่ะมันก็ควรจะต้องไม่ไปต่อกับเรื่องนี้ปะมันก็อยู่ที่ว่าคำเตือนไงสมมติว่าพี่บัวมีอะไรอยากจะทำแต่ว่ามันไม่ผิดถ้าเกิดว่ามันไม่ผิดผมว่ามันต่างกับคือผมว่าการที่คุณทำแบบนี้แล้วคุณตั้งเป้าว่าคุณจะมีเซ็กกับผู้ชาย 2,000 คนกับออจี้อ่ะมันก็คนละเรื่องนะเอาตรงๆคือแบบมันไม่เชิงเป็นคนละเรื่องหรอกแต่ว่าเรียกว่าดีกรีแล้วกันระดับความรุนแรงมันคนละระดับเลยคือคุณอาจจะมีออจี้ปาร์ตี้กันแบบว่าคนกับแบบผู้หญิงคนหนึ่งที่จะมามีเซ็กกับผู้ชาย1,000 คน 2,000 คนระดับความรุนแรงมันต่างกันโดยสิ้นเชิงมันเหมือนคุณไปหยิกเพื่อนคุณกับคุณแบบเอาปืนไปยิงเพื่อนคุณอ่ะมันก็ทำให้เพื่อนคุณเจ็บปวดเหมือนกันไงแต่ว่าระดับความรุนแรงเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเมื่อระดับความรุนแรงมันมากเกินไปถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็ควรจะต้องมีขอบเขตทุกอย่างมันควรจะมีขอบเขตมันปัญหามันอยู่ที่จำนวนผู้ชาย 2,000 คนหรือปัญหามันอยู่ที่การที่มึงเปิดพับลิกให้ใครก็ได้เข้ามายืนต่อคิวปี้มึงในบ้านที่เป็นโอเพนตรงไหนที่มันอันตรายกว่ากันก็ทั้ง2ตรงอ่ะทั้ง2จุดเลยนะมันก็คือทั้ง2จุดมันคือระดับความรุนแรงที่มันเกินไป
ถ้ามันมีการแบบว่าคัดคนมาก่อน 2,000 คน กับแบบเปิด Public ให้ใครเข้ามาก็ได้ มันก็เป็นระดับความรุนแรงที่ต่างกัน ก็ต่างกัน ถูกไหม หรือจำนวนคนแบบ 20 คนกับ 2,000 คน มันก็เป็นระดับความรุนแรงที่ต่างกัน มันคือทุกอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เลย มันเลยจุดพอดีไปมาก สำหรับกูเนี่ย สิ่งที่มันดูเป็นอันตรายมากคือการเอาเรื่องแบบนี้มาเปิด Public กูว่าอันนี้อันตราย หรือเรื่องของโลกด้วย หรือเรื่องของวัฒนธรรมที่คนเราทำกันด้วย มันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่มาเปิดเป็นบ้านแบบเปิดใครเดินเข้าไปแล้วก็ถอดกระเจียวอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันมีการทำเลียนแบบมันก็ว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังได้ อันเนี้ยกูคิดว่าอันตรายมากกว่าจำนวนด้วยซ้ำเพราะว่าสุดท้ายแล้วจำนวนอ่ะมันเป็นความรู้สึกมึงไงพี่บวงใช่ไหมว่ามึงจะตัวเลขมึงจะไปตัดที่เท่าไหร่คือแบบไง1,000ได้2,000ไม่ได้เงี้ยมันก็คงจะยากใช่ไหมล่ะ โหมัน ควรจะมีนะตัวเลข ควรจะมีอะแล้วมันจะไปกำหนดยังไงว่าแบบ การมีการถ่ายทางการถ่ายหนังโป๊เนี่ย คุณห้ามมีสัดส่วนยังไงผู้ชายต่อผู้หญิงห้ามเกินแบบ500:1อย่างเงี้ยมันกำหนดยากอ่ะ มันก็กำหนดได้นะ แบบ กำหนด 100:1ไป50:1กำหนดตัวเลขไปอ่ะมันก็ทำได้ ถ้ามันจะกำหนดอะ ก็ผมก็เห็นด้วยนะว่า ไอ้เชี่ยมึงอย่าแบบว่า เอาให้มันหนักขึ้นจนมันแบบว่ามันควบคุมไม่อยู่ อันนี้มันก็ดูรุนแรงไปผมว่ามันก็เอาให้มันอยู่แบบพอคุยกันได้ ไม่ต้องเป็นแบบเข้าไปอยู่ในกินเนสบุ๊กทุกคนก็ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไงที่ผมไม่ชอบก็คือ ผมไม่ชอบคำพูดที่ว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้คุณเผด็จการ คุณทำแบบนี้คุณตีกรอบความคิดหรือเปล่า เพราะในมุมหนึ่งอ่ะไอ้คำพูดแบบนี้มันเป็นคำพูดแก๊สไลท์ เพราะว่าถ้าสมมติคุณอยู่ในจุดยืนที่ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันควรทำได้ ใครที่มาห้ามอ่ะ แสดงว่าเขาตีกรอบความคิด ในมุมหนึ่งอ่ะ คุณก็พยายามตีกรอบความคิดคนอื่นเหมือนกัน แต่กรอบของคุณคือทุกอย่างอิสระ คุณพยายามบังคับให้ความคิดคนอื่นมาตรงกับความคิดของคุณเหมือนกัน ผมไม่ชอบคำนี้เลย เวลาแบบว่าใครมาใช้เพื่อที่จะแก๊สไลท์ในมุมหนึ่งอะนะ ผมเห็นด้วย ผมคิดว่าบอนนี่บลูควรจะถูกแบบว่าตักเตือนสักเล็กน้อย ไม่งั้นก่อนที่มันจะไปมากกว่านี้ แล้วมันก็จะทำให้บ้านเมืองมันแบบว่า มันจะกลายเป็นว่าอีกหน่อยมันคนมันมาปีนกลางถนนแล้วผมว่ามันก็หนักกันไปพี่บวงไอ้เหี้ยอย่างที่พี่บวงบอกตอนนั้นพี่บวงเคยบอกว่าเอ้าก็ถ้าเกิดว่ากฎหมายไม่ห้ามผมนั่งกินข้าวอยู่มึงก็ปีนข้างๆไปเลยมันก็จะหนักกันไปพี่บวงถูกปะล่ะหนักไหม ใช่ มันเที่ยจะพาลูกไปไหนมันก็ไปไม่ได้มันลำบากอ่ะ มันบ้านป่าเมืองเถื่อนหมด MK อยู่ไม่มีคนมาด้าวกันบนโต๊ะอย่างเงี้ยทำไง มันก็แบบว่าบางทีมันก็อาจจะแบบเสียอรรถรสการกินน่ะ แน่นอนอยู่แล้วพี่บวกมันไอ้เฮียเด็กมันเติบโตมามันอยู่ไม่ได้สังคมอ่ะหนักไป ใช่ เอาให้มันมีแบบมีกรอบสักเล็กน้อยนะแล้วอันนี้จบไปนะเรื่องของบอนนี่บลูนะ Petting Zoo อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้วงเพราะว่าเราเคยถกเถียงกันมาอยู่เยอะพอสมควรกับเรื่องของความต่างชั้นของเพศในการแข่งขันในกีฬาพี่บวงพี่บวงจำได้ไหมว่ามันมีเคสของนักมวย ใช่ไหมใช่ ช่วงโอลิมปิกช่วงโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยประเด็นนี้เนี่ย มันได้ข้อสรุปแล้วหรือยังว่า เราพยายามจะแยกเพศให้มันชัดเจนว่าใครมันควรจะแข่งกับใคร โดยหลักการที่หลายคนเขาเสนอมันก็คือเรื่องของการแบ่งแยกตามโครโมโซมใช่ไหมพี่บงถูกไหมเว้นเสียแต่ว่าในกรณีของคนที่เป็นอินเตอร์เซ็กเนี่ยก็มาดูแยกย่อยละเอียดอีกทีนึงว่า คุณเป็นอินเตอร์เซ็กคือเกิดมาแล้วมีสองเพศมีความพิเศษในร่างกายเนี่ย แล้วร่างกายคุณมันพัฒนาไปทางไหนมากกว่า พัฒนาไปทางผู้หญิงมากกว่าหรือพัฒนาไปทางผู้ชายมากกว่า อันนั้นอาจจะเป็นเคสที่ค่อนข้างยากที่ว่าจะตัดสินว่า แล้วถ้าคุณมาแข่งกีฬาคุณจะไปอยู่ไทป์ไหน พี่บงมองประมาณนี้ไหมคล้ายๆกันไหมใช่ถ้ามันเป็นเคสพิเศษมันก็ตัดสินแยกไปแต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยที่คนเขาบอกเลยว่าก็คือก็ง่ายๆก็โดยพื้นฐานก็คืออยากจะให้ดูเรื่องของโครโมโซมพี่บงเห็นด้วยไหมเห็นด้วยนะเพราะว่าอย่างอื่นมันวัดยากมากไงแล้วมันมีกรณีหนึ่งพี่บงอันนี้ผมจะมาให้ดู กรณีนี้
ข่าวจากประเทศอิตาลีพี่บวง อืม พบหญิงบราซิลมีโครโมโซม XY ซึ่งเป็นโครโมโซมเพศชายอยู่ในร่างกายพี่บวง อืม ลองฟังสั้นๆ ประมาณนาทีหนึ่ง ได้ยินเสียงป่ะไม่รู้ ไขปริศนาเหตุใดหญิงบราซิลจึงมีโครโมโซม XY ของเพศชายในเลือด ในเลือดของผู้หญิงคนนี้มีโครโมโซม XY ซึ่งปกติแล้วมักพบในเพศชาย ขณะที่ส่วนอื่นๆในร่างกายของเธอมี DNA ที่มีโครโมโซม XX เหมือนกับผู้หญิงทั่วไป แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมี DNA ของพี่ชายฝาแฝดของเธออยู่ในเลือดด้วย แล้วกรณีของเธอเกิดขึ้นได้อย่างไร ในปี 2022 หลังจากการแท้งลูกอานาพอลล่ามาตินส์ได้ทำการทดสอบทางพันธุกรรมในเลือดของเธอ No laboratório entrou em contato comigo e falou pra mim repetir o exame. E nisso, nossa, me causou um mega impacto. ผลการตรวจสอบที่พบโครโมโซม XY ในเลือดของเธอก็ทำให้แพทย์ตกตะลึงเช่นกัน A paciente era uma paciente, vamos dizer assim, com todas as características femininas absolutamente normais. Entendeu? Ela tinha útero, o ovário funcionava. เลือดของอานาพอลล่ามีพันธุกรรมเหมือนกับพี่ชายฝาแฝดของเธอทุกประการ นักวิจัยตั้งข้อสงสัยว่าในขณะที่อยู่ในครรภ์โรคของฝาแฝดแต่ละคนจะมีการสัมผัสกัน และเลือดจะเดินทางผ่านจากเด็กชายไปสู่เด็กหญิง เลือดของเด็กชายได้ไปสร้างไขกระดูกของเด็กหญิงขึ้นมาใหม่ ซึ่งไขกระดูกดังกล่าวจะเริ่มสร้างเซลล์เม็ดเลือดที่มีโครโมโซม XY Então ela tem pouquinho do irmão circulando nela. มีรายงานเกี่ยวกับการพบโครโมโซม XY ในผู้หญิงน้อยมาก โดยส่วนใหญ่จะมีปัญหาด้านการเจริญพันธุ์ แต่สำหรับอานาพอลล่าเธอกลับมีลูกชายที่มีสุขภาพแข็งแรง โดยมี DNA ที่ได้มาจากพ่อและแม่เท่านั้น โดยไม่ได้รับมาจากพี่ชายของเธอเลย Foi um alívio. Descobriu que poderia atrapalhar pro meu objetivo, que era ter meu bebê. ไขปริศ พี่บวงเข้าใจไหม อืม สถานการณ์ที่เกิดขึ้น คือก็ไม่ได้เข้าใจ100%อ่ะ มันคงจะเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์เป็นทางเทคนิคที่เป็นมีเรื่องที่เรายังไม่เข้าใจอีกเยอะ แต่ก็พอจะเข้าใจได้ว่ามันมีการตรวจพบโครโมโซม XY ในตัวผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าใครอาจจะอ่านตัวอักษรไม่ชัดเจนนะคือ ผู้หญิงคนนี้คือเป็นผู้หญิงแบบว่า completely เลยทุกอย่างพัฒนาเหมือนผู้หญิงหมดทั้งอวัยวะภายในทำงานมีลูกได้แข็งแรงเพียงแต่ว่าเธอเป็นแฝดแล้วตอนที่เธออยู่ในครรภ์เนี่ย ส่วนของฝาแฝดที่เป็นผู้ชายเนี่ย ในส่วนของไขกระดูกเนี่ย ซึ่งเป็นตัวสร้างเม็ดเลือดเนี่ย อันนี้ได้มาจากตัวแฝดผู้ชายทำให้อวัยวะของเธอทั้งหมดเนี่ย มันเป็นโครโมโซม XX แต่ว่าเฉพาะเลือดที่ถูกผลิตโดยไขกระดูกเนี่ยแม่งออกมาเป็นโครโมโซม XY ทีนี้พอมึงตรวจเลือดผู้หญิงคนนี้เนี่ยแม่งเลยออกมาเป็นโครโมโซม XY ให้ผมแต่ว่าทั้งตัวเนี่ยเป็นผู้หญิงคำถามก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ย เข้าไปในวงการกีฬาเนี่ย ต่อยกับใคร เอาก็ต้องต่อยกับผู้หญิงนะ แต่ว่าโครโมโซม XY นะ คือผมคิดว่าอย่างแรก เรื่องพวกเนี้ยมันก็จะไปเข้ากับกรณีที่ว่ามันเป็นกรณีเอ็กซ์ตรีมไงที่เราไม่ได้เจอบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นกรณีเอ็กซ์ตรีมมันไม่ใช่กรณีที่แบบว่ามันเป็นคนที่มีร่างกายปกติทั่วไปอ่ะเราก็แยกเป็นกรณีแล้วเราก็พิจารณาเป็นกรณีได้เราก็อาจจะต้องไปดูว่าโอเคส่วนอื่นเป็น XY ส่วนอื่นเป็น XX หมดแล้วมวลกล้ามเนื้อก็มวลกระดูกก็อยู่ในระดับเดียวกันกับนักกีฬาผู้หญิงหรือว่าเพศหญิงโดยเฉลี่ยแล้วก็ฮอร์โมนก็เป็นฮอร์โมนเพศหญิงแบบเนี้ยมันก็ถือว่าเราก็ตัดสินได้แล้วนะถ้าตรวจกันละเอียดขนาดนั้นนะว่าถ้าจะให้จัดอยู่ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของกีฬาเพศหญิงแบบเนี้ยชัดเจนนะอันนี้ไม่ยากถูกไหมมันก็ชัดใช่ผมว่าถ้าเป็นกรณีนี้มันก็แบ่งได้ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะมันไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้นบ่อยสิ่งที่เราจะได้ข้อสรุปสำหรับวงการกีฬาเนี่ยคือโดยส่วนใหญ่ in general มันก็วัดจากโครโมโซมแหละเพราะว่ามันไม่ได้มีเคสนี้เยอะแต่ว่าเอาที่แบบแฟร์ๆคือเราพยายามจะดูเรื่องของกายภาพว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นกรณีพิเศษเนี่ยคุณมีข้อได้เปรียบทางชีววิทยามากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าคุณมีความเป็นอินเตอร์เซ็กก็มันควรจะอยู่ในเรนจ์ที่มันเหมาะสมที่ว่าควรจะอยู่กับกลุ่มผู้หญิงหรือควรจะอยู่กับกลุ่มผู้ชายซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอำนาจการตัดสินใจของทางคณะกรรมการโอลิมปิกหรือว่าทางกีฬาอะไรก็ว่าไปที่ว่าคุณจะเลือกเอาไครทีเรียอันไหนมาใช้ถูกไหมล่ะก็น่าจะคล้ายๆกับกรณี
ของโอลิมปิกที่ผ่านมานะผมว่า อืม ถ้าเกิดว่าคุณมองว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบหน้าออกเป็นผู้ชายหน่อยๆแต่ว่ามีจิ๋มเนี่ยมันก็เรื่องแบบนี้มันอาจจะวัดยากนะพี่บวงใช่ปะล่ะ อืม วัดยากนะแล้วใครเป็นคนตัดสินนะมันก็พูดยากไง มันก็ต้องใช้เกณฑ์การตัดสินไง มันต้องมีเกณฑ์ไง ใช่ใช้เกณฑ์การตัดสิน แล้วก็คนก็แค่เป็นคนรักษากฎเกณฑ์ อืม อืม แล้วประชาชนที่ติดตามก็คือ ถ้าคุณมีปัญหาเนี่ย คุณก็ไม่ควรจะไปโจมตีที่ตัวผู้เล่น หรือว่าตัวนักกีฬา อืม แต่เป็นกฎเกณฑ์มึงเหมาะสมไหมกฎเกณฑ์มึงได้มาตรฐานไหมหรือกฎเกณฑ์มึง ใช่ แบบว่าไม่เหมาะสมคือเหมือนกับว่าให้ประโยชน์กับใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไปประมาณนี้ ใช่ ชัดเจนเรียกว่าน่าสนใจนะ มันก็มีเคสกรณีแปลกๆนี้เกิดขึ้นนะพี่บวกไอ้เชี่ยกูไม่เคยได้ยินนะเคสอย่าง อืม ไอ้เชี่ยคื ก็ อตรวจ เหมือ เลื น อด กับที่เราพูดถึงเรื่องของชีววิทยาคราวที่แล้วแหละที่พูดในกรณีแฝดสยามไปอะ ว่าคือจริง ๆ แล้วแบบว่าเรื่องของชีววิทยาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์นะ มันมีเคสแปลกๆขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบมันเป็นกระบวนการหนึ่งของสิ่งมีชีวิตนั่นแหละ ที่มันจะทำให้เกิดการวิวัฒนาการไป เพราะว่ามันมีการมิวเทชันมันมีการเปลี่ยนแปลงไป ในแบบว่าแต่ละตัวของสิ่งมีชีวิตอะนะ งั้น อืม แปลได้ไหมว่าต่อไปนี้ประเด็นเรื่องพวกนี้เนี่ย การโถมคำว่าก็มึงโครโมโซม XY นี่มันอาจจะใช้ได้ยากแล้วพี่บงถ้าเกิดว่าเป็นกรณีพิเศษแบบนี้ ใช่มันก็ใช้ได้ยากนะ ใช้ได้ยาก แต่สุดท้ายผมคิดว่า ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นกรณีทั่วไปไง มันจะไม่ได้เป็นกรณีพิเศษแบบนี้บ่อย ถ้าเกิดทั่วไปมัน อืม ชัดเจนอยู่แล้วไอ้สัตว์ว่ามันไม่ได้ สมมติพี่บวงไปอยู่ ก็ ใน ใช่ แบบหลีกผู้หญิงนี่มันก็ไม่ได้ไงไม่ได้ต้องโดน อืม ต้องโดนตักกระเจียวไม่บวง ๆ ไม่โดนไม่สมควรโดนนะ โอเค อีกข่าวหนึ่งอันนี้ยังเป็นข่าวต่างประเทศที่น่าสนใจ หลายคนน่าจะเห็นแล้ว แต่พี่บวงเพิ่งตื่นมาดูจากทรงหน้าและทรงผมเนี่ยอาจจะไม่ทราบ คือเหตุการณ์การประท้วงที่เนปาลที่อยู่ดีก็แบบจุดพลุรุนแรงภายใน2 วัน แล้วก็เดือดฆ่ากันมีคนเสียชีวิตไม่น้อยกว่า19 คนซึ่งเป็นเด็กด้วย อืม ตอนนี้กำลังอยู่ในตอนนี้เนี่ยเอาณวินาทีนี้เนี่ยมึงไปกดดูข่าวประท้วงที่เนปาลเนี่ยซัดกันรุนแรงมากเดี๋ยวผมเอาภาพมาให้ดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะ อันนี้เป็นคลิปแบบสดๆร้อนๆเลยนะ คนยังกดไลค์ไม่เยอะเลยนะเขาเขียนไว้ว่า ประท้วงนองเลือดในเนปาลเมื่อคนรุ่นใหม่ Gen Z หลายพันคน ออกมาชุมนุมต่อต้านการแบนโซเชียล 26 แพลตฟอร์ม และปัญหาคอร์รัปชัน รัฐบาลใช้กำลังในการสลายการชุมนุมมีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 19 คน อืม เอาปิดเพลงหน่อยเผื่อจะแบบว่าโดนลิขสิทธิ์อะไรยังไง อันนี้เป็นในเมืองหลวง ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ น่าจะเป็นในเมืองหลวงของเนปาลเลยนะ อืม เป็นการชุมนุมของคนเจนซีพี่บวง เป็นรุ่นเด็กเลย แล้วก็มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงแบบ เจ้าหน้าที่ก็เอาปืนมาใช้ไอ้เหี้ยเด็กก็ไม่ยอมมือเคว้งระเบิดมากูเคว้งระเบิดกลับไปคือ สู้กันแบบหนักมาก ซึ่ง อืม ปัญหามันมาจากที่ว่าที่เนปาลตอนนี้เนี่ยมันมีเด็กเขาใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทุกทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า X หรือ IG เนี่ยในการทำสื่อออกมาตีแผ่ว่า รัฐบาลนักการเมืองกำลังคอร์รัปชันกันอย่างหนัก มีการเล่นพรรคเล่นพวก ในการช่วยพวกตัวเองกฎหมายมันไม่ปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่ากัน พวกคุณกำลังลอยแพหนีปัญหาความผิด เด็กก็ออกมา อืม ทำข้อมูลจนมากๆซึ่งรัฐบาลไม่รู้จะทำยังไงพี่บอกไม่รู้จะรับมือกับปัญหานี้ยังไง ก็เลยสั่งปิดทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มึงใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ม ก็คือมึงกดเข้า Facebook มึงกดเข้า YouTube นะ แม่งขึ้นแบบเลอร์หมดเลยไอ้เหี้ย เด็กมันทนไม่ไหวพี่บริษัทมันก็ไอ้เหี้ยมึงปิดกูทุกอย่างแล้วอะ WhatsApp ก็โดน Snapchat ก็โดนคือ WhatsApp กับ Snapchat เนี่ย มันมีความคล้ายๆกับ LINE แล้วนะพี่บอกมึงนึกภาพออกไหม แล้วมึงนึกสภาพว่าถ้าเมืองไทยสมมติว่า อันนี้แบบตีต่างสนุกๆนะ อนาคตแม่งเกิดปัญหาการเมืองแล้วเด็กๆก็แบบว่าหรือคนในอินเทอร์เน็ตอะแม่งก็ด่ารัฐบาล
แต่ว่าอันนั้นเป็นรัฐบาลแบบสมมติว่ารัฐบาลทหารกำลังคุมอยู่ แล้วอยู่ดีๆแม่งปิดทุกแพลตฟอร์มเลยไลน์มันก็ใช้ไม่ได้ Facebook มันก็ใช้ไม่ได้ YouTube มันก็ใช้ไม่ได้ อืม เดือดไหมพี่บวกหนักไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นพี่บวกมองเรื่องนี้ยังไง หนักอยู่นะ หนักไหมพี่บวกไอ้ แต่ เหี้ย ผมสงสัยว่าถ้าปิดแพลตฟอร์มหมดแล้วเขามารวมตัวกันยังไงเขาใช้วิธีไหนในการแบบว่าส่งสัญญาณว่าวันนี้แหละ วันนี้เวลานี้เราจะมารวมตัว มันก็คงจะยัง น่าส มี นใจนะ มันน่าจะ มันมีวิธีแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ มันก็ต้องหา อืม เพราะว่าอย่างแรกๆคือเด็กๆมันเก่งอยู่แล้วมึงปิดได้ส่วนหนึ่งแต่มันจะมีอีกพวกหนึ่งที่แบบว่าแม่งใช้ VPN ได้หรือว่าแม่งแบบแม่งแฮกแม่งแคร็กแม่งหลบออกมาได้ แต่มันก็ยังมีอีกหลายโปรแกรมพี่บอกว่ามันจะเป็น Telegram หรืออะไรอย่างงี้ที่มึงใช้ได้ แต่ว่า เออ มันเป็นส่วนน้อยไงมันเป็นส่วนน้อยของสิ่งที่เขาใช้แต่ว่า รัฐบาลปิดไป26แพลตฟอร์มนั่นเรียกว่าโดนหมดอะที่มึงใช้อยู่ตอนนี้ไม่มีอะไรรอด อืม สมเหตุสมผลไม่ไปบ่งกับเหตุการณ์ที่น้องมันจะลงไปแล้วสุดท้าย แม่งไปบวกกับตำรวจเสียชีวิตไป19 คนปัจจุบันเนี้ยล่าสุดที่ผมก่อนเปิดไลฟ์เนี่ย นายกเนปาลออกมาแถลงลาออกนะเพราะว่าสถานการณ์มันเกินการควบคุมแล้วเขารู้สึกว่าไอ้เชี่ยมันเละไปหมดแล้วอะเพราะว่าถ้ามึงไม่ออกตอนนี้นะมึงอาจจะเป็นเป้าโดนโจมตีได้ แต่ว่าความวุ่นวายก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่พี่บัว อืม ซึ่งเราก็คุยกันมาหลายครั้งว่า การเรียกร้องทางการเมืองเนี่ย มันก็ไม่ใช่ยุคที่ว่ามึงจะมาลงถนนกันแล้ว มันอาจจะยากมากขึ้นในหลาย ๆ ประเทศในหลาย ๆ สถานการณ์นะแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้นที่เมืองไทยเนี่ยพี่บวงมันมีทางออกอื่นไหมหรือมันจะต้อง ไม่มี กูคิดว่ามันไม่มีนะ ถ้ากูพูดตามตรงกูรู้สึกว่ามันเป็นการกระทำของรัฐบาลที่เอ็กซ์ตรีมมาก เอาตรงๆนะ ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลไทยทำแบบนี้กูก็ลงถนน พี่บวงลงเหรอ กูลงนะ กูรู้สึกว่าถ้ามึงทำแบบนี้ก็คือมึงเตรียมตัวจะเป็นเกาหลีเหนือแล้วอะอันนี้คือถ้าถามตัวกูจริงๆนะ ถ้าในฐานะประชาชนคนหนึ่งอะกูคิดว่าถ้ารัฐบาลทำแบบนี้คือมึงเตรียมตัวจะเป็นเกาหลีเหนือแล้วกูก็คือ กูลงถนนดีกว่า ต่อให้ลงถนนไม่อยากเสี่ยงตายอะกูไม่อยากอยู่แบบเกาหลีเหนือแน่นอนอะ ไอ้เชี่ยเคยเห็นพี่บวงยืนถือดาบอยู่นี่นะพี่บวงยืนหนวดเฟิร์มเลยใส่เสื้อทั้งสา แต่กูคงไม่หาดาบกูก็ต้องหาปืนอะ โอ้โหเฮียขนาดนั้นนะถ้าปิดโซเชียลมีเดียเนี่ยมึงโดนนะ ใช่ เอ้ย เอาจริงคือ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย ไอ้ กู เฮี คิ ย ดว่าถ้าปิดโซเชียลมีเดียคือมึงเตรียมตัวจะเป็นเกาหลีเหนือแล้วจริง ใช่ ๆคือ ไง มันเตรียมตัวแล้วเว้ย คือ ไม่รู้อ่ะ กูว่าเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับการให้น้ำหนักของแต่ละคนแหละ แต่สำหรับกูอ่ะ กูให้น้ำหนักกับเรื่องพวกนี้ ว่ามันคือ มึงพร้อมที่จะแบบว่าเป็นเผด็จการแบบเกาหลีเหนือแบบเต็มตัวแล้วอ่ะ คือเราจะเห็นนายบ่วงหนวดเขี้ยวเนี่ย ยืนอยู่กับควาย2 ตัวพร้อมบุกเข้าไปใส่ที่รัฐสภาประมาณนี้ น่าจะไม่ใช่2 ตัวหรอก กูว่าควายน่าจะเยอะ หลายตัวนะ เชี่ยผมว่า มันก็สมเหตุสมผลนะพี่บวงไอ้เหี้ยการที่มึงปิดนี่ก็คือ อย่างที่พี่บวงบอกอ่ะมึงไม่ให้ประชาชนแม่งใช้ชีวิตแล้ว แล้วในมุมของสตรีมเมอร์พี่บวงคือ ก็การทำมาหากินของมึงก็คือศูนย์อะใช่ไหมล่ะ มันไม่เกี่ยวกับการทำมาหากินเลยเว้ย คือ คนละ ต่อให้ เรื่องนะ กูไม่เป็นสตรีมเมอร์ ต่อให้กูไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์อะต่อให้กูแบบว่าทำงานแบบกูทำงานแบงก์ของกูไปอะกูแบบไม่รู้จักใครอะ กูก็ไอ้เหี้ยมันก็ความรู้สึกแบบเดียวกัน คือกูนั่งทำงานอยู่แล้วแบบรัฐบาลปิดโซเชียลมีเดียหมดไอ้เหี้ย มึงจะเป็นพี่คิมแล้วเหรอ ก็ กู ใช่ ก็ไม่อยู่นะเว้ย คือแบบว่ามันก็ต้องลงอะ โอเคเข้าใจได้นะ ถือว่าเข้าใจน้องๆเนปาลได้นะที่เอาตัวเข้าไปแลกบวกกันเสียชีวิต19 คนพี่บวงสัตว์โดนปืนโดนระเบิด ก็คือแบบว่าหนักอะมันทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังอะรัฐบาลอะ ไอ้เชี่ย หรือแม่งคิดมาแล้ว แม่งก็แบบว่า ไม่ไหวว่ะ กูเรียกเลยว่าแม่งไม่ได้คิดมาก่อนเพราะว่ามันไม่รู้จะรับมือกับการถูกแฉถูกเปิดเผยยังไง มันรับมือกับกระแสของโซเชียลมีเดียคนแม่งออกมาตีแผ่เรื่องคอร์รัปชันอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าหลายสำนักข่าวเนี่ยเขาจะไปลงว่า เด็กเจนซีเนปาลเนี่ยโมโหเพราะว่าโดนปิดโซเชียลมีเดียแต่ถ้าเกิดว่ามึงเข้าไปดูในข่าวเนี่ยมึงจะเห็นคนเนปาลมาพิมพ์กันเยอะมาก ว่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้โมโหแค่เรื่องนี้ พวกกูออกมาทำสื่อกันว่าเนี่ยรัฐบาลมึงแอบใช้กฎหมายหรือว่ามึงคอร์รัปชันกันยังไง
มึงโมโหกันเรื่องนี้มากกว่าแล้วมึงมาปิดสื่อกู ตรงนี้ต่างหากที่เป็นส่วนคือโซเชียลมีเดียมันก็เป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่ามันไม่ได้เริ่มมาจากว่าอยู่ดีๆเขาก็มาปิดอย่างไม่รู้อีโหนอีเหน่คนในปานมันก็ออกมาช่วยพูดกัน ผมก็ไปนั่งไล่อ่านคอมเมนต์นะพี่บวงนะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ในปานที่ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆวัน2 วันนี้ก็เดือดขึ้นมาเลยคนแม่งตีแม่งซัดกันแบบเละเทะไปหมดนะ ขอบคุณคุณลุงทิมนะฮะพี่บวงลุงทิมมานะ5 ยูโรนะ ขอบคุณลุงทิมนะครับ อีก5 ยูโร ถ้ายังมีคนมาลงแข่งในกฎเกณฑ์กติกาที่บิดเบี้ยว ถือว่าคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดีผมคิดว่ามันดูที่คอนเทกต์อะพูดถึงเรื่องอะไรฮะ พูดถึงเรื่องกีฬา พูดถึงเรื่องการเมือง พูดถึงเรื่องกฎหมาย อืม มันต้องดูที่คอนเทกต์นะ ว่าถ้าเป็นเรื่องการเมืองเนี่ย ถ้าคุณไม่มาตามกฎเกณฑ์ คุณจะเข้าไปเปลี่ยนกฎเกณฑ์มันก็ดูย้องแย้งถูกปะ อืม ทุก ใช่ ในคอนเทกต์ของการเมือง คุณบอกว่ากฎเกณฑ์ปัจจุบันไม่แฟร์คุณจะไปเปลี่ยนกฎ คุณก็ต้องเล่นตามกฎปัจจุบันเพื่อให้เข้าไปเปลี่ยนกฎได้อยู่ดีใช่ไหม มัน เพราะว่า ต้องทำอย่างนั้น ถ้าคุณอ้างตัวว่ากฎปัจจุบันไม่แฟร์แต่คุณไม่เล่นตามกฎ แล้วคุณจะไปเปลี่ยนกฎ และไอ้กฎใหม่ที่คุณจะสร้างขึ้นมา มันก็ต้องไม่แฟร์เหมือนกันเพราะปัจจุบันคุณยังไม่เล่นตามกฎเลย อันนี้มันคือคอนเทกต์ของการเมือง ใช่ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าเป็นคอนเทกต์ของกีฬาเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับคอนเทกต์ พี่บวกตอบดีมาก ผมเห็นด้วย100%ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในคอนเทกต์ของการเมืองเนี่ย ถ้ากฎมันไม่แฟร์มากๆ จนไม่มีทางหาความชอบธรรมได้ที่จะเล่นแบบโดยตรงเนี่ย ผมมองว่าอันนั้นอ่ะ มันก็จะเป็นความสุดโต่งที่มาต้องใช้กำลังไปเปลี่ยนแปลงแล้ว แบบที่เราเคยเห็นมาในประวัติศาสตร์ แบบพวก French Revolution อันนั้นมันคือการที่ทุกอย่างมันตึงเกินไปจนกฎเกณฑ์ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้ มันไม่มีความสมเหตุสมผลของอะไรทั้งสิ้นแล้ว สุดท้ายมนุษย์มันก็ต้องใช้ความรุนแรงเข้ามาแก้ไขเรื่องทุกอย่าง ใช่ก็ อัน คื นั้น อ มันคนละกรณีนะในมุมผม ไปวัดกันที่ว่าไอ้คำว่ากฎมันไม่มาตรฐานเนี่ย มันหนักเบาแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามันยัง ใช่ พอมีช่อง ทุกอย่าง ทาง อยู่ที่ดีกรี มันอยู่ที่ช่องทาง ถ้าเกิดว่ามันยังพอมีช่องทางต่อให้มึงเสียเปรียบเนี่ย มันก็ยังต้องไปทางนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้เหี้ยโอกาสมันเป็น0อะไรแบบเนี้ย มันก็หลีกหนีไม่ได้ ที่มึงจะต้องกลายเป็นบ่วงหนวดเขี้ยว เดี๋ยวก่อนที่จะไปข่าวต่อไปนะ ผมขออนุญาตปัสสาวะแป๊บนึงพี่บวงปัสสาวะมา ได้ไปพักแป๊บนึง พี่บวงไปก่อนไปทีละคนเดี๋ยวผมนั่งคุยโหมีข่าวอีกเยอะแยะมากมายนะวันนี้นะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชม3,000 กว่าท่าน อบอุ่นนะอบอุ่น สวัสดีแรดสวัสดีฟ็อก130 ครับ พักผ่อนสักเล็กน้อย เรื่องเครียดมันเยอะพี่น้อง อย่าไปเครียดมาก เราดูเป็น outsider นะ สวัสดีครับ นักประทับเวลาขอบคุณมากนะฮะสำหรับการสนับสนุนด้วยแรงการทำงานที่ต่อเนื่องทุกครั้งขอบคุณมากตามสแตมป์แมนนะ ผมแบบซึ้งใจจริงๆพี่บิ๊กครับ ถ้าวันหนึ่งพี่มีลูกพี่จะเลิกบุหรี่กับกัญชาไหมครับ ผมอยากทราบมุมมองเผื่อจะเป็นประโยชน์กับตัวเองได้บ้าง ผมคิดว่า ถ้าผมจะเลิกบุหรี่เนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าผมมีลูก แต่มันจะเป็นเพราะว่า ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่ผมจะต้องเซฟร่างกายตัวเองแล้ว เหตุผลของการมีลูกไม่ใช่เหตุผลที่ผมจะเลิกทำในสิ่งที่ผมชอบ ผมมองอย่างนั้นนะโอกาสที่จะเลิกกับมี แต่ไม่ใช่ว่าแบบ จะมีลูกแล้วเลิกทุกอย่าง ผมคงทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเกิดพูดแบบ real talk พี่บวกมาแล้วแต่ผมไปฉี่บ้าง เดี๋ยวรอพี่บิ๊กแป๊บนึงนะฮะ พี่ได้ข่าวเรื่องคลิปเวียดนามไหมคะน่ากลัวมาก นี่มันคลิปสักพักแล้วปะผมเห็นข่าวอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดู
พี่บิ๊กพี่บ่วงเพื่อนผมชื่อไอจูน จอดรถไว้ไปทำโอทีน้ำท่วมไปเกือบมิดหลังคา อู่บอกต่ำๆ50K ให้กำลังใจมันหน่อย ตอนนี้ตามมาลอยจัด โอ้โห ก็สู้ๆครับจูน ขอแสดงความเสียใจด้วยฮะ เรื่องพวกนี้คือ มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะ พี่บ่วงเบลอจัง อืม เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปซื้อไดเวอร์กล้องมาลง คือตั้งแต่ใช้คอมใหม่มาเวลาแบบลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วพอลงมามันเหมือน เว็บแคมมันใช้เวลาแป๊บนึงเลยกว่ามันจะปรับโฟกัส โอเคพี่บิ๊กเราพักขั้นรายการแป๊บนึงไหม เข้าราย ก กา ลั ร บเข้าสู่ช่วงโฆษณา กลับอีกหนึ่งครั้งนะฮะ กับเครื่องเล็มขนไข่ นี่ครับ เห็นผมเคยไปดูคลิปสมัยก่อนเห็นพี่หมื่นบอกว่ามันสั่นแรงมากพี่บวงมันเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยจริงไหมพี่บวง จริง จริงเหรอมันสั่นแรงมากเลยเหรอพี่บวงจ่อไมค์ให้มันแบบมีเสียงที่ไมค์งึงๆอ่ะ ได้ยินไหม ไม่ได้ยินเลยวะเอาแบบกรึกๆเลยดิไม่ได้ยิน ดีไห เล ม ยเสียงมึงมันตัดอ่ะมัน เสียงมันตัด กลับมาฮะขายกรูมิ่ง แรงอยู่นะ ใช้ได้นะ ก็ไข่กูมิ่งนะครับ ผู้ชายใช้ได้ ผู้หญิงใช้ดี นี่ คนโค้ง อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เนี่ยลดอยู่นะ วันที่ 9 เดือน 9 ลดถึงวันที่ 11 นะครับ อืม เข้าไปดูได้เลย กดเข้าไปดูลิงก์ได้เลย คือมีโปรโมชั่นหลากหลายรูปแบบมาก มาพร้อมกับไข่คลีนเซอร์นะครับ สูตรเย็นอันนี้คือของโปรดผมเลย พี่บวงกดเนื้อเจลมาให้ดูได้ไหมแบบว่าโชว์ของไปเลยว่าเนื้อเจลประมาณไหน เนี่ย มันก็เป็นเจล อ่า ขาวๆแบบเนี้ย แล้วก็แบบว่า เอาไปถูทาบริเวณหนังกระโปก หอมไหม หอมมาก หอมถึงขนาดที่ว่าน้องปิ่นต้องยกนิ้วนะครับที่แล้ว เชี่ย คืออันนี้มันลดกลิ่น ไม่ใช่ลดกลิ่นมันคล้ายๆน้ำหอมยี่ห้อหนึ่งที่ผมชอบมากๆอยู่แล้วอะแต่คือเอาแน่นอนเรื่องของกลิ่นมันก็ผมอธิบายไม่ถูกหรอกนะ อธิบายผ่านสื่อแบบด้วยคำพูดแบบนี้มันไม่รู้จะอธิบายไง แต่ว่าสำหรับผมชอบอะซื้อมาลองใช้กันได้ครับ อืม แล้วก็ย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งคือ อย่าลืมว่าลด3 วันนะ วันที่ 9 10 11 นะ ใช่ มีให้เลือกหลาย ครับผม โปรโมชั่น เข้าไปรับชมกันได้ อืม ว่าเขามีอะไรยังไง ผมก็คิดว่าอยากจะเอามา แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่จะมาคุยเรื่องของการโกนขนมอยเนี่ยพี่บวง คือประเด็นที่จ่าพิชิตเขามีขึ้นโพสต์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา อืม เราเปิดโพสต์หน่อยไหม ได้ โอ้ยผมหลุดไปแล้วอะเอาไม่เป็นไร เอาเป็นว่า พูดอธิบายให้ฟังแล้วกัน คือจ่าพิชิตมีแชร์โพสต์ว่าเขาไม่แนะนำนะ ว่าควรจะโกนขนมอย อืม แล้วก็แปะมาพร้อมกับลิงก์ของการลิงก์พวกงานวิจัยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปดูดีเทลเนี่ย สิ่งที่เขาหมายถึงคือเขาไม่แนะนำในเรื่องของการเอาใบมีดมาโกนขนแบบว่าให้มันเนียนกริบ เพราะว่า ใช่ มอยเราเนี่ยมันก็มีพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างในหลากหลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซับแรงกระแทกหรือว่าอะไรยังไง การที่เราโกนแบบว่าให้มันแบบหายเกลี้ยงไปเลยเนี่ย ถ้ามันเกิดการเรียกว่าอะไรมึงโกนลึกเกินไปแล้วเกิดแผลอาจจะมีการติดเชื้ออะไรอย่างนี้ได้นะ มันก็อันตรายแล้วก็การโกนขนแบบเนียนกริปเนี่ย บางทีขนมันไปมุดอยู่ข้างใน แล้วมันอาจจะเกิดเป็นขนคุดได้ เกิดการเป็นรอยแดง ใช่ ที่มึงจะต้องไปแก้ทีหลังได้ ซึ่งมันก็ถ้าไม่ได้วัดว่าเรื่องแค่ว่า มึงต้องการความสวยงาม ต้องการให้แบบโอ้โหจิ๋มเนียนเลย มันเนียน เลยเนียนไปเลยอย่างเงี้ยอย่างพวกผู้ชายอย่างเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นต้องเนียนมาก คุณใช้เป็นการโกนเนี่ย แต่เป็นโกนแบบจากเครื่องแบตเตอรี่เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับการ ใช้คำว่าเล็มแล้วกัน เราใช้คำว่าเล็มดี คื ก อ ว่า ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไอ้แบตเตอรี่แบบเนี้ยมันคือการเล็ม เล็มขน มันไม่เหมือนการเอาใบมีดโกนมาโกน า คือถ้าเอาใบมีดโกนมาโกนมันเหมือนโกนหนวดนั่นแหละ คือแบบเขาเรียกว่าคลีนเชฟอ่ะ อ่า มันจะไม่เห็นเป็นตอเลย มันจะเรียบเนียนเลยเวลาคนเอามือมาถูมันจะเรียบเนียนเลย อ่า แต่ว่า
การที่คุณใช้แบตเตอรี่ยนไปเล็มเนี่ย คือยังไงตัวแบตเตอรี่ยนมันมีรองหวีอยู่แล้วขั้นต่ำเนี่ยมัน1 มิล นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยังเหลือเป็นตออยู่ แต่ไอการเหลือเป็นตอนั่นน่ะมันเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่ามันไม่ทำให้มันเกิดขนคุด มันไม่เกิดการระคายเคือง หรือว่ามันไม่เสี่ยงที่จะเป็นบาดแผล ใช่ อันนี้ ใช่ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีกว่า อันนี้ดีกว่า ก็ควรจะมีติดมือเอาไว้1 อันนะฮะ พี่หมื่นก็มีติดมือเอาไว้ในการพาเผด็จศึก ผมมั่นใจว่าณวินาทีนี้เนี่ยที่พี่หมื่นเขาส่งภาพและโลเคชันมาให้โบเนี่ยแน่นอนว่าในกระเป๋าพี่หมื่นก็ต้องมีไข่กรูมิ่ง1 อัน ไม่แน่พี่หมื่นอาจจะเล็มไปก่อนที่จะไปเผด็จศึกแล้ว ก็ควรจะนะแต่คราวที่แล้วพี่หมื่นเล่าพี่หมื่นบอกว่าเอาไข่กรูมิ่งไปแต่ว่าไม่ได้เล็มเพราะว่าอาจจะตื่นเต้นพี่บอกอาจจะเซลเกิน ก็เลยลืมนะแต่ว่าแนะ เรียก นำ ว่า นะ ตอน ฮะ นั้นอาจจะลนไม่ได้เตรียมตัว แนะนำทุกคนก็ลองดูผู้ชายอย่างเราไม่ใช่ว่า อะไรยังไงก็ได้นะ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำให้กับคู่เราได้ ให้ดูเราดูสะอาดไม่มีกลิ่นนะ ลองดู อุ๊ยโหเพิ่งอัปเดตเมื่อนาทีที่แล้วเลย ทำไมพี่บวง พี่หมื่นส่งข้อความมาบอกว่าปลอดภัย จบแล้ว จบภารกิจ จบแมตช์ละโอเคแล้วทำภารกิจเรียบร้อย Mission Success Mission complete เออ ต้องรายงานพี่บวกด้วยว่าไอ้เหี้ยผมไม่เข้าใจ แล้วคนอื่นน่ะ ไม่ก็ตอนนี้อยู่ไทยไง แล้วกูเป็นคนที่แบบว่าพี่หมื่นเขาแบบ พี่ สนิ ชา ท ย ไงเขาก็พูดคุยกับกู แต่เขากำลังจะไป เผื่อ บ้าน ไว้ บ้านลุงจีก็บอกลุงจีก็ได้นี่ หรือว่าลุงจีไม่ค่อยอ่านแชท มันก็ได้อาจจะแบบส่ง 2 คนไง พี่เหมือนก็กลัวเกิน เออ เป็นคนที่ทั้งกลัวและเงียบในเวลาเดียวกันนะฮะ เรียกว่าก็รอบคอบไปแล้วนะ รอบคอบขอบคุณคุณ อะไรเนี่ย คัดกรองนะฮะสำหรับผู้สนับสนุนใหม่นะฮะ ยินดีต้อนรับสู่วิกบวง แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะที่อาจจะอ่านไม่ทันนะฮะ ขอบคุณครับ มีคนถามเยอะว่า จะมีโอกาสที่พี่หมื่นเขาจะมาออกกับเราอีกไหมพี่บวกหรือว่าต้องรอกลับนอร์เวย์แล้วโฟนอินขึ้นมาทีเดียว มันจะเป็นยังไงเนี่ย คือเอาตรงๆมันโลจิสติกมันไม่ได้อะคือต่อ อ่า ให้อยู่ไทยแล้วจะมาออกก็อาจจะมาในรูปแบบเดิมเหมือนกับแขกรับเชิญท่านอื่นๆน่ะ ก็คือมันก็ต้องใช้คอมอีกเครื่องหนึ่งเข้ามา คือผมคิดว่ายังไงเรามีโอกาสได้เจอพี่หมื่นแบบเต็มสูบ4 ชั่วโมงแน่นอน แต่ว่าจะเป็นวันไหนอันนี้ก็เดี๋ยวดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้พี่หมื่นมาเขาก็อยากจะปลดปล่อยความเป็นสัตว์ในตัวเขาให้เต็มที่ก็อาจจะใช้เวลาให้เต็มที่ อาจจะรอกลับไปแล้วก็ได้ หรืออะไรยังไงนะก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง เป็นหมื่นบีสโหมดช่วงนี้ ดักเยส สนุกนะพี่บงพี่หมื่นแม่งเล่าสนุกพี่บงได้กลับไปดูตอนที่วงตัดออกมา ดู สนุกชิบหายยังพี่หมื่นแม่งโคตรมันเลยว่ะ เป็นคนมีพรสวรรค์ในการเล่าเรื่องนะ เป็นคนที่น่าสนใจมากนะ ผมก็ รู้สึกว่าเข้าใจเลยว่าทำไมหลายๆ คนก็ติดตามพี่หมื่นนะพี่หมื่นก็เป็นคนน่าสนใจ เป็นเลเวอร์บอย แล้วบ่อยข่าวต่อไปพี่บวงยังอยู่ที่ต่างประเทศอยู่ อันนี้เป็นข่าวเศร้าที่อเมริกา พี่บวงเห็นไหม สาวยูเครน เกิดอะไรขึ้น ขึ้นไปนั่งในรถไฟ ไอ้ข่าวนี้ไม่เห็นฮะ ผมไม่เอาคลิปมาเปิดแล้วกัน แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยในโลกของพอดแคสต์ก็คุยกันเรื่องนี้เดือดมาก โจโรแกนก็เดือดสัตว์เลย เพราะว่ามันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 23 นะเขาเป็นชาวยูเครนที่หนีสงครามมากับครอบครัว เพิ่งมาอยู่อเมริกาได้แบบ อาจจะแบบไม่กี่ปีหรือไม่ถึงปีอ่ะแล้วเขาเดินเข้าไปใน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรถบัสหรือว่าเป็นรถไฟนะ แต่ว่ามึงไปกดดูได้เลย มึงจะเห็นเลยว่ากล้องวงจรปิดอ่ะมันถ่ายไว้คือ เด็กผู้หญิงเดินเข้ามาเปิดประตูปุ๊บเดินเข้ามาแล้วก็มานั่ง แล้วข้างหลังเขาอะมีผู้ชายคนดำอายุประมาณ34 ปีคนหนึ่งนั่งอยู่เด็กคนนี้ก็มานั่งอยู่ธรรมดาแล้วเอาว่ารถยังไม่ทันเคลื่อนตัวออกไปอ่ะอยู่ดีไอ้เหี้ยคนดำคนนี้แม่งถือมีดขึ้นมาแล้วแม่งกระซวกคอเลยสัสแอง คืออันนี้มีภาพกล้องวงจรปิดเลย มีภาพกล้องวงจรปิดแบบมูฟเลย แล้ว ไอ้ มัน เหี้ย ไม่ได้มีอินเทอร์แอคระหว่างกันก่อนนั้นเลย ไม่ได้มีการพูดคุยไม่มีอะไรเลย ไม่มีการพูดคุยไม่มีการสบตาไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยก็คือ ไอ้เหี้ยผู้ชายคนนี้เนี่ย เป็นคนที่เรียกว่า
โดนจับมาไม่ต่ำกว่า14 ครั้งเข้าออกคุกมาทั้งชีวิตอะพี่บวงไอ้เหี้ยคือแม่งมีปัญหา คือกูไม่เข้าใจว่าอายุ30 กว่ามึงเข้าออกคุก14 ครั้งได้ยังไงวะ มันก็แบบมีอาจจะเป็นกรณีเบากรณี3 เดือนอะไรที่แม่งนับหมดอ่ะมึงเข้าใจไหมไม่ได้แบบว่าติดยาวอ่ะมันไม่ได้เป็นกรณีฆาตกรรมทั้งหมดเงี้ยก็อาจจะเป็นปล้นบ้างจี้บ้างเฮียอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนึกภาพออกไหมมันเป็นข่าวเดือดก็เพราะว่า พอมีเหตุการณ์ที่ออกมาเนี่ย มันมีแค่สื่อบางช่องที่ลง แต่ว่ามันมีสื่อหลายช่องในอเมริกาที่เป็นสื่อใหญ่ด้วยนะ แล้วมึงควรจะตีแผ่ข่าวเรื่องแบบนี้ แต่ว่าสื่อหลายอันน่ะมันเงียบ แล้วคนมันก็เลยโจมตีว่า ไอ้เฮียมึงเป็นสื่อเลือกข้างเนี่ยมึงเป็นสื่อโวกเหรอวะมึงเป็นสื่อที่แบบว่า พอเป็นคนขาวโดนนี่มึงไม่คุย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนดำโดนทำร้ายหรือมีกรณีอย่างเงี้ยโอ้โหมึงตีแผ่เยอะเลยมันเป็นสื่อที่เหยียดเพศเหยียดเชื้อชาติหรือเปล่าเรซิซึมหรือเปล่า เรื่องนี้คนก็ออกมาเดือดกันแบบเดือดดาลมาก เพื่อกดดันให้ว่าทำไมการนำเสนอข่าวแบบนี้เนี่ยมึงยังต้องเลือกข้างเลือกสีผิวกันอีกเหรอว่าอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องเป็นประเด็นไหมแล้วก็สืบสาวราวเรื่องไปถึง ตัวอัยการที่คุมคดีของไอ้เหี้ยคนดำคนนี้ว่าไอ้เหี้ยทำผิดขนาดนี้มีประวัติว่ามึงมีปัญหาทางจิตด้วยมึงควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ทำไมมึงยังปล่อยแม่งมาอยู่ในสังคมอีกไอสัตว์ทำผิดซ้ำซากแบบนี้เนี่ย แล้วสุดท้ายมาถึงจังหวะเนี่ยแม่งไม่รู้อีโหน่อยเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่งจับตัวไปนะแต่ว่ายังไม่มีคำให้การออกมานะแต่สันนิษฐานของผู้คนน่ะก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของ racism แหละก็คือมึงเห็น เพราะว่ามึงไม่รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นคนชนชาติอะไรมึงดูออกได้อย่างเดียวว่าเขาเป็นคนขาว อันนี้คือที่มึงดูออกไม่มีอินเทอร์แอคชั่นไม่มีเหตุผลของการไม่รู้จักกันมาก่อนไม่มีอะไรเลย แล้วมึงก็แบบกระซวกคอเขาจนเสียชีวิต เราไม่ได้ปล้นไม่ได้อะไรด้วยคือแค่ฆ่าอย่างเดียวเลย คือมึงสมองมึงมันไปหมดแล้วไอ้เหี้ยแล้วคำถามที่เขาโยนกลับไปก็คือว่า กระบวนการยุติธรรมอ่ะมึงปล่อยให้คนแบบนี้มาอยู่ในสังคมได้ยังไง อันนี้คนมันแบบมันเดือดดาลมาก อันนี้คือเรียกว่าโมโหแล้วใช่ไหมไอ้ที่หนักกว่าพี่บวงไอ้สัตว์นี่ยังไม่จบ ที่หนักกว่าก็คือว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ มันมีคนอเมริกันจำนวนมากที่มันคลั่งชาติคล้ายๆหรือว่าเป็นแบบพวกบ้าสงครามอ่ะคือมึงซัพพอร์ตอาจจะด้วยอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นในเรื่องของเป็นคนดำที่เกลียดคนขาวเป็นเหยียดชาติเหมือนกันนะเหยียดสีผิวแต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งหรืออาจจะเป็นคนที่ซัพพอร์ตรัสเซียแล้วเกลียดคนยูเครนก็ได้มันอาจจะมีปนกันหลายกลุ่มแม่งตั้งกองทุนในเว็บ GoFundMe อ่ะพี่บวงเพื่อระดมทุนเอามาช่วยไอ้เหี้ยคนดำคนนี้เพราะว่าดีใจที่ไอ้เหี้ยคนดำคนนี้กระซวกคอผู้หญิงไอ้ซาด What the fuck หนักเหี้ยกูบอกให้แล้วคนจากที่แม่งเดือดกันอยู่แล้ว ตอนนี้คือแบบทุกพอดแคสต์อะแม่งต้องออกมาคุยเรื่องนี้ว่าแบบไอ้เหี้ยมันเลอะเทอะเกินไปมากจนมันก็เป็นจุดที่ดีที่ว่ามันเกิดการผลักดันให้ทางเจ้าของเว็บ GoFundMe ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไอ้แคมเปญระดมทุนช่วยไอ้เหี้ยคนดำคนนี้เนี่ยได้เงินไปภายในไม่กี่ชั่วโมงพี่บอกได้ไป$50,000แล้วนะแต่ว่าโดน GoFundMe ปิดแคมเปญนี้ไปเรียกว่าโดนปิดไปซึ่งผมเรียกว่าไม่ต้องถามเยอะผมว่าเหมาะสมแล้วไอ้สัตว์มันไม่ควรจะมีเที่ยแคมเปญมาระดมทุนเรื่องอะไรแบบนี้ก็เสรีอ่ะพี่บิ๊กความอิสระมากไม่ได้ไอ้เหี้ยมันต้องมีความเหมาะสมโอ้โหพี่บิ๊กอนุรักษ์นิยมนะแบบนี้โดนแล้วนะพี่บิ๊กอนุรักษ์นิยมนะมันไม่เกี่ยวกับอนุรักษ์นิยมเลยคือความอิสระมันต้องมีขอบเขตผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่มึงมีสติสัมปชัญญะมึงพอจะแยกออกได้ว่าอิสระภาพมันต้องมีขอบเขตถูกไหมล่ะก็ค่อนข้างหนักคล้ายๆกับไอ้ที่กรณีนั้นพี่บวงจำได้ไหมที่เราเคยคุยกันที่มันเป็นแม่คนขาวที่แม่งด่าเด็กผู้ชายคนดำนี่ก็ด่าไปซะแล้วมีคนระดมทุนมาให้ไม่เป็นล้านอันนั้นก็หนักอยู่นะพี่บวงพอๆกันแต่ว่ามันคนละสเกลอันนี้คือมันหนักกว่าแน่นอนมันดีกรีมันคนละดีกรีเลยก็ยังดีนะที่ทาง GoFundMe เขาจะ
เขาจะเอาแคมเปญนี้ลงอย่างรวดเร็ว ไม่งั้นมันจะสร้างความแตกแยกขึ้นไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยพี่บวง ถูกไหมล่ะ อืม มันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่จะต้องสนับสนุน อันนี้อีกข่าวหนึ่ง โอ้ยเฮียอย่าให้มันต้องเกิดเลย แล้วก็มันก็เตือนไปอีกถึงว่าเนี่ย เรารับรู้การเป็นเรซิซึมการเหยียบเชื้อชาติ การเหยียบสีผิวที่ประเทศอเมริกาเนี่ย คนไทย มึงต้องดูเป็นตัวอย่างว่า มึงเอาอารมณ์เข้าไปใส่กับอารมณ์อะสุดท้ายอะมันไม่มีทางออกมันมีแต่หนักขึ้นไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันไม่มีใครปลอดภัย ใช่ มันดูจะเป็นเหมือนอะไรที่โลกสวยมาก และที่หลาย ๆ คนก็พิมพ์ด่าผมมาเยอะว่าไอ้เหี้ยคนซ้ายแม่งโลกสวย คือไอ้เหี้ยเรื่องความเกลียดชังมึงจะให้ไปจบตรงไหน ผมก็ต้องถามไปอีกครั้งหนึ่งว่า มึงจะให้มันไปจบตรงไหน แล้วในสภาวะที่เรากำลังอยู่ในช่วงที่มีดาราอินฟูจำนวนมากสนุกสนานกับการปั่นกระแสข้างชาติเกลียดเขมรเหยียดเขมรแบบ เอาเฮียก็ดูมันเกลียดแล้วดิเราก็ต้องเกลียดมันกลับ ไอ้เชี่ยมึงฟังกูนะเพื่อน มึงเป็นคนที่โลกสายตามึงมันแคบมาก ไม่ใช่ความผิดมึงหรอก แต่กูไม่ใช่คนที่จะเป็นศัตรูกับมึง กูแค่จะเตือนในสิ่งที่กูเคยเป็นแบบมึงมาก่อน แต่ว่ากูอะเติบโตขึ้นมาแล้ว ว่ามึงต้องมองภาพรวมให้ออกแล้วแยกว่าอะไรคือความขัดแย้งระหว่างประเทศ อะไรคือเรื่องที่คนในประเทศมันไม่เกี่ยวข้อง มันไม่ควรจะไป อืม สนุกสนานตรงนั้น แล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่ามึงจะให้คนไทยกับคนเขมรมันเกลียดไปเลยเนี่ย มันจะมีแต่ปัญหากับปัญหาที่ตามมามากมาย สุดท้ายแล้วผมมองว่าเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศผลักดันให้ทางการเมืองมันแก้ไขอย่างสันติเจรจา แล้วไอ้เรื่องว่ามันจะมีการขนคนมาตีกันเรื่องทหารก็ให้ทหารเข้าไปแก้ไข แต่เราในฐานะประชาชนน่ะ มึงอยากจะแก้ไขเรื่องพวกนี้ได้ มึงต้องพยายามลดเทรนด์ของการเหยียดหยาม เหยียดชาติ กระแสนางงามกระเทย กระแสวัฒนธรรมที่ยังคอมเมนต์กันไปมาเนี่ย แยกให้ออกแล้วพูดคุยกันให้มันมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ผิดเรื่องไหนก็ว่ากันไปตามผิด เคลมเรื่องไหนอย่างไม่เหมาะสมก็เอาหลักฐานมา แต่ว่า มึงอย่าให้สองชาติมันต้องมาเกลียดกัน เอาแบบว่ามึงเป็นเขมรนะ มึงออกมาจากประเทศกู มึงเป็นเขมร มึงเป็นคุณครูในไทย มึงไปสอนเด็กเขมรนะ มึงไปสอนที่เขมร อะไรอย่างเงี้ยคือสมองมึงไปหมดแล้วไอ้เหี้ยนะ ผมขอย้ำเตือนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ดูอย่างอเมริกาเป็นตัวอย่าง เป็นถึงขั้นที่ว่า ไอ้สัตว์นั่งอยู่เฉยมึงก็โดนแทงอย่างเงี้ยมันไม่ได้เว้ยเพื่อนนะพี่บุ๋มจะเติมไหมเรื่องเนี้ย โอ้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าสลดนะ อืม ก็เป็นปัญหาในหลาย ๆ ประเทศอะ อืม ประเทศเราเองก็มีปัญหานี้ แต่ว่า ใช่ มันก็ไม่หนักเท่าเขา ซึ่งมันก็ยังดี แล้วก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกอะตอนนี้มันไม่หนักเท่าเขา แต่ก็มันไม่ใช่ว่าเราจะให้อารมณ์เป็นตัวขับเคลื่อนเป็นที่ตั้ง เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้อารมณ์เรามันเป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้เราก็หนักเท่าเขาแหละ ใช่คืออ ม ผมมอง ต้อง ว่า ใช้สติกันให้มาก สถานการณ์ของไทยเขมรเราเนาะมันยังอยู่ต้นทางมาก ผมว่าความเกลียดชังมันยังไม่รุนแรงมากเว้ย มันยังพอห้ามปรามพอพูดคุยได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครออกมาเตือนเลย มันก็จะยิ่งถล่ำลึกเข้าไปเรื่อยๆนะอืม อีกอันหนึ่งพี่บวงเหตุการณ์ยังอยู่ต่างประเทศอยู่ยังไม่เข้ามาไทยเลยในวันเนี้ย อืม การพบกันของผู้นำระดับโลก เนื่องใน อืม วาระโอกาส ครบรอบ 80 ปี การสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่กรุงปักกิ่งที่ประเทศจีนเป็นคนจัด อืม สืบเนื่องไปจากที่ว่ามันก็อาจจะเป็นวันชาติด้วยที่ท่านศรีก็เอารถถังเอาเครื่องบินโอ้โหออกมาเรียกว่าอลังการงานสร้างถ้าใครไปดูนะโอ้โหคือแบบเชียร์ทหารแม่งเหมือนโรบอทอะแม่งเป๊ะแม่งสวยมาก แล้วก็มีภาพที่ท่านศรีท่านคิมแล้วก็ปูตินที่อะไรเงี้ยมายืนตบมือกันมีผู้น อืม ำหลากหลายประเทศไป แต่ว่ามันมีช็อตเด็ดที่มันเป็นข่าวออกมาพี่บงเห็นป่ะไม่รู้ เป็นช่วงที่ ยังไม่เห็น ท่านผู้นำเขาลืมปิดไมค์แล้วเขาคุยกัน มันมีช็อตหนึ่งคือพอโบกมือทักทายบนงานพิธีเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมเขาลงมาจากจากแท่นโพเดียมมาเนี่ย
สีกับปูตินก็เดินกัน แล้วก็เดินคุยกันแบบส่วนตัวแต่ว่าไมค์ไม่ได้ปิดพี่บวงแล้วนักข่าวได้ยินกันทั่วโลกเลยไอ้เหี้ยแล้วก็เขามาเขียนข่าวบทสนทนาที่เขาคุยกันน่ะก็คือว่าเหมือนท่านสีกับปูตินก็คุยกันประมาณว่าเฮ้ยนี่คุณรู้หรือเปล่าว่า เราอาจจะมีอายุกันไปถึงประมาณ150 ปีนะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์ปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอายุยืนไปได้150 ปีบวกนะอะไรเงี้ยแล้วท่านปูตินก็บอกผมก็ได้ยินมาประมาณนี้เหมือนกันนะก็เรียกว่าน่าสนใจนะประมาณนี้ล่ามก็แปลด้วยเฮียอะไรเงี้ยคนก็ฟังกันชิบหายไปโปกเลยแต่ว่าตัวท่านผู้นำเนี่ยไม่รู้ว่าไมค์ไม่ได้ปิดเอาก็เป็นข่าวเลยพี่โบเฮียนักข่าวก็มาเขียนกันใหญ่โตเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นข่าวให้ดูเล็กๆน้อยๆนะนี่นะพี่วง อันนี้จาก BBC News เลยนะปูตินสีจิ้นผิงคิดอะไรบางอย่างอยู่หรือไม่จากบทสนทนาเรื่องการปลูกถ่ายอวัยวะเพื่อการเป็นอมตะไอ้เชี่ย เขาตีข่าวเป็นเขาว่าเป็นอมตะเลยเหรอมันก็เขียนเวอร์เกินไปไอ้เหี้ยก็คุณก็ลองอ่านแล้วก็ใช้วิจารณญาณนะเนี่ยภาพข่าวนะท่านปูตินนะแห่งรัสเซียกับสีจิ้นผิงแห่งจีนพูดคุยกันเรื่องการใช้ปลูกถ่ายอวัยวะเพื่อช่วยให้มนุษย์มีอายุยืนยาวขึ้นขณะที่ไมโครโฟนยังเปิดอยู่ภาพข่าวก็ค่อนข้างคุยกันมาเมื่อกี้ที่ผมก็มีพูดให้ฟังแล้วนะก็เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าในศตวรรษนี้มนุษย์อาจมีอายุยืนถึง150 ปีแล้วก็มีการยิ้มแล้วก็หัวเราะกันเล็กน้อยของท่านผู้นำ2 คนซึ่งคิมจองอึนเนี่ยเดินตามอยู่ข้างหลังได้ยินทั้งหมดเลยแต่ว่าไม่พูดอะไรก็เดินฟังท่านคิมกูอาจจะว้าวก็ได้เพราะว่ามันเทคโนโลยีอาจจะไปไม่ถึงที่นั่นนะแล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นของคนที่ฟังข่าวนี้ว่าเนี่ยเฮ้ยการปลูกถ่ายอวัยวะมันไปถึงไหนแล้วในปัจจุบันนี้ในช่วง30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานบริการโลหิตและปลูกถ่ายอวัยวะแห่งชาติ NHS Blood and Transplant ของราชอาณาจักรเนี่ยก็บอกว่านวัตกรรมตรงนี้เนี่ยเราได้ช่วยคนไปมากกว่า100,000 คนแล้วนะก็คือมันก็มีความสำเร็จทั้งหลายๆส่วนนะไม่ว่าจะเป็นส่วนยากๆอย่างหัวใจก็มีความสำเร็จไปแล้วเราเคยพูดกันผมเคยเอาข่าวมาอัปเดตนานแล้วนะหรือว่าอาจจะเป็นตับเป็นไตเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางอันนี้ใครอยากจะไปอ่านก็ไปกดอ่านดูนะมีพูดถึงว่าความเป็นไปได้ของการเป็นอมตะมันมากน้อยแค่ไหนในยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ผมสนใจคืออันนี้พี่บังอันนี้มีพูดถึงคนนี้ด้วยไบรอันจอห์นสันนะไบรอันจอห์นสันก็เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่จำได้ไหมเขาเคยทำโปรเจกต์ที่จะแบบลดอายุขัยตัวเองแต่สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ล้มเลิกไปแล้วเพราะว่าเฟลไอยากดภูมิที่เขาหวังว่าพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะชะลอการเสื่อมของเซลล์เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงนั้นจริงแต่กลายเป็นว่ามันไปทำผลร้ายส่วนอื่นกับร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเขาก็เลยหยุดไปแล้วก็มีการตรวจสอบเรื่องนึงอันนี้ไปกดดูเพิ่มเติมได้แล้วเขาก็มีพูดถึงเนี่ยคุณป้าคนนี้เป็นหลักฐานในยุคปัจจุบันว่าบุคคลที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกที่มีการบันทึกเนี่ยคือผู้หญิงท่านนี้พี่วงนี่บุคคลที่มีอายุยืนยาวที่สุดได้รับการยืนยันคือหญิงชาวฝรั่งเศสชื่อชานเกามองซึ่งมีชีวิตอยู่ถึง122 ปีคือมีอายุอยู่ระหว่างปี1875ก่อนสงครามโลกครั้งที่1จนถึง1997ก็คือเราอายุ7 ขวบพี่บวงเป็นภาพถ่ายของชานเกามองเนี่ยขณะกำลังสูบบุหรี่ในวันเกิดครบรอบ117 ปีของเธอซึ่งเป็นภาพที่ได้รับความสนใจอย่างมากเนื่องจากเธอถือเป็นบุคคลที่มีอายุยาวที่สุดในประวัติศาสตร์นะแล้วก็อยู่หลังจากนี้ไปอีกประมาณ5 ปีก็เสียชีวิตนะครับไปอ่านข่าวเพิ่มเติมได้ก็เรียกว่าเฟี้ยวฟ้าวนะคนที่อายุยืนที่สุดในโลกนะฮะก็จะมีสูบบุหรี่บ้างเล็กน้อยถ้าไม่เยอะเกินก็น่าจะไม่แย่มากแต่มันขึ้นอยู่กับคนด้วยแหละขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนในการรับได้เรื่องพวกนี้พี่บ่วงคำถามคือพี่บ่วงคิดว่านวัตกรรมของเราในตอนนี้เนี่ย
เป็นไปได้ไหมที่ท่านสีกับปูติน ซึ่งเขาอายุน่าจะใกล้ๆกันผมว่าน่าจะประมาณ72 วัยประมาณนี้นะ อืม จะอายุไปถึง150หลายคนเขาถกเถียงนะว่า ท่านผู้นำอาจจะคุยเล่นโอ้อวดเกินจริงหรือเปล่า มันทำได้จริงหรือเปล่าวะ ซึ่งเราก็ไม่ใช่แพทย์เราคงตอบยากแต่ว่าในความรู้สึกของเราอะ150 ปีนี้ไอ้เหี้ยหนักอยู่นะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่ส่วนสำคัญปะว่าเราจะอยู่ไปได้ถึง150 ปีหรือเปล่า อ่า ส่วนสำคัญคือมึงอยู่ในสภาพไหน คือถ้ามึงต้องนั่งรถเข็นตั้งแต่100 ปีแล้วอะ อืม เป็นกูว่าแม่งก็อยู่ปกติแบบว่า70-80ตายมันก็ไปต่างกันอะ ใช่ คือถ้าสมมติว่ามึงต้องนั่งแบบไปอย่างเงี้ย50 ปีอะ เป็นซอมบี้นะ กูไม่อยู่ดีกว่า ใช่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ไปแบบ150 ปีแล้วแบบก็มีกำลังวังชาเดินได้ ยังความคิดปกติสมองไม่เสื่อมอะไรแบบเนี้ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง อืม ใช่ไหมอืม กูก็ ใช่ เลยไม่รู้ว่ามันเขาหวังไว้ว่าเป็นแบบไหนอะแล้วแบบโอ้โหเป็นระดับผู้นำประเทศอะคือคนที่ให้คำปรึกษาทางการแพทย์เนี่ย มันก็เขาก็คงมีข้อมูลที่แบบมากกว่าเราแหละใช่เรื่องนี้ผมว่ามันคงจะต้องให้แพทย์ออกมาพูดคุย แต่ว่าอันนี้เราคุยกันแบบขำๆแบบเด็กแฟนตาซีอะไรประมาณนี้นะคือผมก็ไปนั่งคุยกับChatGPT มาพี่บ่วงถึงความเป็นไปได้ ซึ่ง ChatGPT บอกว่า โอกาสมันยังยากมากนะพี่บ่วง การที่ว่ามึงมีนวัตกรรมในการปลูกถ่ายอวัยวะ แล้วมึงคาดหวังว่ามึงจะมีอายุไปถึง150 ปีแบบที่ว่า มึงยังฟังก์ชันยาก เพราะว่ามึงอาจจะเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ1 อวัยวะได้ แต่ว่ามึงอย่าลืมว่าซิสเต็มมึงมันพังหมดแล้วพี่บ่วงหรือเปล่าไหม ใช่ปัญหาคือ DNA DNA มึงมันระเบิดเรียบร้อยแล้ว มึงจะปลูกถ่ายอีกกี่รอบคือ DNA มึงไปแล้ว DNA มันอยู่ทุกส่วนของร่างกายก็คือร่างกายมึงแตกสลายแล้วคือการที่มึงจะมีอายุที่ยืนยาวได้ที่ผมนั่งคุยกับ ChatGPT เนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบมากที่มันจะต้องมีการพัฒนาไปส่วนสำคัญเป็นเรื่องของ DNA แล้วก็การเสื่อมสลายของเซลล์โดยทั่วไปมันเหมือนกับว่ารถมึงสภาพมันเก่ามากแล้วมึงอาจจะพอเปลี่ยนล้อได้นะมึงพอจะเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้นะแต่ว่าถ้าสายไฟหรือท่อเหียอะไรมันแตกหมดแล้วนะบางทีส่วนนั้นมันอาจจะยังเปลี่ยนไม่ได้ไงซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเราอาจจะเป็นเรื่องของระบบประสาทหรือว่าหลอดเลือดอะไรของเราอะไรเงี้ยนะมันยังเป็นพาร์ทที่มันยากมากๆซึ่งChatGPT มันก็มีเนี่ยว่ามันถามผมว่าคุณจะให้ผมทำไทม์ไลน์ในการคาดการณ์การยืดอายุขัยของมนุษย์ไหมเขาบอกว่าในปีปัจจุบันนี้เนี่ยพอจะผลักดันให้อายุเฉลี่ยมันไปถึง90 ปีได้อันนี้พอเป็นไปได้แต่ว่าถ้ามึงไล่ไปดูเนี่ยเขาจะบอกแล้วว่ามันมีหลายส่วนสำคัญมากๆโดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่คุณไบรอันจอห์นสันเมื่อกี้เนี่ยเขาทำมันเป็นเรื่องที่มันจะเป็นตัวแคร็กนะคือถ้ามึงสามารถหาวิธีการที่จะทำให้เซลล์มันมีการชะลอตัวได้เนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นจุดสำคัญซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มียาที่มันเวิร์กตรงนั้นแบบไม่มีผลข้างเคียง 100% ไงมันเลยเป็นจุดสำคัญมันไม่ใช่ที่ว่ามึงปลูกถ่ายอวัยวะได้แล้วมึงจะแบบแฮปปี้อะไรมาเนี่ยเพราะฉะนั้นในมุมมองของ ChatGPT บอกว่าสิ่งที่โปรตินกับท่านสีพูดมาเนี่ยยากถ้าเกิดว่าจะเอาได้เนี่ยมันอาจจะต้องเป็นเทคโนโลยีในปี 2100 พี่บวงไม่แต่ว่าอันนี้มันค่าเฉลี่ยหรือเปล่าคือเราไม่ได้พูดถึงแบบคนที่แบบรวยมากๆที่มีเงินเป็นถุงเป็นถังสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่คนทั่วไปเข้าไม่ถึงไหมอันนี้พูดถึงตัวคนรวยด้วยพี่บวงเพราะว่าเรากำลังดูว่าขีดจำกัดของเทคโนโลยีตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ยเขาก็บอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ย2025เนี่ยที่เราพอทำได้คือยารักษาโรคที่ดีๆกับการปลูกถ่ายอวัยวะแล้วเขาคาดการณ์ว่าอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยยาชะลอวัยมันอาจจะพอใช้ได้นั่นหมายความว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยยาชะลอวัยมันยังใช้ไม่ได้พี่บวงมันยังไม่เวิร์กมันจะต้องมีเทคโนโลยีที่มันสามารถแคร็กอะไรได้มากขึ้นซึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงจะทำสเต็มเซลล์ดีๆการพิมพ์อวัยวะเทียมแบบพอแบบใช้ได้จริงเลยเนี่ยมึงอาจจะต้องไปถึง2050นะแล้วเนี่ยถ้ามึงหวังว่าจะแก้ยีนเนี่ยอาจจะต้องไปถึง 2,100 นะ
มันไม่ใช่ อื แค่ว่า ม มึงรวยแล้วมึงทำได้ไหม คือ วิทยาศาสตร์เรามันไปถึงไหนแล้ว ณ ปัจจุบัน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการคาดการณ์จากบทความโดยรวมนะ มันไม่ใช่แฟกต์นะ ก็เรียกว่าคุยกันแบบสนุกๆนะ แต่ว่า คือผมคิดว่านั่น อื แห ม ละ คือตัวปัญหามันคือ DNA อืม ร่างกายมนุษย์อะ DNA มันก๊อบปี้ตัวมันเองเรื่อย ๆ ใช่เปล่า ใช่ แต่ว่ามันไม่ได้ก๊อบปี้มาแบบเพอร์เฟกต์ อา แล้วพอมันก๊อบไปเรื่อย ๆ คือสุดท้ายคือ DNA มันก็เรียกว่ามันพังแล้วอะ อืม เนื้อหนังแล้วมันก็เหี่ยว มันก็ร่างกายมันก็ไม่มีประสิทธิภาพ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือบนโลกเนี้ย มันมีสัตว์ที่ตัว DNA มันก๊อบปี้ไปแบบเพอร์เฟกต์นะ มีเหรอพี่หมวก? ไอ้พวกสัตว์ที่ มีพวกสัตว์ที่เป็นอมตะไง อะไรวะ? พวกสัตว์ที่แบบว่าอยู่ตามธรรมชาติเป็นอมตะไม่โดนแดกอะ แบบกุ้ง lobster อะไรอย่างเงี้ย ถ้ากูจำไม่ผิดอะ เฮ้ย คือ จริ กุ้ ง ง เปล่าเนี่ย? lobster คือ โดยธรรมชาติแม่งไม่ตาย มันจะตายได้จาก 2 อย่าง ก็คือ โดนแดก มึงโดนแดก หรือสุดท้ายแล้วอะ ข้างในมึงโต แต่ว่ากระดองมึงโตไม่ได้มากกว่านั้นแล้วอะ แม่งตาย เฮ้ย เพราะว่า lobster อะมันต้อง เขาเรียกว่าอะไร มันต้องโม้อะ ไอ้โม้มันอะไรนะ ภาษาไทยอะ? โม้เย็ดม้า ไม่ใช่ โม้เย็ดม้า Boss ที่พวกสัตว์ที่มันเป็นสัตว์กระดองแข็งมันต้องทำอะ ภา ล ษา อก ไทย คร มั าบ นใช้คำว่าอะไร ล นะ อกคราบ ลอกคราบ มันต้องลอกคราบ อา แต่ว่าพอมันตัวใหญ่จนถึงจุดหนึ่ง จนมันลอกคราบไม่ได้แล้วอะ ข้างในมันยังโตอยู่อะ แม่งก็ อา ตาย อ๋อ โอเค ไอ้สัตว์จำพวกเนี้ย มันเป็นสัตว์ที่แบบว่า DNA มันก๊อบปี้ตัวมันเองไปได้เรื่อย ๆ โดยที่ DNA แม่งไม่พังอะ แม่งก๊อบไปแบบ 100% หรือมันอาจจะก๊อบไปแบบ 99.99% อะไรอย่างเงี้ย อา ซึ่ง ๆ ๆ ตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่า คือนักวิทยาศาสตร์เขาไปวิจัย แล้วทำความเข้าใจว่า เฮ้ย ทำไม DNA พวกนั้นมันถึงสามารถก๊อบปี้ตัวเองไปได้จนแบบว่าแม่งแบบแทบจะเพอร์เฟกต์ แล้วมันเอามาปรับใช้กับมนุษย์ได้ มันก็มีความเป็นไปได้ที่มนุษย์มันจะอยู่ไปได้แบบยาวนาน โดยที่มึงไม่ต้องมานั่งปลูกถ่ายอวัยวะเหี้ยอะไรเลย เพราะว่า DNA มึงมันไม่ได้เสื่อมสลายแต่แรกอยู่แล้ว เช มึงก็อยู่เป็ี่ย นหนุ่มไปแบบนี้ไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็พิมพ์มาว่า อืม แมงกะพรุนนี่ถือว่าเป็นตัวโหดนะ อา แมงกะพรุนก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง คือแมงกะพรุนแม่งไม่ได้แค่อยู่ไปเรื่อย ๆ แมงกะพรุนแม่งโตขึ้น แล้วแม่งก็เด็กลง แล้วแม่งก็โตขึ้น แล้วแม่งก็เด็กลง เป็นไซเกิล ไอ้เชี่ย เริ่มน่าสนใจว่ะ มันเป็น คือมันก็แบบ มันเป็นความมหัศจรรย์ทางด้านชีววิทยานะ อืม เชี่ย พี่หมวกอยากอยู่ไปถึง 200 ไหม? อ้าว ก็อยากนะ ถ้าสมมุติอยู่ไปได้แบบแข็งแรงอะ โอ้โฮ เชี่ย ถ้าอยู่ไปถึง 200 ปี ตอนนั้นเกมแม่งน่าจะสนุกมาก ๆ อะ เชี่ย คือมึงลองนึกภาพว่ามึงเล่น Path of Exile แต่มึงเข้าไปเป็นตัวละครในเกมจริง ๆ อะ มึงไม่ได้มานั่งบังคับด้วยคอมอะ กูว่ามันก็คงจะเป็นอะไรที่แบบ แม่งน่าสนุกมาก ๆ สำหรับแบบ gamer อะ Surrogate นะ ก็คือร่างจริงเป็นง่อย แล้วก็ไปมันอยู่ในจินตนาการ เฮ้ย แบบนั้นก็ไม่เอานะ กูว่าแบบนั้นมันก็ไม่สนุก มันต้องแบบว่ามันเป็นร่างกายเราไปเลยที่มันแข็งแรงอะ อ้าว มันเหนื่อย มันก็ขีดจำกัดในการเล่นเกมมันก็จะน้อยพี่หมวก ถ้าเกิดร่างกายเราอ่อนแออะ ใช่เปล่าล่ะ? อ้าว มันก็ต้องแบบว่ามีช่วงแบบออกกำลังกายไง อ๋อ ต้องมีนะ ต้องมี routine นะ ต้องแบบอยู่เหมือนแบบเข้าค่าย ซ้อมก่อนแข่งเกม คราวที่แล้วเรายังพูดกันถึงเรื่องแบบว่า เอาไว้อนาคตสังคมเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ แล้วจะมีปัญหาอยู่เลยนะ อา ใช่ไง อืม ก็ไม่มีใครอยากให้คนอื่นแก่ แต่ตัวเองอะอยากอยู่ไปตลอด ก็คืออยู่ไปยาว ๆ ไง แต่ไม่อยากอยู่ไปแบบแก่ไง เหมือนที่พี่บุ๋งพูดอะ คือ ไอ้เหี้ย มึงอยู่ไป 150 แต่มึงนอนเป็นซอมบี้ มันไม่มีประโยชน์ ไอ้เหี้ย นึกภาพออกไหม? จะอยู่ไปอย่างนั้นทำไมอะ? มันก็ต้องอยู่แบบกระเจี๊ยวยังเข่งอะ ถ้าเกิดว่ากระเจี๊ยวยังเข่งก็โอเค คือ อืม อายุขัยมันควรจะไปพร้อมกระเจี๊ยว ถ้ากระเจี๊ยวหยุดเข่งเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์แล้วที่จะอยู่ไปมากกว่านั้น อ้าว แล้วถ้ากระเจี๊ยวยังแข็งอยู่ แต่ว่าสมองมึงแบบว่าเริ่มเสื่อมแล้วอะ? โอเค ก็อย่างน้อยกระเจี๊ยวก็ยังเข่ง อืม ใช่เปล่าล่ะ? ก็จริง ข่าวต่อไปนะพี่บวง ข่าวต่อไปเป็นข่าวจากพี่เดวิด พี่เดวิด คนโปรดของพี่บวงครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ แกเป็น Influencer ท่านหนึ่งที่รู้จักกัน 2 วันที่ผ่านมาผมเห็นเลยโพสต์ของพี่เดวิด ขึ้นโพสต์เลยว่า อืม เขาได้รับข่าวเร็วข่าวด่วนมาจากทางฝรั่งเศสว่า ตอนนี้เนี่ย อืม โรงพยาบาลฝรั่งเศสได้รับจดหมายด่วนจากทางรัฐบาลให้เตรียมการรับผู้ป่วยจำนวนมากในต้นปีหน้า 2026 อ้าว เพราะอะไรอะ? เพราะพี่เดวิดบอกว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 แล้วบอกว่า อืม
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะทุกคนนี่มาจริงนะทุกคน ไอ้เชี่ยกูบอกให้ว่าไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคนแม่งกดไลค์เป็นหมื่นพี่ผมว่าเพราะว่าพี่เดวิดเขามาพร้อมกับหลักฐานพี่บอกมาพร้อมกับตัวเอกสารของทางโรงพยาบาลฝรั่งเศสนะก็เรียกว่าคนก็แตกตื่นกันในระดับหนึ่งว่าความซีเรียสจริงจังของการมาของสงครามนี่มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่เดวิดถึงออกมาพูดเองแต่ว่าผ่านไปแค่2 วันพี่บ่วงนี่มีอีกเพจหนึ่งออกมาบอกว่าอันนี้มาจากทางเว็บโคแฟกบอกว่าเนื้อหาที่ตรวจสอบโพสต์ Facebook ระบุรัฐบาลฝรั่งเศสสั่งโรงพยาบาลเตรียมรับผู้ป่วยจำนวนมากจากสงครามช่วงเดือนมีนา69ก็คือปีหน้าสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยผลตรวจสอบข้อเท็จจริงระบุเนื้อหาจริงบางส่วนสื่อรายงานข่าวรัฐบาลฝรั่งเศสสั่งเตรียมความพร้อมจริงแต่เรื่องการเกิดสงครามโลกเป็นการคาดเดาของผู้โพสต์ Facebook นี่เนื้อหาโดยสรุปเมื่อวันที่8กันยายนที่ผ่านมา Facebook เดวิดวิลเลียมโพสต์ข้อความว่าด่วนสำนักใน The Independent เผยเอกสารหลุดจากรัฐบาลฝรั่งเศสสั่งให้โรงพยาบาลทั่วประเทศเตรียมรับมือผู้ป่วยจำนวนมากเพราะสงครามช่วงมีนาคมปี2026สงครามโลกครั้งที่3ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วจริงๆทุกคนและเขียนข้อความเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่าทุกประเทศทั่วทวีปยุโรปกำลังเตรียมตัวสำหรับสงครามโดยที่ประชาชนส่วนมากไม่รู้เรื่องแต่ทางโคแฟกตรวจสอบแล้วพบว่าโพสต์ดังกล่าวอ้างอิงเนื้อหาจากรายงานข่าวของ Independent ที่พาดหัวว่า France order hospitals to be ready for war in 6 months time เผยแพร่วันที่3กันยายนก็คือเร็วๆนี้นี่แหละซึ่งก็เป็นข่าวจริงนะกระทรวงสาธารณสุขของฝรั่งเศสเนี่ยสั่งการให้โรงพยาบาลต่างๆเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบทางทหารครั้งใหญ่ในเดือนมีนาคม69ซึ่งคาดการว่าจะมีผู้เข้ารับการรักษาในตัวโรงพยาบาลเนี่ย 10,000 ถึง 50,000 คนในช่วงระยะเวลา10 ถึง 180 วันแล้วสรุปข่าวจริงหรือข่าวไม่จริงตะกี้บอกตรวจสอบแล้วข่าวจริงไงเราอ่านไปเลยแคทเธอรีนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของฝรั่งเศสระบุว่ามีการเตรียมการจริงซึ่งเป็นขั้นตอนตามปกติจากสถานการณ์วิกฤตในบริบทระหว่างประเทศปัจจุบันเอกสารสั่งการลงวันที่18 กรกฎาคมระบุว่าฝรั่งเศสอาจเป็นแนวหลังของความขัดแย้งขนาดใหญ่และกล่าวถึงการจัดตั้งหน่วยแพทย์ใกล้ท่าเรือหรือสนามบินเพื่ออำนวยความสะดวกก่อนหน้านี้ทางฝรั่งเศสได้แจกคู่มือการเอาชีวิตรอดให้ประชาชนซึ่งเป็นคำแนะนำสำหรับการเอาตัวรอดในวิกฤตต่างๆรวมทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติวิกฤตทางด้านสาธารณสุขและภัยจากการสู้รบนะจากการตรวจสอบของโคแฟกพบว่ารายงานข่าวของ Independent ระบุถึงการเตรียมรับมือสงครามยุโรปโดยไม่มีคำว่าสงครามโลกครั้งที่3อีกทั้งยังมีก็คือจริงบางส่วนอีกทั้งจะมีคำอธิบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่บอกว่าการคาดการณ์วิกฤตและการจัดทำแผนเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขเป็นการปฏิบัติงานตามปกติของรัฐบาลที่มีหน้าที่ต้องประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นและเตรียมรับมือให้ความพร้อมดังนั้นการทำรายงานข่าวมาสรุปเป็นโพสต์สั้นๆใน Facebook และใช้ข้อความว่าสงครามโลกครั้งที่3ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วจริงๆโดยขาดคำอธิบายและรายละเอียดของข่าวประกอบอาจทำให้เกิดความตื่นตระหนกได้แม้ผู้โพสต์จะเขียนเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่าไม่สามารถทำนายอนาคตได้ว่าสงครามจะเกิดขึ้นจริงๆหรือไม่ก็ตามอันนี้ก็เป็นการอธิบายให้ชัดเจนเพราะว่ามันเกิดการตื่นตระหนกค่อนข้างพอสมควรว่าทางนั้นเนี่ยเขามีการจัดเตรียมโรงพยาบาลจริงแต่เป็นการจัดเตรียมโรงพยาบาลเพื่อรองรับว่าถ้าเกิดว่ามันมีคนจากทางยูเครนเนี่ยจะต้องผ่องถ่ายมาทางนี้เขาว่าก็ต้องเตรียมการรับมือเพิ่มขึ้นอะไรยังไง1 2 3 4คือเป็นการเตรียมการแต่ว่าพี่เดวิดบอกว่าสงครามจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะทุกคนมันก็อาจจะเป็นคนละเมสเสจแต่เป็นเรื่องที่ผิดไหมพี่บ่วงพี่เดวิดจะคิดอย่างนี้ได้ไหมหรือไม่ได้อะไรยังไงพี่บ่วงมองประเด็นนี้ยังไง
ถ้าจะให้พูดกันตามตรงแบบแฟร์ๆคือเราก็คุยกันอยู่บ่อยๆตลอดระยะเวลา1 ปีที่เราทำพอดคาสต์มานะแบบ เดี๋ยวพี่บิ๊กก็ถามผมบ้างเดี๋ยวผมก็ถามพี่บิ๊กบ้างว่าแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยมันเราจะเข้าใกล้สงครามโลกครั้งที่3เข้าไปขนาดไหนแล้วมันโอกาสจะเกิดมันขนาดไหน แต่ว่าที่เราพูดคุยกันมันคือเราพูดคุยกันบนคำว่ามันมีโอกาสจะเกิดไหมตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ แต่เราไม่ได้สรุปว่าแบบเฮ้ยเชี่ยเนี่ยคือแม่งเกิดสงครามโลกครั้งที่3แล้วแน่ๆหรือว่าอะไรยังไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในมุมหนึ่งคือถ้าจะคุยกันให้แบบแฟร์ทั้งกับพี่เดวิดด้วยกับทุกคนด้วยก็คือ สถานการณ์โลก1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่มันทำให้แบบเรารู้สึกว่ามันคุกกุ่นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่แบบการที่ยูเครนกับทางรัสเซียเนี่ยมันยังไม่จบไม่สิ้นสักที แล้วตัวตะวันออกกลางมันก็มีการปะทะกันมาตลอด แล้วก็ความดุเดือดเนี่ยมันก็มากขึ้นเรื่อยๆรวมถึงสถานการณ์ของผู้อพยพในประเทศต่างๆบริเวณยุโรปที่ไม่ใช่แค่ยูเครนที่มันก็ปะทุมากขึ้นเรื่อยๆแล้วในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแม่งก็ไม่ใช่แค่ยุโรปฝั่งแถบเซาท์อีสต์เอเชียก็คือบ้านเราเองกับเขมรก็มีอินโดนีเซียแม่งก็มีนะหรือแบบใกล้ๆฟิลิปปินส์แม่งมีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่คือถ้าคุณมานั่งกลางแผนที่ดูแม่งก็แทบจะครอบทั้งโลกแล้วนะ ทุกทวีปแล้ว ที่แบบว่าทุกที่แม่งเดือดอันนี้ยังไม่นับเรื่องของแบบว่าภัยธรรมชาติอีกที่แม่งเดือดขึ้นเรื่อยๆคือความเครียดมันเข้ามาทุกทางที่มนุษย์คนหนึ่งไม่จะรับได้ทั้งในเรื่องของการเมืองในเรื่องของความรุนแรงในเรื่องของแบบความปลอดภัยจากชีวิตและทรัพย์สินจากแค่ธรรมชาติมันคนมันเครียดสุดๆแล้วมันอยู่ในจุดที่แบบแม่งจะแตกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะมีคนตื่นตูมขึ้นมาจากการอ่านข่าวว่าแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยข่าวนี้แม่งมาคือแบบปีหน้าเนี่ยกูโดนแล้วผมก็พอจะเข้าใจได้ ผมก็จะไม่กล่าวโทษแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็อยากจะเน้นย้ำว่าเราก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ตั้งสติให้มากก็คือในมุมนึงเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมตัวเพราะว่าตัวฝรั่งเศสเองก็อยู่ใกล้ยูเครนเขาอยู่ใกล้เขามีส่วนแล้วยูเครนก็โดนน่วมจนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันบานปลายไปขนาดไหนในบริเวณยุโรปใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดก็เวเนซุเอลาก็โดน USA บุกปะใช่ไหมไม่เชิงบุกเพียงแต่ว่ามีการปะทะกันของทางทหารเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นความขัดแย้งมานานแล้วใช่ก็ไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแต่ว่ามันเรียกว่ามันก็ต้องมีการเตรียมตัวล่าสุดเนี่ยไอ้เชี่ยโปรตีนเอาคืนพี่บวงส่งโดนกามิกาเซ่เข้าไป800 ลำระเบิดสภายูเครนไอ้สัสคือก่อนหน้านี้ยูเครนเอาโดรนไปล่อเครื่องบินของรัสเซียแบบเสียหายไปแบบหลายพันล้านอาทิตย์ที่ผ่านมารัสเซียส่งคืนไป800 ลำพี่บวกคือรัฐสภาของยูเครนไฟไหม้คือแบบโดนนี่หนักอยู่คือผมคิดว่ายูเครนน่าจะยันไปได้อีกไม่เกิน2 ปีมันไม่ไหวแล้วพี่บวงถ้าไม่มีการแทรกของประเทศอื่นนะนาโต้หรือว่าทางประเทศทางยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมันฝรั่งเศสหรือโปแลนด์เนี่ยถ้าไม่ส่งเข้าไปช่วยแบบเต็มเบอร์นะเฮียไม่ไหวนะมันบอบช้ำมากแล้วว่ะสำหรับกูพี่บิ๊กว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีใครส่งแล้วยูเครนก็จะโดนรัสเซียกลืนไปก็คือยูเครนก็หายไปเลยแล้วตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเปลี่ยนแผนที่ใหม่มันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วพี่บวงเพียงแต่ว่าเรากำลังจะคุยว่าความเป็นไปได้อันนั้นมันมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับผมเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้เยอะสุดคือรัสเซียได้ดินแดนไปแค่นิดนึงส่วนหนึ่งสำหรับผมเพราะว่าด้วยศักยภาพของยูเครนแล้วมันสู้รัสเซียยากอยู่แล้วแต่ที่มันสู้มาได้ถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าหลากหลายประเทศใช้ยูเครนเป็นสนามรบก็คือประเทศทางยุโรปเขาก็กลัวกันหมดที่บอกเขาก็ไม่อยากให้มันเข้ามามากกว่านี้ถ้ามึงได้ยูเครนไปอ้าวเยอรมันมันก็เสียวฝรั่งเศสมันก็เสียวเพราะฉะนั้นทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยมันก็ซับพอร์ตตรงนี้เต็มที่คือถามว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เพราะรัสเซียนะที่มันเอาทหารจีนเอาทหารคิมเกาหลีเหนือมาช่วยในงานจริงๆหน้างานจริงก็มีทหารจากหลากหลายประเทศเขาเข้าไปเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เข้าไปเป็นทางการเท่านั้นแหละมันก็อยู่กันเต็มไปหมดแล้วตอนนี้นึกภาพออกไหมเป็นทรงประมาณนั้นก็คือมันยันกันไปเรื่อย
ทั้งสองฝ่ายก็ใช้เหตุผลเดียวกันนะ ใช่เหมือนกัน ที่รัสเซียบุกก็เพราะว่ายูเครนอยู่ใกล้รัสเซียเกินไปและที่อีกฝั่งส่งกองกำลังมาก็เพราะว่ารัสเซียอยู่ใกล้ยุโรปเกินไป ประมาณนั้นก็คือเป็นความกลัวซึ่งกันและกันนะก็เป็นการคานอำนาจกันของกองทัพทหารทางอเมริกานาโต้กับทางรัสเซีย ก็ยังเป็น อืม คือโอกาสที่กูคิดว่าเขาจะเอาไปทั้งประเทศอ่ะมันมีแต่มันน้อย ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้ว พอมึงตีกันจนไม่รู้จะคุยยังไงแล้ว มันก็จะกลับมาเป็นบนโต๊ะเจรจา แล้วพอมาเป็นบนโต๊ะเจรจาเนี่ย ถ้ายูเครนไม่เสียส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่เสียเลย มันขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายแล้วใครถือไพ่เหนือนะ อืม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องสงครามโลกครั้งที่ 3เนี่ย ผมยังยืนยันความคิดเห็นเดิมนะ ในการเดาของผมว่าโอกาสเกิดน้อยมาก มันไม่ใช่ยุคที่ว่ามึงเป็นผู้ดำเผด็จการแบบมึงสติหลุด นึกภาพไหมสมัยก่อนมันแบบว่า ความเหยียดเชื้อชาติความอยากเป็นเจ้าหนึ่งในโลกมันใหญ่มากอะไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ญี่ปุ่น หรือว่าเป็นฮิตเลอร์คือแบบไอสัตว์สมองแม่งไปหมดแล้วอะสมัยนี้มันท่านสีกับปูตินเขาก็เป็นคนมีความคิดความอ่านเขาก็ไม่ได้ต้องการจะเป็นเจ้าโลกขนาดนั้นนึกภาพออกไหมกูคิดว่า พอผู้นำมันไม่ได้สติหลุดหรือว่าสุดโต่งขนาดนั้นน่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเป็นสงครามภูมิภาคที่จะมีการขยายตัว แต่โอกาสจะไปเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3ที่แบบว่าโอ้ยมึงใส่กันแบบเต็มที่บุกยึดลุยกันเลยเงี้ยสำหรับกูมันยังเป็นอะไรที่ยากมากๆที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะถ้าว่าเอาตามนี้คือต้นปี2026เนี่ยกูว่ายังยากอยู่ ในมุมกูนะพี่บงมีความเห็นมั้ยล่ะหรือพี่บงคิดว่าต้นปีหน้านี่จบแล้วคิดว่ายากถ้าต้นปีหน้าไม่น่าจะเป็นสงครามโลก ยาก แต่ว่าถ้าใช้คำว่าสงครามยุโรปไม่แน่ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นสงครามยุโรปกับรัสเซียคือถ้าเกิดเป็นเกมนั้นก็มันจะเกิดขึ้นได้คือยูเครนโดนแบบยึดหมดเลย แบบว่าเผด็จศึกคือไม่มีการเมืองกันแล้วแม่งลุกเอาหมดเลย แล้วก็เป็นการปะทะกันของยุโรปแล้ว แต่สำหรับกูนะกูว่าก็ยังยากอยู่กูว่าแม่งจะจบกันตรงยูเครนนี่แหละในมุมกูจบกันตรงยูเครนนี่แหละแต่ก็เดาๆแหละ ใช่ เดานี้ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะฮะไม่ต้องตื่นตระหนกไปก็ค่อยๆพินิจพิเคราะห์ไปเรื่อยๆกับเหตุการณ์ทางการเมืองเรากลับเข้ามาเมืองไทยแล้วพี่บวกไอ้เหี้ยนี่คุยแต่ข่าวต่างประเทศเหรอก่อนที่เราจะไปข่าวใหญ่ข่าวการเมืองอีก1ครั้งเนี่ยเราคุยข่าวเล็กๆอีกอันหนึ่งที่ทางบ้านส่งมาพูดคุยสอบถามกันเยอะพี่บวกเห็นข่าวคนตัดหัวแมวไหมเห็นมี2บ้านทะเลาะกันบ้านหนึ่งมีไก่บ้านหนึ่งมีแมวบ้านที่มีแมวปล่อยแมวแบบว่าเลี้ยงเปิดไม่คุมขังแล้วก็ไปกัดไก่เขาตายเจ้าของไก่ก็เลยไปบอกบ้านแมวบอกว่าไอ้ซาดแมวมึงมากัดไก่กูมึงควบคุมแมวมึงหน่อยแต่ว่าไม่ได้รับการร่วมมือที่ดีนะแมวก็ยังมากัดไก่เขาอยู่เจ้าของไก่ก็เลยตัดหัวแมวประจานวางไว้แต่หัวแมวเอาตัวไปทิ้งแต่ว่าไอ้เชี่ยมึงเห็นแต่หัวแมวอยู่บนพื้นเพื่อแล้วเจ้าของไก่ก็บอกให้สัมภาษณ์ว่าเพื่อเนี่ยเขาจะได้รับบทเรียนอะไรประมาณนี้ไอ้เหี้ยนาคซาดก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วคนก็เถียงกันว่าความเหมาะสมมันอยู่ตรงไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วคนจะประณามคนที่ตัดหัวแมวเจ้าของไก่อันนี้จะเป็นก็แมวมันน่ารักเสียงส่วนใหญ่พี่บอกกลับมาเรื่องเดิมอีกแล้วเรื่องของรักเราไม่เท่ากันที่เราเคยคุยเรื่องความรักของมนุษย์ต่อสัตว์หรือว่ามันมีอะไรที่มันน่ารักให้ทำไงได้ไปตัดหัวมันได้ไงเรื่องเดิมไก่ช่างหัวแม่งดีสัตว์แต่ว่าแมวมันน่ารักได้ไหมพี่บอกหรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นแฟกต์จริงๆที่ว่าเชี่ยมันก็ปกติว่าก็เหมือนกับเรายังแวลูลูกเรามากกว่าสัตว์เลี้ยงแล้วการที่เราแวลูสัตว์เลี้ยงบางชนิดมากกว่าสัตว์กินเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลแล้วเปล่าคนเขาก็เถียงกันเราจะเอาว่า
เอาไก่มาเท่าแมวไม่ได้ หรือว่ามันยังไงว่าเรื่องนี้มันต้องดูไงว่ามันยากอ่ะ คืออันเนี้ยกูจำได้ว่ากูก็มีพูดไปในตอนสตรีม พี่บอกพูดเรื่องแมว ตอนสตรีมกับกูก็บอกว่า ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นแมวอ่ะ คุณคิดว่าคุณโดนยาเบื่อกับคุณโดนตัดหัวอันไหนแม่งทรมานกว่ากัน คือแน่นอนว่าการโดนตัดหัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันกราฟิกไงมันเป็นอะไรที่มันดูโหดเหี้ยม แต่กูคิดว่าในความเป็นจริงอ่ะกูว่าโดนวางยาเบื่อแม่งน่าจะทรมานมากกว่าโดนตัดหัวนะถูกปะ มันก็ใช่พี่บงแต่ว่าแมวมันคิดแบบนั้นไม่ได้ไงมันก็เลยแต่คนมันก็ไม่สนใจคนมันก็ดูแค่ว่าแบบเฮ้ยมึงตัดหัวเลยเหรอ กับแบบเฮ้ยทำไมมึงต้องวางยาเบื่อวะคนไม่ได้สนใจเรื่องทรมานแต่คนสนใจเรื่องภาพที่ออกมาใช่ใช่ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นกูว่ามันก็ตรงกับความต้องการของเจ้าของไก่นะก็เจ้าของไก่ต้องการแบบ send the message ไงต้องการจะแบบว่าส่งข้อความว่าแบบเฮ้ยคุยด้วยดีๆแล้วอ่ะมันไม้อ่อนแล้วอ่ะอันนี้เราตีต่างก่อนนะว่าเขามีการคุยกันจริงๆเพราะข่าวเขาออกมาว่าคุยกันแต่กูก็ไม่รู้หรอกไม่ไปคุยกันแบบไหนแต่คืออย่างน้อยๆก็คือก็เราไม้อ่อนกับคุณแล้วคุณก็ไม่สนใจเราก็ต้องใช้ไม้แข็งเพราะในมุมนึงคือถ้าสมมุติว่าเจ้าของไก่แม่งไม่ใช่เจ้าของไก่แม่งเป็นเจ้าของแมวเหมือนกันแล้วแมวอีกฝั่งแม่งมากัดแมวเราตายทีนี้แม่งก็ justify แล้วดิถ้างั้นน่ะถ้ามึงบอกว่าเฮ้ยก็อันนั้นมันไก่อันนี้มันแมวถ้าแม่งเปลี่ยนจากไก่เป็นแมวก็คือถ้าแมวกูโดนกัดตายกูก็ตัดหัวแมวมึงได้แล้วเหรอมึงจะบอกแบบนั้นเหรอถ้าไก่กูโดนมันจะยังไงได้หมายถึงว่าไก่ไปจิกแมวตายแล้วก็ตัดหัวไก่คืนอย่างเงี้ยไม่คือเจ้าของไก่เนี่ยไปตัดหัวแมวเพราะว่าแมวมากัดไก่เขาตายใช่ปะล่ะแต่ถ้าพี่บิ๊กลองนึกภาพดูว่าถ้าเจ้าของไก่แม่งไม่ได้เลี้ยงไก่เจ้าของไก่แม่งเลี้ยงแมวแล้วแมว2บ้านแม่งกัดกันแล้วมีแมวบ้านหนึ่งโดนกัดตายเท่ากับว่าเจ้าของแมวไอ้บ้านที่โดนกัดตายก็คือมีความชอบธรรมที่จะไปตัดหัวแมวอีกฝั่งเหรอก็ไม่ได้ไงมันก็ไม่ได้แต่ว่าในมุมนึงก็คือแล้วจะแก้ยังไงถ้าอีกฝั่งก็ไม่ทำอะไรก็แมวมึงตายก็เรื่องมึงมันก็ไม่มีความยุติธรรมที่แท้จริงป่ะถ้างั้นฟ้องร้องเรียกร้องค่าเสียหายเพราะว่าทรัพย์สินโดนทำลายได้ไหมตรงนี้น่าสนใจนะว่าในมุมของกฎหมายเนี่ยแม่งฟ้องร้องได้ไหมแต่ว่าต่อให้ในมุมของกฎหมายฟ้องร้องได้ก็คือก็ได้เงินมาแล้วก็ต้องพอใจแล้วมันก็ได้แค่นั้นแมวเราตายมึงจะชุบชีวิตมันก็ไม่ได้ไงพี่บวกแต่ว่าเพราะฉะนั้นในทางเทคนิคในกรณีเนี่ยความยุติธรรมที่แท้จริงแม่งก็ไม่สามารถมีได้ถูกปะล่ะก็เอาให้แบบว่าที่เหมาะสมที่สุดที่เราจะอยู่กันอย่างสงบสุขแบบว่าไม่ต้องไปตัดคอซึ่งกันและกันนะเอาแมวไปเขาเรียกว่าอะไรโคลนฉีดยาฆ่าตายก็ไม่ต้องตัดคอแต่ว่าแมวอีกฝั่งก็ตายก็แฟร์ตายแบบสงบมันก็ไม่ได้เพราะว่าพี่บวงคือเราจะมาทำไมไม่ได้มันก็ชีวิตแรกชีวิตอันนี้คือแมวเราตายแบบทรมานแต่แมวอีกฝั่งตายแบบไม่ทรมานด้วยนะถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์กับครอบครัวเราเงี้ยเราก็ไปฆ่าคืนไม่ได้พี่บวงเราก็ต้องปล่อยให้กฎหมายมันทำงานเวลามันอาจจะไม่แฟร์ในความรู้สึกเราแต่เพื่อให้สังคมมันอยู่กันแบบสงบสุขหรือมึงจะไปอยู่กับแบบในสมัยหนังจีนในสัตว์มึงฆ่าพ่อกูฆ่ามึงแล้วมึงก็แล้วลูกมึงก็มาฆ่ากูแล้วลูกกูก็ไปฆ่ามึงไอ้สัตว์ไม่ฆ่ากันไป100 ปีก็ไม่จบแต่อันนี้มันไม่ได้เป็นการแก้แค้นด้วยส่วนตัวไงอันนี้คือเปลี่ยนกฎหมายเลยให้กฎหมายเป็นคนไปฆ่าแทนก็ไม่แฟร์เหรอก็ลงโทษทางกฎหมายไม่ได้ใช้อารมณ์แล้วก็จบที่กฎหมายหมายความว่าเป็นกฎหมายของสัตว์เลี้ยงถ้าสัตว์เลี้ยงมึงทำให้สัตว์เลี้ยงกูตายสัตว์เลี้ยงมึงต้องตายใช่เฮ้ยแฟร์ไหมน่าสนใจก็ในเมื่อคุณบอกว่าสัตว์เลี้ยงกับคนแม่งคนละระดับกันน่ะคนมีความเป็นสัตว์ที่มากกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐก็สัตว์แม่งก็แค่สัตว์ก็สัตว์เลี้ยงก็ฆ่าได้อันนี้น่าสนใจนะพี่บวงผมว่าน่าสนใจมากแต่ผมว่าไม่น่าจะยังไม่มีใครทำมั้งเพราะว่าเราควรจะมีในฐานะของคนที่เป็นเจ้าของสัตว์เราควรจะรับผิดชอบและดูแลสัตว์ของเราให้เต็มที่ถ้าเราจะเรียกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงเราถ้ามันไปทำให้สิ่งมีชีวิตของเขาตายก็มึงก็ต้องโดนฉีดยาอะไรประมาณนี้พี่บงมองงี้ใช่ก็แค่แบบว่าก็ฉีดยาแล้วก็ให้มันตาย
ผมว่า อืม ถ้าสังคม คือสำหรับผมผมคิดว่ามันจบได้ตั้งแต่การฟ้องเรื่องของการทำลายทรัพย์สิน อืม แต่ว่าถ้าสังคมส่วนใหญ่จะเอาอันนี้ด้วยเนี่ย ผมก็ไม่มีปัญหานะ ผมก็ไม่ติดขัด ผมว่ามันก็ค่อนข้างแฟร์ในเรื่องของสัตว์เลี้ยง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าโดนเรื่องทำลายทรัพย์สินน่ะ การไปฆ่าแมวอีกฝั่ง การไปตัดหัวอีกฝั่งก็เป็นแค่การทำลายทรัพย์สินป่ะ ใช่ แต่ว่ามันมีอีกอันหนึ่งพี่บ่วงคือ ทารุณกรรมสัตว์ สัตว์ฆ่ากันเนี่ยมันไม่ใช่การทารุณกรรมสัตว์ แต่ถ้าเกิดว่ามนุษย์ทำกับสัตว์เนี่ยเป็นการทารุณกรรมสัตว์ อ๋อ ถ้าจะเอาให้ใกล้เคียงคือ สมมติว่าแมวพี่บ่วงเนี่ยโดนกัดแล้วแมวพี่บ่วงตาย พี่บ่วงก็เลยไปซื้อหมามาตัวนึงแล้วส่งหมา ซื้อพิทบูมา ซื้อพิทบูมาแล้วส่งไปกัด อันเนี้ย เออ จะเจ้ากันก็คือเป็นการทำลายทรัพย์สินซึ่งกันและกัน ไม่มีใครโดน อันนั้นจะถูกไหมมันงี้ถึงจะสมน้ำสมเนื้อหน่อย ผมคิดว่า เรื่องนี้จากที่มันจะผิดคนเดียวมันเลยกลายเป็นผิดสองคนนะพี่บวกคือเจ้าของแมวผิดแน่นอนที่ไม่ดูแลสัตว์เลี้ยงตัวเอง แต่พอว่าผิดน้อย แต่พอเจ้าของไก่ไปตัดหัวแมวเนี่ย มันก็ต้องเรียกว่าแม่งก็ ผิดเยอะ แม่งก็ผิดอยู่ดีพี่บวกอันเนี้ย อืม ผมว่าชัดเจน สิ่งส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะทักท้วงสังคมก็คือ ประเด็นแมวน่ารักกว่าไก่ใช้ไม่ได้ เพราะว่าผมยังยืนยันความคิดเดิมคือความรักของเรามันไม่เท่ากันนะ คนที่เป็นเจ้าของไก่เขาอาจจะรักไก่เหมือนที่มึงรักแมวก็ได้ ใช่ เพราะฉะนั้นมึงไปโถมจังหวะนี้ว่าแบบไอ้เชี่ยมึงมาทำแมวได้ยังไง ถ้าเกิดว่ากรณีกลับกันไก่ไปจิกแมวตาย สมมติว่าไก่แบบ100 ตัวไปรุมจิกแมวมึงตายเงี้ยแล้วมึงบอกไอ้สัตว์ต้องเอาไก่มาตัดหัวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกไงมันบริบทมันไม่ได้เพราะว่าเมื่อมันเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วมันก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกันหมดมันควรจะมองอย่างนี้หรือเปล่า ในมุมผมผมพี่บวกว่าไง หรือว่า มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ สัตว์เลี้ยงมันก็ใครเป็นเจ้าของเขาก็รักของเขาอ่ะ คุณจะใช้บรรทัดฐานของตัวคุณเองมาตัดสินมันไม่ได้ อันนี้น่าจะผมเห็นด้วยกับพี่บวกว่าเราเอาความสงสารแมวเป็นพิเศษของเราเข้าไปจัดเรื่องนี้ไม่ได้ มองให้มันแฟร์ขออนุญาตขอบคุณนะฮะคุณ Morning Star นะโดเนทมา200นะหลุดไปไกลแล้วพี่คิดว่าไอ้ระบบ City State แบ่งเขตประเทศมันจะหมดไปไหมครับ หรือต้องมีเอเลี่ยนหรือศัตรูร่วมมนุษย์ ถึงจะรวมตัวเป็นสหพันธ์โลกแบบใน Star Wars หรือกันดั้มโอ้คำถามหลุดลอยนะ น่าจะยาก ไม่หมดไปหรอกครับ ผมว่าถ้าจะอยู่กันแบบสงบสุขแบบนี้นะ ไม่มีทางที่มันจะหายไป ถ้ามันจะหายไปได้คือแบบเชี่ยมต้องอยู่ไปถึงปีคศ5000น่ะ แล้วแบบเกิดสงครามใหญ่ รุนแรงมากจนมันมีใครแม่งโดมิเนตโลกใบนี้คนเดียวมันถึงจะเป็นอย่างนั้นได้ ไม่อย่างนั้นนะผมว่า ความหลากหลายของมนุษย์จะไม่อนุญาตให้มันเกิดขึ้นได้เลยที่ว่ามันไม่มีพรมแดนระหว่างประเทศในมุมผมนะ ผมเดาแบบนี้นะ คือผมคิดว่าปัจจุบันอ่ะ มันมีประเทศเยอะเกินมันไม่สามารถอยู่กันแบบไม่มีได้ แต่ผมว่าไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ได้เหลือแค่ประเทศเดียวหรือเผ่าพันธุ์เดียวเว้ยแต่มันจะเหลือประมาณ2-3 เผ่าพันธุ์อ่ะ แล้วไอ้ตอนนั้นอ่ะ มันจะอยู่กันแบบสงบสุข มันจะเป็นเหมือนก๊กใหญ่อ่ะแล้วมันก็แบ่งกันอยู่แค่แบบคนละครึ่งโลกอะไรแบบนั้นอ่ะ ไม่เชิงรวม คิดว่านะ คิดว่าเดาเนี่ยมันก็เดาล้วนๆอ่ะ สนุกนะ ขอบคุณคุณรัฐา360นะฮะ100 บาท เฮ้ย แต่แมวเขามันแค่แมวดำจรนะ แต่แมวผมที่ตายมันเปอร์เซียเลยนะแพงมากอันนี้เหยียดด้วยนะ มีเหยียดด้วย เหมือนมอไซค์ชนรถเก๋งเหรอ เหมือนมอไซค์ไปชนกับฮาร์เลย์ดิฟสันก็มีเหยียดนะ ไม่ได้นะ เหยียดไม่ได้นะ
อันนี้จบไปนะพี่บุญจะเติมอะไรกับประเด็นไก่และแมวไหม ก็ไม่มีแล้วฮะ มันก็คงจะเป็นเรื่องของการฟ้องร้องแล้วละมั้งเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหม อืม อืม ผมอยากรู้มากเลยว่าไอข้อเสนอของพี่บวงนี่มันสมเหตุสมผลขนาดไหนวะถ้าสัตว์เลี้ยงเราไปฆ่าเขาแล้ว สัตว์เลี้ยงมึงต้องโดนฉีดยาเนี่ยทำโพลได้ไหมพี่บวงผมขออนุญาตทำโพลได้ไหมผมอยากรู้ความคิดเห็นของ ได้นะ ทำโพลนะ ได้นะคิดว่ายุติธรรมหรือไม่ กฎหมายมันต้องเขียนว่าอะไรเลยว่ากฎหมายกำจัดสัตว์เลี้ยง ถ้ามันต้องเขียนคำถามว่าอะไรไว้เห็นด้วย หรือไม่ถ้าสัตว์เลี้ยงเราไปฆ่าสัตว์เลี้ยงเขา แล้วจะต้องโดนประหารใช้คำว่าประหารไหม แล้วสัตว์เราสัตว์เลี้ยงเรา ต้องโดนโทษประหาร เดี๋ยวนะทำโพล เขาบอกว่าในบางประเทศมีนะกฎหมายแบบนี้ เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย เอาใช้ความคิดตัวเองนะ อย่าฟังผมกับพี่บวงมากนะ เราต้องตัดสินแล้วก็มองผลกระทบให้รอบด้านนะ ว่ามันจะดีหรือไม่ดีหรือจะสร้างปัญหา อะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนนะสตาร์ทโพลครับตอนนี้เราพักตู้เล็กน้อย จำคุกก็พอ เจ้าคุกสัต จำคุก ว์ นี่คือต้องจำคุกสัตว์หรือต้องจำคุกเจ้าของ น่าจะจำคุกสัตว์หรือมั้งผมว่า แล้วถ้ามันเลี้ยงยุงเลี้ยงแมงวันน่ะผมว่าถ้าเลี้ยงยุงเลี้ยงแมงวันแค่ตัวเดียวมันไม่น่าจะไปฆ่าใครได้นะ แต่ถ้าคุณเลี้ยงยุงเป็นล้านตัว อันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่คนปกติจะทำกันแล้วผมว่านี่มันเป็นฮัตศาสตร์แล้วมันเป็นเรื่องที่มันส่งผลกระทบต่อผู้อื่นแล้วอะ โอ้โห มันน่าจะเป็นกรณีที่พูดคุยได้ พี่บวกสูสีนะ ไอสัตว์ ขี่กันอยู่ที่53 47 54 46นะเชี่ยตัดสินยากนะเรื่องนี้นะ ไอเชี่ยคนโหวตเข้ามา700โหวตนะ เห็นด้วยหรือไม่ถ้าสัตว์เราไปฆ่าสัตว์เขา สัตว์เราต้องโดนประหาร โอ้โห ตัดสินยากว่ะ ตอนนี้52โอ้โห เดี๋ยว อันนี้ต้องปล่อยรัน คือพี่บวง ถ้ามันมีกฎหมายจริงๆมันจะมีผลเสียอะไร มันจะส่งผลกระทบอะไรที่คนมันอาจจะมองว่าไม่แฟร์ ผมว่าถ้ามันมีกฎหมายนี้คนมันจะต้องดูแลสัตว์เลี้ยงตัวเองให้ไม่ไปฆ่าสัตว์เลี้ยงผู้อื่นมากขึ้นปะ มันโดนบีบ มึงต้องดูแลสัตว์มึงอย่างดีมากเลยทีเนี้ย ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็เป็นผลดีปะจริงๆเราจะมีสัตว์เลี้ยงเราก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดีอยู่แล้ว ไม่ใช่ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงเรามันไปทำลายข้าวของคนอื่นได้ ใช่ คือคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยมึงบีบให้กูต้องดูแลสัตว์เลี้ยงตัวเองเหรอ ก็ต้องให้ดี ก็ต้องดูแลสัตว์ มึงมีสัตว์เลี้ยงมึงต้องดูแลสัตว์เลี้ยงตัวเองดิ ครับ มัน คำต่อสู้อาจจะเป็นว่า เชี่ยสัตว์มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันควบคุมตัวเองไม่ได้ มันเป็นหนึ่งในสัญชาตญาณของมันบางทีความผิดพลาดแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ ให้มันเป็นแค่การฟ้องร้องของการสูญเสียทรัพย์สินก็พอแล้วเราจะไปปิดชีพเพิ่มทำไม มันควบคุมไม่ได้เราต้องแยกโลกมนุษย์กับแยกโลกสัตว์ เราจะมาแบบว่าตาต่อตาฟันต่อฟันก็ไม่ได้ อันนี้ผมว่าก็น่าจะมีเหตุมีผลนะ ก็ถ้าคุณควบคุมไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องเลี้ยง คุณจะเลี้ยงตั้งแต่แรกทำไม ก็ถ้าคุณเลี้ยงแล้วคุณควบคุมไม่ได้ คุณก็ไปสร้างความเสียหายให้คนอื่นเหมือนกัน คุณเลี้ยงตั้งแต่แรกทำไมเพื่อสร้างความเสียหายให้คนอื่น ก็เหตุผลเดียวกัน เหตุผลเดียวกับที่พี่บวงเคยโดนหมากัดตอนเด็กแล้วพ่อพี่บวงก็ออกไปโหวจนหมาพิการประมาณนี้ ก็เลี้ยงตั้งแต่แรกทำไมถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเลี้ยงไม่ได้มีใครขอให้เลี้ยง คุณอยากเลี้ยงเองคุณก็ต้องควบคุมไม่ได้ดิ คุณเอเลสปริงนะฮะ บอกว่าถ้าแมวตัวจริงไม่อยากให้แมวใครต้องตายเพิ่ม นี่
ทาสแมวตัวจริงต้องไม่เลี้ยงแมวครับ ถ้าสมมุติว่าแมวคุณมันจะไปฆ่าแมวคนอื่น อ่า มึงมีความรับผิดชอบต่อสังคมก่อน ไม่ใช่มึงจะเป็นทาสแมวอย่างเดียว อืมขอบคุณคุณ STP o r s u s นะฮะ บอกว่า สัตว์มันพูดไม่ได้ มีการใส่ความบวกตัดสินผิดแน่นอน ก็ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ผมก็ใช้เหตุผลเดิมก็ไก่มันก็พูดไม่ได้ แต่มันโดนแดกไปแล้ว แล้วคุณดาวเชอร์เบตบอกว่า แล้วสัตว์จรล่ะครับ ก็เหมือนกันเหรอแอปพลายเหมือนกันพี่บัวคือ ถ้าเกิดว่าสัตว์จรมาฆ่าสัตว์มึงตาย แล้วมึงพรูฟได้ว่าไอ้ตัวนี้ทำก็คือต้องเอาไปประหาร อย่างนี้เหรอ ใช่ แล้วถ้าสัตว์เลี้ยงมึงอ่ะ ไปกัดสัตว์จรตายอ่ะ สัตว์เลี้ยงมึงไปด้วยไหม ถ้าอย่างนั้นไม่ไป ไม่มีใครเสียหาย สัตว์จรมันไม่ได้เป็นของใครมันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของเสียใจ ก็มีเหตุมีผล อ่า แล้วฟังได้ อันนี้มันเป็นเรื่องของมนุษย์ที่มนุษย์ไปเสียใจใช่ปะล่ะ ถูกปะล่ะ ถูกผมเห็นด้วย ต้นตอมันคือมนุษย์เสียใจไง สัตว์ไม่ได้เสียใจ แล้วไม่งั้นก็คือแบบว่าสัตว์จรสองตัวกัดกัน แม่งก็ต้องตายทั้งสองตัว มันก็ไม่ใช่ ถูกปะล่ะ ใช่ ว่าสัตว์จรกัดกันมันมีใครสนใจปะล่ะไอหมากัดกัน ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครสนใจ แมวข้างบ้านผมแม่งกัดกันทุกวันอ่ะ เป็นแมวจรทั้งคู่ ใครสนใจอ่ะ ไม่มีใครสนใจ 1,300 โหวตนะพี่บวง ตัวเลขยังอยู่ที่เดิม 54-46 โอ้โห เรื่องนี้ยากว่ะมันไม่เอกฉันท์ว่ะพี่บวง มันยังไงวะ มีคอมเมนต์ใครต้องการจะคอนวินส์คณะลูกขุนไหมฮะ แต่มันเคยมีเคสที่ฆ่าสัตว์เลี้ยงผิดตัว และเป็นสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของอีกคนรักและดูแลอย่างดี ถ้ามีเคสแบบนี้ขึ้นจะทำยังไงครับพี่บวง อย่างนี้มันเป็นเรื่องของไอ้คำว่าฆ่าผิดตัวนี่คือยังไงครับฆ่าโดยกฎหมายหรือฆ่าโดยคน ถ้าแบบนั้นมันก็คือคนมันทำผิดหรือเปล่าถ้าฆ่าโดยคน แต่ถ้าฆ่าโดยกฎหมายก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันไปไต่สวนยังไงมันไม่มีหลักฐานเลยเหรอว่ามันหลักฐานมันมาจากไหนที่ว่าสัตว์ที่โดนเลี้ยงไว้อย่างดีมันเป็นคนไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้ อันนั้นมันก็คือความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ละถูกไหมใช่ ขอบคุณคุณเจวิทนะฮะ179ผมไม่เห็นด้วยเพราะมีกรณีที่เจ้าของเป็นโรคจิตไม่สนการเป็นอยู่ของสัตว์ แค่ชอบเห็นสัตว์ตุย ก็ปล่อยให้มันไปทำลายล้างเราไม่เสียอะไรเลย ก็คือเราเป็นโรคจิต เราก็ซื้อหมามาแล้วเราก็ปล่อยหมาไปกัดหมาคนอื่นให้คนอื่นเสียใจเพราะหมาคนอื่นตาย แล้วหมาเราก็โดนฆ่า เพราะว่ากฎหมายนี้แต่เราก็ไม่ได้สนใจเลยมีเหตุผลไหมพี่บวง กลายเป็นว่า คนที่แบบว่ามีความสนุกกับการฆ่าสัตว์อยู่แล้วก็คือ ปล่อยไปแล้วก็มึงจะฆ่าหมาก็ฆ่าก็ทำไปอย่างนี้ แล้วก็สัตว์กลายเป็นว่า สัตว์เลี้ยงของมึงเนี่ยก็บังคับตัวเองไม่ได้ แล้วก็โดนฆ่าด้วย แล้วคนอื่นก็แบบว่า อันนี้ก็ดีนะพี่บวง อันนี้สู้ยากนะ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ต่างกับปัจจุบันปะว่าถ้าปัจจุบันหมามึงไปฆ่าคนอื่นมึงโดนแค่กฎหมายนิดๆหน่อยๆมันก็กฎหมายปัจจุบันมันก็ไม่ได้ห้ามเรื่องนี้อยู่ดี มันก็ไม่ได้ห้ามเรื่องนี้อยู่ดี ถ้ากูเป็นโรคจิตจริงๆกูก็ซื้อหมามาตัวหนึ่งแล้วกูไม่ได้สนใจกูปล่อยให้หมามันไปกัดตัวอื่น แล้วกูก็โดนเรื่องทำลายข้าวของโดนทำหมา ลาย กูไม่ตายด้วยหมากูกัดต่อได้อีกไอ้แบบนี้ไม่อันตรายกว่าโดนทำลายข้าวของไม่น่าจะเป็นอาญาด้วยนะน่าจะเป็นแพ่งกูจ่ายเงิน แบบนี้เบากว่าอีกถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะว่าจะเอาให้ผมพูดแบบมองกลางๆนะพี่บวง คือแทนที่เราจะฆ่าสัตว์เลี้ยงเรา ถ้าเกิดว่าสัตว์เลี้ยงเราไปฆ่าสัตว์เขานะเอาเป็นว่าฆ่าสัตว์เลี้ยงมึงไปทำร้ายสัตว์เลี้ยงคนอื่นนะสัตว์เลี้ยงมึงโดนลิฟโดนจับอย่างนี้ได้ไหมถ้าแฟร์สุดคือโดนจับไปเลยแล้วก็คือเขาถือว่ามึงดูแลไม่ดีรัฐเอาไปดูแลแล้วมันก็เป็นภาระรัฐอีกอะรัฐใครมันจะไปดูแลมันก็ต้องมีองค์กรเซตติ้งขึ้นมาเพิ่มเติมอีกไงใช่ปะล่ะ
ยาก ก็คือสรุปแล้วต้นตอของปัญหาคือคนที่อยากเลี้ยงสัตว์เหรอ ก็ใช่ไง ดูเหมือนว่าจะเป็นต้นตอจริง ๆ ไม่ว่าใครก็ตามอะคุณมีสัตว์เลี้ยงแม่งกลายเป็นว่าแม่งเป็นความปวดหัวของสังคมแบบนี้เหรอ ใช่ โอ้ เรื่องนี้กฎหมายของพี่บวงเนี่ย เหมือนจะได้ข้อสรุปที่ไม่ชัดเจนนะ ผมว่า ลักกี้ ลักกี้เตรียมตัวนะ ลักกี้มันจะไป โดน สู้ จับแล้ว ลักกี้มันจะไปทำอะไรใครได้ลักกี้เนี่ยลักกี้มึงว่าสู้ใครได้ไหม ประกาศกูไปแล้วรอบนึง กูว่าลักกี้สู้ได้น่าจะเป็นลูกแมวอ่ะพอสู้ได้ ดูจากทรงละความ aggressive นี่แบบน่าจะแบบ 0.1 ผมขออนุญาตปิดโหวตนะพี่บวง เพราะว่ามันไม่มีความเปลี่ยนแปลงแล้ว ผมว่า คนที่เห็นด้วยกับกฎหมายพี่บวง 53%คนที่ไม่เห็นด้วย 47% ไม่ขาดไม่ชัดเจน เรื่องนี้ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม สรุปไม่ได้ อืม ปิดโพลงั้นเรามาเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่าพี่บวงให้คนยังเถียงกันเรื่องหมาอยู่นะ ผมปวด4นิดนึงนะพี่บวง ไป4นิดนึงนะ อืม ข่าวลือที่ว่าพี่บ่วงใช้ทนาย79 คนฟ้องหมาข้างบ้านเข้าฮ่องกงเพราะมองหัวนมลักกี้อันนี้จริงไหมครับ เฮ้ย โอ้โห ไม่จริงครับ ขอบคุณคุณเมเดย์ด้วยครับสำหรับ11 เดือนของเมมเบอร์ครับ ใกล้ครบปีแล้ว ขอบคุณครับ โพนี้ยักษ์สัตว์ก็สุดท้ายแล้วเนี่ย พอมันเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงมันเป็นเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวของแต่ละคนที่มันมีให้กับสัตว์เลี้ยงของตัวเองอะนะ มันอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกแหละ เรื่องนี้มันคงไม่มีความยุติธรรมจริง ๆ มันเป็นเรื่องที่มันหาความยุติธรรมไม่ได้จริงๆครับ ถ้ามันเกิดเรื่องโดยการที่มันมีสัตว์เลี้ยงของใครคนหนึ่งมันไปทำร้ายสัตว์เลี้ยงของอีกคนก่อนอ่ะ มันจะหาทางแก้ยังไงอ่ะคือ เรียกว่า ใช้คำว่าตัวแปรมันมีเยอะมากครับ แค่แบบว่าสัตว์คนละชนิดเนี่ย ตัวแปรมันก็คือมันเยอะจนมันไม่สามารถมาเปรียบเทียบได้แล้ว หรือว่าต่อให้เป็นสัตว์เลี้ยงชนิดเดียวกันเนี่ย แม่งก็ยังมีในเรื่องของขนาดในเรื่องของเพศ ในเรื่องของแบบอายุ หรือแม้แต่ในเรื่องของสายพันธุ์คือหมาเหมือนกันแต่คนละสายพันธุ์แม่งก็เป็นตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งอีกนะครับ อืม ก็ โอเคพี่บิ๊ก โดยสรุปก็คือก็เอาโทษปรับให้มันชัดเจนอะทำลายทรัพย์สินเรื่องนี้มันยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะนะ อย่าไป อืม อย่าไปตัดหัวแมวคนเขาคือเลยเฮียโหดไปเรื่องนี้ อ้าวเรากลับมาที่ประเด็นการเมืองร้อนแรง ไอ้เชี่ยช็อกเลยตื่นมาพี่โบยสามวันนี้ ผมช็อกเลยนะ ผมช็อกเลย ทำไม พี่โทนี่วูดซัมเหรอ เชี่ยคุณทักษิณเข้าคุกไอ้สัตว์ผิดคาดผิดทุกอย่างคนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้คาดการณ์ว่าจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้น คือผมถามความรู้สึกพี่บวงอ่ะพี่บวงเห็นเหตุการณ์นี้แล้วมันรู้สึกอะไรยังไงบ้างเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ช็อกนะพี่บวง นายกรัฐมนตรี ถ้าพูดถึงพี่ทักษิณเนี่ย เราเท้าความกับข่าวก่อนหน้านี้นิดนึงที่เขามีการขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว แล้วก็เป็นดราม่าคนติดตามกันทั้งประเทศเลย พี่บิ๊กก็น่าจะเห็น อัปเดตจากคราวที่แล้วมาก็คือเหตุการณ์ต่อเนื่องก็คือยูดีลุงแมวก็นั่งเครื่องบินออกไปเฉยเลยเชี่ย แล้วพี่บิ๊กได้เห็นลุงแมวเขาโพสต์ทวีตไหม เห็น คืนนั้นเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นทวิตของลุงแมวจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นทวิตมีมเป็นแบบทวิตปั่นผมไม่ชัวร์ อันไหนล่ะ แต่ว่าทวิตที่ลุงแมวเขาโพสต์เขาบอกถึงสาเหตุว่าทำไมตอนแรกเขาจะไปสิงคโปร์แล้วทำไมถึงหักหัวไปดูไบก็คือตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไปสิงคโปร์เนี่ยเพราะว่าจะไปหาหมอ แต่ปรากฏว่าด้วยความที่โดนดีเลย์ที่ไทยไปสิงคโปร์ไม่ได้เขาบอกว่าสนามบินปิด ซึ่งอันนี้เป็นอย่างแรกที่ผมไม่ทราบไงสนามบินมันปิดด้วยเหรอแต่อันนี้มันเป็น private jet ก็เลยไม่รู้ว่ามัน private jet นี่มันต่างกับทั่วไปหรือเปล่าต่างทีนี้
เขาก็เลยต้องเปลี่ยนไปดูไบเพราะว่าตอนแรกอะความตั้งใจเดิมคือเขาจะไปหาหมอที่สิงคโปร์ อืม แต่ว่าเขาก็มีหมอที่ดูไบ อืม ใช่ไหมแล้วพอจะเปลี่ยนไปดูไบอ่ะมันปรับไปเลยไม่ได้ ก็ต้องให้นักบินอ่ะติดต่อไปที่ดูไบก่อน ใช่ มันเลยมีการวนอยู่ ไอ้ที่เขามาโพสต์ภาพว่ามึงบินวนทำไม นึกออกใช่ไหม จำได้ ก็คือไปลงสิงคโปร์ไม่ได้ แล้วต้องบินวนเพื่อจะติดต่อไปดูไบ ซึ่งมันก็ make sense ถ้าสมมุติอย่างที่เขาโพสต์มาเนี่ย มันดู make sense ไง มันดูเป็นความเป็นไปได้ ในกรณีที่ว่าไอสนามบินสิงคโปร์ปิดไม่ปิด อันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่าเขาแล้วในโพสต์นั้นเขาก็บอกว่าเขาจะกลับมาด้วย แล้วเขาก็กลับมาจริง เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่เขาออกไปเนี่ย ผู้คนก็ตีตาไปแล้วไงว่าแบบอันนี้คือมึงหนีแหละ มึงหนีแล้ว ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้แฟร์ คือพี่โทนี่เขาก็กลับมานะ เอากลับมาก็ อันนี้คือเล่าเท้าความก่อน เท้าความ แต่ว่ากลับมาปุ๊บทีนี้โดนหิ้วเข้าสังเต1 ปี เชี่ยสะเทือนใจสำหรับผมสะเทือนใจนะผมว่ามันเป็นเหตุการณ์วินาทีประวัติศาสตร์เลย ภาพที่ตอนนี้มีคนเอามาโพสต์กันค่อนข้างเยอะนะในกลุ่มบิ๊กบวงก็มีคนเอามาลงแล้วนะก็คือเป็นภาพคุณทักษิณใส่ชุดสีฟ้าเป็นเหมือนชุดคล้ายๆนักโทษ แต่ว่าเป็นนักโทษปกตินักโทษมันไม่ใช่สีฟ้าบอกว่าผมไม่รู้นะมันเป็นต้องเป็นสีส้มว่าภาพจำของเราหรือสีน้ำตาลเลยมันจะเป็นสีส้มน้ำตาลแต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ายูนิฟอร์มใหม่เชื่อแค่เห็นคุณทักษิณใส่ชุดแบบนี้ก็มันส่งผลกระทบทางความคิดหลายๆอย่างถึงว่าหรือนี่มาถึงยุคหนึ่งที่ว่าเฮ้ยความยุติธรรมแม่งดำเนินแล้วหรือว่ามันอะไรยังไงแต่ว่าโอ้โหอีกมุมหนึ่งก็คือคนระดับแบบสุลต่านนะพี่วงไอ้เหี้ยแล้วแบบเจอช็อตนี้เข้าไปมันก็แปลกๆอาจจะต้องถามก่อนว่าเขาโดน1 ปีโดนเรื่องอะไรพี่บิ๊กคดี14ชั้น14ไหมใช่เป็นกรณีของชั้น14ถ้าเอาตามเนื้อข่าวที่เพิ่งออกมาวันนี้ได้เนี่ยคือเปิดคำพิพากษาศาลฎีกาจำคุกทักษิณ1 ปีชี้กระบวนการบังคับโทษไม่เป็นไปตามกฎหมายระบุจำเลยรู้ว่าไม่ได้ป่วยวิกฤตฉุกเฉินแต่มีโรคป่วยเรื้อรังสามารถรักษาตัวผู้ป่วยนอกได้เมื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจถูกพาเข้าห้องพักพิเศษชั้น14ทันทีไม่ใช่ห้องฉุกเฉินและจำเลยมีส่วนตัดสินใจกระบวนการรักษาปฏิเสธผ่าตัดรักษาโรคหัวใจกระดูกคอกดทับเส้นประสาทแต่เลือกผ่าตัดนิ้วก็คือไอ้ที่เขาไปอยู่ในห้องพักพิเศษเนี่ยสรุปคือว่าเป็นเรื่องของนิ้วล็อกแล้วก็ผ่าตัดนิ้วซึ่งมันไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ว่ามึงแบบป่วยร้ายแรงคือแค่ผ่าตัดนิ้วทำไมต้องไปอยู่ห้องพิเศษแล้วก็เป็นประเด็นนี้แหละที่ทางศาลมองว่าคุณยังไม่ได้รับโทษตามที่คุณควรจะโดน1 ปีก็เลยสั่งให้ว่าคุณต้องเริ่มนับ1ใหม่ไอ้ที่คุณไปอยู่ชั้น14ไปหลบอยู่ทำอะไรไม่ทำอะไรเงี้ยไม่นับอันนั้นไม่เรียกโดนโทษอันนั้นไม่เรียกว่าได้รับการลงโทษมึงต้องเริ่มนับ1ใหม่เลยไอ้สัสหนักเว้ยพี่บวงไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ยแต่เอาจริงๆติดตอนนี้ก็ถือว่ายังดีนะคุณนี่แก่แล้วมีพี่เสกอยู่ในคุกไม่น่าคุยพี่เสกอะอย่างน้อยก็คือมีแบบพี่เสกให้ความบันเทิงได้เปิดเวทีไอชิพี่เสกก็ออกมาเล่นดนตรีข้างนอกไงก็ไม่เจอกันนะพี่บวงทำไมพี่เสกเขาออกมาเล่นดนตรีข้างนอกได้เอาจริงอันนี้มันเป็นประเด็นแยกที่ผมเคยอยากจะคุยผมสงสัยมานานแล้วนะมันมีเงื่อนไขอะไรวะที่ว่ามึงเป็นนักโทษอะแล้วมึงสามารถออกมาทำงานที่อะไรข้างนอกมันไม่ควรจะมีงงเหมือนกันมึงงงไหมมึงเป็นนักโทษแต่มึงออกมาเล่นดนตรีเปิดคอนเสิร์ตคือในมุมเป็นนักโทษหรือเปล่าวะในมุมคนปกติอะถ้าเกิดว่ามึงเป็นนักดนตรีมึงเป็นล็อกสตาร์แล้วมึงสามารถออกมาเล่นดนตรีได้แม่งก็ไม่เหมือนติดคุกวะชิวๆวะอันนี้แปลกอันนี้กูยังไม่เข้าใจนะว่ามันแอพพลายใช้กับทุกคนได้เหรอไอเรื่องแบบเนี้ยทำงานอย่างนี้คือแบบว่าคุณทักษิณติดคุกแล้วออกมาแบบเล่นการเมืองได้ไหมก็ทำงานเหมือนกัน
มันก็ไม่ควรจะ มาบริ ได้ หารบ้านเมือง มันไม่ได้ไงพี่บวง จิตอาสามันใช้เป็น คือถ้าเกิดว่ามึงจะเป็นจิตอาสามึงต้องทำในพื้นที่คุกอย่างเดียว แต่ว่าสภาพความเป็นอยู่หรือการควบคุมมันจะต้องเหมือนเดิมไงไม่ใช่แบบมึงออกมาข้างนอกแบบอะไรอย่างนี้ได้นะ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ผมไม่รู้รายละเอียดแล้วเอาว่า ถ้ามันถูกต้องอะไรปกติผมก็ไม่มีปัญหานะ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าความเป็นจริงเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยมันเป็นยังไงคุณทักษิณมีเจตนาในการไปดูไบไหมไปเพราะอะไรมันเป็นไปได้หลายซีนาริโอถ้าทุกคนคิดมันก็เป็นได้แค่คำกล่าวอ้างหรือว่าเป็นแค่การทายพี่บวงเพราะว่ามันก็มีทั้งคนที่ออกมายืนยันว่ามันชัดเจนอยู่แล้วคุณทักษิณไม่ได้โกหกอะไรเลยทั้งการไปสิงคโปร์ครั้งนั้นอะไรเงี้ยเราไม่รู้แฟกต์เราก็ได้แต่ฟังแต่ว่าในมุมผมก็มีความคิดเป็นของตัวเองว่าเราดูทรงเนี่ยมันน่าจะเป็นทรงนั้นซึ่งจริงเท็จไม่รู้ทุกคนใช้วิจารณญาณแล้วกันนะมันก็เป็นความคิดของผมคนหนึ่งแต่พี่บวงลองฟังแล้วกันว่าเป็นไปได้ไหมในมุมผมเนี่ยพี่บวงผมคิดว่าอัปเดตจากคราวที่แล้วเนี่ยที่คุณทักษิณต้องบินออกไปเนี่ยผมเดาว่าเรื่องสุขภาพอาจจะเป็นความจริงนะแต่ว่ามันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดคือมันก็มีอาจจะมีนัดตรวจจริงต้องไปเจออะไรอย่างนี้จริงๆแต่มันดูเป็นอาการที่มันลนลานมากที่มันอยู่ดีมันก็ออกแบบปุบปับโดยเฉพาะว่ามันเป็น1 วันก่อนที่จะมีเลือกนายกซึ่งเป็นวันใหญ่พี่บวงเป็นวันใหญ่นะในฐานะของมึงเป็นสุลต่านทักษิณเนี่ยมึงจะไม่อยู่วันเลือกนายกมันก็ยังไงอยู่แล้วณโมเมนต์นั้นนะถ้าเราย้อนเวลาไปเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการต่อรองที่ว่าส้มกำลังจะไปโหวตให้กับน้ำเงินแล้วเซ็น MOA กันเรียบร้อยแล้วคุณทักษิณก็ทิ้งไพ่ใบสำคัญไพ่ที่กูไม่คิดว่าคุณทักษิณจะเอาออกมาใช้เพราะว่าถ้าให้มึงนึกเดากันเล่นๆเนี่ยคุณทักษิณน่าจะอยู่ในเงื่อนไขในดีลปีศาจที่ไม่สามารถยุบสภาได้โดนบีบว่ามึงห้ามยุบสภานะถ้าตัวมึงเองไม่สามารถหาเสียงมาโหวตคุณชัยเกษมพรรคตัวเองได้เนี่ยมึงก็ต้องเอาคนนอกมามึงก็ต้องเอาลุงตู่มาเหมือนกับว่ากูเดานะว่าโดนบีบประมาณนี้แล้วพอส้มไม่ยอมรับดีลของแดงแต่ว่าไปเซ็น MOA เนี่ยคุณทักษิณจำเป็นนะต้องใช้ไพ่ใบสุดท้ายก็คืองั้นกูประกาศถ้าเลือกกูนะยุบสภาทันทีไม่ต้องรอ4 เดือนแล้วจริงจังถึงขนาดที่ว่าให้คุณชัยเกษมเนี่ยซึ่งเป็นคนหนึ่งที่เป็นบุคคลทางการเมืองคนหนึ่งที่มีเครดิตสูงไม่ได้แบบว่าเล่นไหลตามน้ำไปเรื่อยคือแกเป็นอดีตอัยการสูงสุดแกเก่งระดับนึงถึงขนาดว่าเอาคุณชัยเกษมมานั่งแถลงแบบสัญญาปากเปล่าเลยว่าถ้าเลือกผมทำจริงหมายความว่ากูคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการที่คุณทักษิณเนี่ยไม่ยอมแพ้เกมกระดานทางการเมืองแล้วหักดิวว่ามึงไม่ให้กูยุบสภาใช่ไหมแต่กูก็ไม่อยากให้น้ำเงินชนะงั้นกูยื่นเสนอข้อนี้แล้วเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณทักษิณจะต้องบินออกไปทันทีเพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาคือถอยไปตั้งหลักก่อนประมาณนี้ถอยไปตั้งหลักก่อนว่าไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่ากูหักดิวนี้เนี่ยแล้วคดีชั้น14กูจะเป็นยังไงอันนี้คือที่ผมเดาแล้วกลายเป็นว่าผ่านมาจนมาถึงเมื่อวานนี้คุณทักษิณเครื่องบินก็บินกลับมาที่ไทยไอ้สัตว์แค่นี้ก็งงแล้วว่าแกกลับมาเว้ยซึ่งจากที่ผมเขาบอกเขาจะกลับมาวันที่8ตั้งแต่ในโพสต์นั้นนะเขาก็บอกว่าเขาจะกลับมาจริงมันก็เป็นไปได้เยอะไงแต่ว่าในการคาดการณ์ของคนจำนวนมากที่ผมพูดคุยผ่าน Facebook เนี่ยหลายคนก็จะมองว่าหรือว่าคุณทักษิณโทรเช็คแล้วก็คิดว่ามันอาจจะไม่หนักมากมั้งเพราะว่าดูจากรูปการจากนักวิชาการหลายคนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าคุณทักษิณแกไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองแล้วถ้าเขาไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยความผิดมันเป็นความผิดของกรมราชทัณฑ์กับผู้ดูแลเขาเป็นแค่นักโทษคนหนึ่งเขาไม่ได้เป็นคนสั่งการอะไรไงถ้ามึงไม่มีหลักฐานนะในการที่จะแบบสาวไปถึงคุณทักษิณนะมันก็เป็นไปได้ไหมว่าจากตัวบุคคลทั้งหมดแวดล้อมแล้วเนี่ยคุณทักษิณอาจจะได้โทษขนาดเบาอาจจะเป็นว่าจากที่เต็มแม็ก1 ปีอาจจะว่าคุยกันแล้ว6 เดือนได้ไหมหรือว่าติดกำไร EM นอนอยู่บ้านส่วนใหญ่จะพูดแบบนี้พี่บวงว่าโทษมันอาจจะไม่หนักมาก
อาจจะคุยแล้วก็โอเค ก็เลยตัดสินใจกลับมาหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นทรงนั้น ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ในมุมผมมันเป็นไปได้หมดไงแล้วประจวบเหมาะกับว่าเหตุการณ์วันนี้ที่คุณทักษิณกับทางครอบครัวไปขึ้นศาลเนี่ย ณวินาทีที่คำตัดสินของศาลมันออกมาแล้วเนี่ย ผมไปดูช่องข่าวไทยรัฐที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่หน้าศาลนักข่าวผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งออกมาให้สัมภาษณ์คนแรกคือ เรียกว่าข่าวนำเลย ออกมาด้วยอาการหอบเหนื่อยมาก แล้วก็บอกว่าจังหวะที่ศาลลงโทษพิพากษาคุณทักษิณว่ามันไม่เป็นไปตามที่คนคาดการณ์ว่า มึงจะได้ลดเหลือ6 เดือนหรือไปพักอยู่ที่บ้านติดกำไรเนี่ยคือศาลบอกว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่1 ปีจากวันนี้ สีหน้าของคุณทักษิณกับครอบครัวเนี่ย คือเห็นอาการชัดเจนว่ามันดูเหมือนว่าเป็นลักษณะเหมือนกับแบบ ไม่ใช่ที่ตัวเองคาดหวังไว้ ไม่ใช่ที่ตัวเองคาดหวังไว้คือทางบ้านมีอาการเครียด มีอาการกุมขมับคุณทักษิณมีอาการกลืนน้ำลาย มีสายหน้ามีแบบ มันเป็นอาการที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเชี่ยมันหนักมากนะเว้ยกับ โดนบิด หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ไงแต่ว่าภาษากายมันออกมาเป็นแบบเนี้ยมันก็ผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้พี่บอกว่า หรือเป็นไปได้ไหมที่ว่าคุยแล้วมันน่าจะไม่หนักมาก แต่ว่าพอมาหน้างานอ่ะ มันเอาเต็มข้อเลยพี่บวงไอ้สัตว์ถ้าเป็นว่าจะได้ใส่กำไรตีพุงอยู่บ้าน นึกว่าได้แค่ใส่กำไรตีพุงอยู่บ้านแล้วก็โอเคแบบนี้ มันก็เป็นไปได้ ซึ่งผมคิดว่าในสัปดาห์นี้แหละ เรื่องนี้จะยังคงเป็น Talk of the Town แล้วคนก็จะออกมาให้ข้อมูลกันเพิ่มเติมว่าเขาตัดสินใจอย่างนี้ดีแล้วเหรอเป็นไปได้ไหมคุณทักษิณก็มองว่า จากที่กูจะได้นอนอยู่ดูไบพี่บวงแต่ว่ากูบินกลับมาแล้วกูจะไปนอนอยู่ในคุกพี่บวง คนวัยนี้คนระดับนี้ แล้วไปอยู่ในห้องที่แบบว่าแบบ3x4 ตารางเมตร แล้วมึงต้องกวกน้ำป่ากับน้ำขี้ที่อะไรเป็นอ่างเดียวกันน่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่บวง แล้วยิ่งสถานการณ์แบบนี้นะสถานการณ์ที่ว่าคราวที่แล้วคุณทักษิณก็ใช้อภิสิทธิ์ชนในการเล่นแร่แปรธาตุไปนอนอย่างทักษิณนะมันจะทำให้อย่างน้อยๆ1 วันหรือ7 วันนี้เนี่ย คุณทักษิณอาจจะไม่ได้รับอภิสิทธิ์อะไรเลย คือคนมันจับตาพี่บวงแล้วไอ้เหี้ยเจ้าหน้าที่ก็โดนเล่นกันไป เรียกว่าน่าจะมีระดับ10-20 คนน่ะ ที่ให้การช่วยเหลือ คุณทักษิณอาจจะต้องไปเจอชีวิตคนคุกแบบที่คนสามัญชนอย่างเราเจอ ซึ่งผมบอกเลยว่า หนักมาก ผมว่าไม่มีทางหรอก บอกว่าไม่มีทางนะ ต่อให้โดนติดคุกจริง ๆ ก็ไม่น่าจะอยู่ลำบากนะ มีห้องพิเศษอะพี่บวงเราจะบอกว่ากฎหมายไทยยังไม่บังคับใช้ แม้ว่าเนี่ยตำรวจหรือว่ามีแพทย์อะไรแม่งโดนคุกกันไปนาวนะพี่บวงคิดว่าก็โดนคุกไงก็ไปอยู่ในคุกแต่ว่าเป็นคุกแบบสบายอ่ะเป็นห้องพิเศษจัดแยกพิเศษนะผมเห็นข่าวว่ามันไม่ลำบากหรอกยังไงเขาก็ไม่ลำบากข้างในอ่ะโอ้โหพิเศษยังสบายเลยพิเศษไม่สบายแค่ระดับพิเศษยังอยู่สบายเลยมันก็อยู่ยากพี่บวงแต่ว่านะพิเศษกับคุณมันไม่ลำบากเท่าคนปกติอยู่แล้วใช่ปะล่ะถ้าเกิดว่าจะให้แทง20 บาทผมว่ามันก็คงไม่เหมือนคนทั่วไปอะแต่ก็คงจะไม่สบายเหมือนตอนไปอยู่ชั้น14อันนี้คือสิ่งที่พอจะเดาได้มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะแล้วก็ประเด็นนี้เนี่ย ผมอยากให้คนที่อาจจะไม่ได้ติดตามเนี่ยต้องแยกนิดนึงนะว่ามันเป็นคนละกรณี ในที่ผ่านๆมาคุณทักษิณเรายอมรับว่าโดนกลั่นแกล้งทางการเมืองเยอะแกทำผิดเองก็มี แต่ว่าโดนกลั่นแกล้งทางการเมืองก็มีหลายคดีที่คุณทักษิณไม่สมควรที่จะโดนฟ้องร้องหรือผิดตั้งแต่แรก บางคดีก็มีความผิด แต่ว่าถ้าเรามองกันแบบแฟร์ๆเนี่ยกรณีนี้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็นความผิดด้วยความจงใจอย่างชัดเจนในการที่จะคอร์รัปชันใช้เส้นสายตัวเองที่จะบิดผิวให้การลงโทษมันไม่เป็นไปตามคันลองคลองธรรมหลังจากที่คุณทักษิณได้รับการอภัยโทษจากไอ้เหี้ย8 ปี10 ปีหรือปีเดียวแล้วเนี่ยแล้วไอ้เหตุการณ์ชั้น14เนี่ยมันชัดเจนไงว่ามันเรื่องนี้มันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแม้จะมีความเห็นใจ
แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับใครก็ตามเป็นคนใหญ่คนโตคนอื่นเนี่ย ในมุมผมนะ อันนี้เรียกว่าซอฟต์สุดแล้วพี่บวงไอ้เหี้ยสำหรับกูอะ อืม ซอฟต์มากแล้วกับความผิดที่เขาทำอะเพราะฉะนั้นมันก็สมเหตุสมผลอะสำหรับผม มันแยกกับความเห็นใจในตัวคุณทักษิณที่เขาต่อสู้ แล้วก็ช่วยเหลือส่วนรวมอะไรหลายๆอย่าง อันนี้ในมุมผมนะพี่บวงมีความเห็นยังไง ผมก็ไม่รู้หรอกข้อเท็จจริง แล้วผมก็ไม่อยากออกความเห็นเพราะผมก็ไม่รู้ โอเคนะพี่บวงไม่ออกความเห็นนะ อืม ซึ่ง ใช่ ในประเด็นต่อไปที่คนเขาพูดคุยก็คือในเรื่องของข้าราชการแวดล้อม หลายคนก็ออกมาพิมพ์ว่าเชียร์น่าสงสารว่ะมึงเป็นข้าราชการแวดล้อมคุณทักษิณเนี่ย แล้วมึงต้องมาโดนแบบนี้ไปด้วยไอ้เหี้ยแบบว่าเหมือนกับมึงซวยโดยที่มึงเลือกอะไรไม่ได้ตัวคนอีกบางคนในกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าต้องลงโทษอะถูกแล้วก็ข้าราชการนะมึงรับเงินคอร์รัปชันน่ะ หรือว่ามึงรับฟังอำนาจคอร์รัปชันมึงสมควรที่จะโดนโทษหนักๆที่มึงช่วยคนมีอำนาจพี่บวงประเด็นนี้มีความเห็นไหมอันนี้ไม่ต้องพูดถึงกรณีคุณทักษิณก็ได้เอามองว่าเป็นผู้มีอำนาจ แล้วมึงเป็นข้าราชการโดยแวดล้อมที่บางครั้งการช่วยเหลือของมึงอ่ะมึงอาจจะอยู่ในจุดที่มึงทำอะไรมากไม่ได้หมายความว่าถ้ามึงไม่ทำตามเขามึงอาจจะต้องเด้งอะไรอย่างเงี้ยพี่บวงมองประเด็นนี้ยังไง มันก็คือคุณขี่หลังเสือแหละ คุณขี่หลังเสือคุณพลาดคุณก็โดนเสือแดกมันก็ทำอะไรไม่ได้ คุณเลือกที่จะมาขี่หนังเสือเองอะ เรียกว่าสมเหตุสมผลแล้ว ไม่จำเป็นว่าต้องมีความเห็นใจกับข้าราชการที่มาช่วยคุณทักษิณตรงนี้ อืม ผ มัน ม ก็ ผมเห็นด้วยนะพี่บง แต่ในอีกปัญหาหนึ่งไงคือ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะใครไม่จะอยากมาเป็นข้าราชการวะถ้าบ้านเมืองมันบาดซบหนักแล้วทุกคนรู้ว่าถ้าต้องมาเป็นข้าราชการเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องโดนบังคับคอร์รัปชันแล้วสักวันหนึ่งก็ต้องแตก แบบนั้นเนี่ยมันก็เหมือนว่าบ้านเมืองแม่งเซตอัพมาแล้วว่าให้คนอยากมาเป็นข้าราชการก็คือ คนที่หวังจะทำชั่วมาตั้งแต่แรกแล้ว ก็เพราะระบบมันเป็นแบบนั้นมาอย่างยาวนาน การลงโทษข้าราชการที่คุณยังอยู่ในใต้อานัตอำนาจ มันก็เป็นเหมือนการเชือดไก่ให้ลิงดูไงจะบอกว่า อืม จะบอกว่ามึงซวยก็ได้ แต่ว่าความซวยของมึงอ่ะมันเพื่อความถูกต้องของบ้านเมืองเปล่าวะพี่บวงไอ้เชี่ยมันควรจะเป็นมาตรฐานว่าถ้าต่อไปนะมึงมีแพทย์มึงมีหัวหน้ากรมราชทัณฑ์มึงอยู่กระทรวงยุติธรรมแล้วมึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น มึงควรจะโดนหนัก อืม ๆผมว่ามันก็สมเหตุสมผลแล้วนะที่จะโดนก็อ้างไม่ได้กูว่าไม่งั้นก็มึงอย่าเข้าไปในระบบนี้ตั้งแต่แรก เหมือนกับพี่บวงพี่บวงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงศาสนาพุทธได้พี่บวงก็เลยออกมาประมาณนี้ อืม ได้ปะล่ะใช่ปะล่ะ มอตัวอย่างนั้นอะเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนไม่ได้ก็ ถ้าคิดว่าไม่ชอบเกมนี้ก็ไม่ต้องเล่น อีกประเด็นหนึ่งที่คนมีพูดคุยกันนะ บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนประวัติศาสตร์ไทยนะ นายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยต้องเข้าไปนั่งในสังเต แต่ว่ามีคนออกมาถกเถียงเหมือนกันนะเขาบอกว่าเฮ้ย ไม่ใช่คุณทักษิณนะที่เคยเข้าไปนอนคุกคนแรกคนที่เข้าไปนอนคุกคนแรกจริงๆแล้วคือจอมพลป.พิบูลสงครามพี่บวง แล้วก็มีการเอาหลักฐานมาฟาดกันนะผมเอาหลักฐานมาให้ดูเล็กน้อย จอมพลป.นี่เขาเข้าไปนอนคุกหลังจากที่เป็นนายกแล้วหรือว่าก่อนเป็นนายกพี่บวงตอนยังเป็นนายกแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข้อหาคอร์รัปชันทั่วไปมันเป็นข้อหาอาชญากรสงครามพี่บวงเรามาดูสั้นๆนะคร่าวๆเผื่อใครจะไปอยากไปกดอ่านเพิ่มเติมนะจะได้สื่อสารกันอย่างชัดเจนผมว่าเรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่ผมอ่านแล้วเนี่ยมันค่อนข้าง50-50คือในทาง practical ใช่คุณจอมพลป.เป็นคนแรกที่เข้าไปนอนแต่มันคนละกรณีกับคุณทักษิณมันเป็นอยู่ในสภาวะเงื่อนไขสงครามไงแล้วก็ติดแบบว่าเหมือนรอพิจารณาโทษเป็นเหมือนความผิดละหุโทษเอาไปขังเอาไว้ก่อนรอพิจารณาซึ่งมันไม่ได้เป็นการติดคุกแบบ
มึงทำผิดเต็มๆศาลพิพากษามึงนอนคุกยาวๆมันเป็นคนละกรณีที่ใกล้เคียงกัน อันนี้แบบสรุปนะแต่ว่าเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันเป็นความรู้ประดับหัว จอมพล ป.พิบูลสงครามนายกไทยคนแรกที่ติดคุกข้อหาอาชญากรสงครามนะเกิดจากช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยรัฐบาลที่นำโดยจอมพล ป.เนี่ยในขณะนั้นมีพฤติกรรมเข้าข้างญี่ปุ่นให้ญี่ปุ่นเคลื่อนทัพเข้าไทยและให้ไทยเข้าร่วมสงครามกับญี่ปุ่นในวันที่16ตุลา2488เนี่ยตำรวจจับกลุ่มตัวอาชญากรสงครามคือจอมพล ป.พิบูลสงครามและเริ่มทยอยจับกลุ่มรายอื่นๆบลาๆทั่วไปนะก็มีคนมากมายท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามภรรยาของจอมพล ป.เล่าว่าจอมพล ป.ทราบล่วงหน้าแล้วว่าจะต้องถูกจับกลุ่มแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวข้องที่จะได้รับดังจะเห็นได้จากบทสัมภาษณ์ของจอมพล ป.ว่าผมยังไม่ทราบข้อหาเป็นทางการโจทย์ในคดีอาชญากรสงครามเขาจะเอาผมแค่ไหนฉะนั้นจึงยังตอบไม่ได้แต่ถ้าผมต้องขึ้นศาลในฐานะอาชญากรสงครามผมจะว่าความของผมเองจะไม่แต่งหรือคิดว่าจะแต่งตั้งทนายต่างๆเลยผมมีหลักฐานทุกอย่างที่จะแสดงความบริสุทธิ์ของผมเพื่อขอความเป็นธรรมในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผมได้ปฏิบัติหน้าที่และทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชาติเท่าที่ความรู้สึกของผมบังคับถ้าผลที่จะเกิดขึ้นจะไปทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนหรือความเสียหายแก่ชาติในทางใดทางหนึ่งนั้นไม่ใช่ความปรารถนาของผมและผมเสียใจอันนี้เอามาแบบให้ดูกันคร่าวๆนะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นช่วงสงครามมันเป็นข้อหาที่อาจจะบังคับใช้ทันทีแล้วก็ถูกคุมขังในระยะเวลาสั้นๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยจอมพล ป.ก็ได้มีการหนีไปต่างประเทศผมจำไม่ได้ว่าเป็นประเทศอะไรฝรั่งเศสหรือญี่ปุ่นนี่แหละแล้วก็ไปเสียชีวิตที่ต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดไปมันพอจะพูดได้ว่ามัน50-50ก็ถ้าจะเรียกว่านายกเข้าคุกคนแรกก็ใช่แต่มันคนละกรณีกับของคุณทักษิณที่เป็นความผิดทั่วไปแล้วแบบชัดเจนแอพพลายใช้กับทุกคนไม่ใช่สถานการณ์สงครามก็ในเคสของคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องเรียกว่าคุณทักษิณนี่เป็นเคสแรกพี่บวงเป็นเคสแรกที่คนใหญ่คนโตระดับนี้จะต้องเข้าไปติดคุกติดจริงไม่ติดจริงก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่ามันจะมีแต่ผมว่ามันก็จะยากนะพี่บวงมึงจะหาทางตกติกกับตอนนี้อีกเดี๋ยวล่ะมันจะไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมเป็นมึงนอนไปไหม1 ปีให้จบเรื่องจบราวไอ้สัตว์อยู่ข้างในทำสมาธิไม่โดนบอมหรอกไม่โดนรอโอ้โหขนาดพิเศษเข้าไปยังเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรพระสมเด็จเรียกสมเด็จคนทำไมสมเด็จพิเศษกันเป็นสมเด็จแล้วทักษิณเข้าไปเป็นอะไรเฮียคนละรุ่นสัตว์คือผู้คุมไม่ต้องโค้งทุกครั้งที่เจออันนี้นะก็เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงทีนี้เรามาอัปเดตในกรณีต่อไปนะพี่บวงนอกจากกรณีของคุณทักษิณแล้วก็ในอาทิตย์นี้เราได้นายกคนใหม่ตามที่เราคาดการไว้นะฮะนายกหนูเป็นนายกคนที่32ของประเทศไทยนะก็หลายๆคนก็ออกมาพูดเหมือนพี่บวงนะว่าคาดการว่าถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่าอนุทินน่าจะออเนอร์ในสิ่งที่ตัวเองพูดน่าจะยุบสภาใน4 เดือนมันไม่มีอะไรที่เขาต้องดึงเชงให้ยาวเกินไปเขาพยายามเพลย์เกมให้ได้คะแนนเสียงให้มากที่สุดเพื่อที่การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะสามารถรวมเสียงข้างมากในสภาได้ผมว่าอันนี้น่าจะเห็นตรงกันนะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือภาพข่าวว่าหลังจากที่นายกหนูได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเกิดการขยับของทางเขมรพี่บวงคุณมาเน็ตและคุณเซนเนี่ยมีการโพสต์แสดงความยินดีว่าต้องการจะหันมาสานสัมพันธ์และร่วมมือกันพัฒนาชายแดนกันใหม่เชื่อมั่นในความฉลาดและเปลี่ยนไปด้วยความสามารถของท่านอนุทิน
ก็มันเริ่มเข้าทรงคล้ายๆ กับที่ผมตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่ต้น มีคนพิมพ์มาคุยกับผมในวงว่าแบบพี่บิ๊กใช้อารมณ์นะพี่บิ๊กไม่แฟร์เลยนะก็คนมันเป็นนายกอ่ะเขาก็ต้องแสดงความยินดีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว พี่บวงผมแชร์ลมณ์เกินไหมผมอคติไหมเรื่องนี้ ไม่ก็เหมือนที่คราวที่แล้วผมพูดไงว่าตั้งแต่แบบว่าเอ่ออุ้งอิงโดนประกาศปลดปุ๊บข่าวในฟีด YouTube ผมแม่งไม่มีเกี่ยวกับเรื่องชายแดนอีกเลย หายไปเลย แล้วก็มีคนมาบอกว่าแต่ของกูยังมี อ่า รู้ป่ะพอผมอ่านคอมเมนต์นั้นน่ะผมไม่นั่งหาข่าวไม่ใช่แค่ในฟีด YouTube ผมนะ ดูไปเรื่อยแม่งไม่มีทักที่เลย ผมไปดูข่าวในเว็บนู้นเว็บนี้แม่งไม่มีข่าวเกี่ยวกับชายแดนเลย แล้วตอนนี้คือเขามาแสดงความยินดีเนี่ยคือ แปลกๆไหม ผมพูดตามตรงว่าถ้าสมมุติคุณไม่ตังหงิดสักหน่อยเนี่ย มัน มันยังไงวะคุณไม่เห็นถึงแบบแนวโน้มเลยเหรอว่ามันเป็นยังไงอะ คือผมว่าพยายามจะชั่งใจ ผมไม่อยากจะเป็นคนที่มีอคติหรือว่ามองอะไรด้วยอารมณ์แล้วมองอะไรผิดพลาดสำหรับผม ข้อเท็จจริง และการเข้าใจสถานการณ์ความเป็นจริงสำคัญที่สุดนะแล้วก็แต่ผมว่าเหตุการณ์เนี้ยมันแบบ ความรู้สึกผมนะ ตอนผมเห็นโพสต์ฮุนเซนก็โพสต์คุณมาไหนก็โพสต์นะคำว่าแน่หนูแน่แม่งขึ้นมาในหัวเลยเฮียคือ ความเคารพที่มึงมีเนี่ย ถ้ามึงมีความเคารพมึงไม่ทำกับอุ๊งอิงแบบนี้เอาพูดตรงเกมการเมืองที่เรามองตั้งแต่ต้นว่า ทักษิณจะทำentertainment complex จะปราบปรามแก๊ง call center คุณเซนไม่พอใจโวยวายขึ้นมาแล้วอยู่ดีเปิดคลิปโจมตีไทยเฉยเลยโจมตีประเทศไทยโจมตีนายกเฉยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยลาออกทันควันดีดตัวออกมาแล้วก็เราก็เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาภูมิใจไทยก็ค้านเรื่องคาสิโนหัวชนฝาห้ามนะไม่ได้นะเรื่องนี้นะมึงจะทำให้ประเทศมีปัญหาอบายมุขแต่ว่าตัวเองฟรีกัญชาแบบไม่มีเงื่อนไขแบบว่าควบคุมเลยมันดูขัดกันไงมันดูขัดกันหลายอย่างผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องพยายามใจเย็นๆเอาความคลั่งชาติหรือความอคติออกไปแล้วดูผลประโยชน์ต่างตอบแทนผมว่ามันก็จะชัดผมไม่ต้องตอบก็ได้ว่ามันเป็นไปทางไหนแล้วเอาเนี่ยเมื่อวานนี้พี่บวงรู้จักคุณวาสนานานุ่มไหมไม่รู้จักฮะคุณวาสนานานุ่มเป็นผู้สื่อข่าวใหญ่ของทหารคือเรียกว่าอยู่ข้างๆบิ๊กตู่มาตลอดเอางี้ดีกว่าคือพูดมาตลอดคุณวาสนาเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ในทีวีช่องหนึ่งอันนี้ผมโค้ดคำพูดของคุณวาสนามาเลยนะคุณวาสนาบอกว่าตั้งแต่อนุทินเป็นนายกเนี่ยท่าทางของคุณเซนและคุณมันเนี่ยดูซอฟไปเลยนะเหมือนว่าที่ทำมาทั้งหมดเหมือนแค่ไล่พ่อลูกให้ออกไปเท่านั้นนี่คือคำพูดของนักข่าวใช้อารมณ์พี่บิ๊กนักข่าวใช้อารมณ์ฝั่งมึงแล้วอันนี้คือฝั่งมึงแล้วนะไอ้เหี้ยใช้อารมณ์มุกเนี้ยโอ้โหภาพยังไม่ตรงกันอีกเหรอวะเพื่อนไอ้ที่กูฮันแน่มาตั้งนานเนี่ยพวกมันชัดมากเลยนะว่าถ้าคุณเป็นคนรักชาติรักแผ่นดินประเทศไทยแล้วคุณรู้สึกว่าความขัดแย้งไทยเขมรครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่มันทำร้ายจิตใจคนไทยมากนะคนที่พยายามสู้กับคุณเซนเนี่ยคือทักษิณเว้ยส่วนคนที่ดูเหมือนจะว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนก็คือคนที่ค้านสิ่งที่คุณทักษิณพยายามจะสู้หรือเปล่ามึงแบบพี่บวงยังไงวะหรือว่ายังไงเนี่ยใช้ลมก็ปกติแหละยุคไหนๆมันก็เป็นแบบเนี้ยก็ลองค่อยๆใช้ความคิดวิเคราะห์พิจารณาสถานการณ์ไปเรื่อยๆได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์1 เดือนเนี่ยสงครามเขมรจบคุณอนุทินเป็นฮีโร่คำถามก็คือ
คุณอนุทินทำอะไรในการเป็นฮีโร่มึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน มึงได้ตำแหน่งพวกมึงเป็นฮีโร่เลยมันก็แปลกๆอ่ะพี่บวงเชี่ย มันก็แบบนี้แหละ กูจะรู้อะไร กูก็แค่ว่าเด็กติดเกมนั่งเล่น PVE วันๆดูแต่ บิวอ่ะ กูไม่รู้เรื่องหรอก โอเค ก็ มีคอมเมนต์นะ ผมเห็นนะพี่บวงจะพูดคุยอะไรเขาหน่อยไหมเขาโจมตีพี่บวงอ่ะ ไม่ผมไม่รู้เรื่องอะไรหรอกผมไม่ได้ตามข่าว แบบนี้แหละ ก็ผมก็พูดตลอด ผมไม่รู้ ผมว่าเดา เวลาคุณฟังผมอ่ะอย่าฟังมาก ผมไม่รู้เรื่อง แค่เดาคุณก็ไปหาข้อมูลแล้วคุณก็ต้องวิเคราะห์เอาเองด้วย ผมไม่ได้จะบอกว่าคุณต้องเชื่อผมทุกเรื่องนะ แต่บางทีเนี่ยมันแบบข่าวอยู่รอบตัวคุณน่ะ คุณคิดว่าผมนั่งเล่น PVE แล้วผมไม่ได้มานั่งเปิดข่าวดูหรอวะ มันก็แบบ ก็หน้าจอหนึ่งเล่น PVE หน้าจอหนึ่งเปิดข่าวอะมันก็ทำได้คุณก็ลองไปหาดูมีคอมเมนต์หนึ่งพี่บวงเขาพิมพ์มาบอกว่า ดูช่องนี้แล้วผมหงุดหงิดเสียอารมณ์มากเลยนะเสียเวลาผมมากเลยนะคนนึงแม่งไม่รู้อะไรเลยอีกคนนึงแม่งรู้แล้วแม่งก็รู้ไม่ครบแล้วแม่งก็เล่าแบบไม่ครบ ก็คือ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแม่งก็เป็นสิ่งที่เราเดามา คุณไปย้อนดูแบบว่าที่เราพูดมาว่าเดาแม่งจะเป็นแบบนี้แม่งก็ออกมาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าคนหนึ่งไม่รู้คนหนึ่งพูดไม่ครบผมไม่รู้ว่ามันยังไงนะผมไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ถ้าผมรู้ตรงไหนไม่ครบอะผมอยากให้คุณบอก ผมจะได้รู้เพิ่มขึ้นไงใช่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันพี่บิ๊กคือถ้ากูไม่รู้อะมึงบอกไม่ใช่มึงมาบอกว่ากูไม่รู้แล้วมึงก็ไป แล้วก็ติดอยู่ในหัวว่า แล้วกูไม่รู้อะไรมึงรู้อะไรมึงก็ช่วยแบ่งช่วยแชร์สิกูจะได้รู้ไงนี่มันเรื่องการเมืองมันเรื่องของทุกคน ถ้ามึงรู้แล้วกูไม่รู้ แล้วมึงมาบอกให้กูรู้ ทุกคนได้ประโยชน์ไงถูกป่ะใช่คือประชาธิปไตยอ่ะทุกคนมันต้องอินฟอร์มเว้ยมึงรู้คนเดียวอ่ะคนอื่นไม่รู้อ่ะมันก็ประชาธิปไตยมันก็ไม่เบ่งบานไงใช่ไงคือ มึงรู้มึงแบ่งหน่อยดิเพื่อนมึงไม่ต้องกักกูจะทำหน้าที่ให้เต็มที่ในการกูอ่านเยอะมากเพื่อนคือกูบอกตัวว่ากูทำแบบนี้กูมีความต้องการจะแชร์ข่าวแต่ถ้าเกิดว่ากูไม่รู้กูก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้ามึงรู้อ่ะมึงพิมพ์บอกกูหน่อยเอมากไม่ใช่มึงบอกว่ากูไม่รู้แล้วไม่บอกอะไรกูเลยแล้วอันเนี้ยผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งคือพวกเรามีแพลตฟอร์มเราโชคดีถ้าคุณไม่มีแพลตฟอร์มแต่คุณมีความรู้อ่ะเฮ้ยคุณบอกข้อมูลพวกเราแล้วเราเอาแพลตฟอร์มของเรามาแชร์ความรู้มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อสังคมหรอกเหรอใช่ไงนึกออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกักอ่ะคุณแบ่งกันอ่ะมันเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายนะมันไม่ใช่ได้ประโยชน์แค่ใครบางคนอ่ะผมไม่มีปัญหาถ้าคุณจะเรียกว่าผมรู้ไม่ครบอ่ะประเด็นคือว่าผมอยากรู้แล้วก็อะไรที่ผมรู้ผมก็มาแชร์แล้วก็อะไรที่คุณรู้คุณก็มาแชร์มันแค่นั้นเพื่อนนะไม่มีอะไรซับซ้อนมากก็นั่นแหละครับผมแค่อยากให้แบบมันแบ่งปันข้อมูลกันอ่ะมันจะได้แบบว่ามีการอินฟอร์มกันแล้วก็มีการครอสเช็คกันว่าแบบเฮ้ยข้อมูลนี้คุณให้มามันถูกหรือเปล่ามันมั่วหรือเปล่าคุณเข้าใจผิดหรือเปล่ามันจะได้แบบปรับความเข้าใจกันด้วยมันไม่ใช่ว่าพวกผมจะรู้แล้วก็จะถูกต้องทุกอย่างข้อมูลผม 100% มันก็ไม่ใช่ก็ต้องมีการมานั่งถกกันก่อนนะให้มันเกิดการตกผลึกในหัวของแต่ละคนขอบคุณคุณอนันต์กายแก้วนะฮะ40 บาทบอกว่านักข่าวล้อเลียนคนซึมเศร้าคนโดนโทษผิดจรรยาบรรณไหมโอ้อันนี้เป็นประเด็นสุดท้ายที่เรากำลังจะลงไปนะเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องการเมืองอีกนิดนึงที่เป็นประเด็นที่เราต้องแก้ไขครั้งที่แล้วผมมีพูดผิดเล็กน้อยพี่บวงพี่บวงจำได้ไหมที่พี่บวงถามผมเรื่องการเซ็น MOU เนี่ยมันผูกพันมันมีประโยชน์อะไรมากน้อยแค่ไหนแล้วผมบอกว่าหรือมันเป็นแค่กระดาษเปล่าผมบอกว่ามันก็เป็นแค่สัญญาใจที่ให้กับทางพรรคการเมืองและทางประชาชนแต่ว่ามีคนทักท้วงมาแล้วผมก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้ผมขออนุญาตขอโทษที่ผมไม่ชัดเจนตรงนี้ผมไม่ทราบที่ชัดเจนคือมันมี2ตัวพี่บวงไอ้ที่ก้าวไกลเคยเซ็นกับพรรคเพื่อไทยอันนั้นคือ MOU เป็นอันนั้นน่ะเป็นการเซ็นแบบไม่มีผลผูกพันอะไรมันจะเป็นอันอ่อนแต่อันล่าสุดที่พรรคประชาชนเซ็นกับทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า MOA เป็น agreement
ซึ่ง agreement เนี่ยจะต่างกับ MOU ตรงที่ว่า agreement จะเหมือนกับสัญญาโดยทั่วไปเลย หมายความว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยสามารถฟ้องร้องเอาผิดตามกฎหมายฟ้องแพ่งได้พี่บวง อืม อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไปอ่านแล้วก็โอเค ผมเข้าใจมาตลอดว่ามันคือ MOU แล้วผมก็นึกว่ามันเหมือนกันว่ามันไม่มีผล ซึ่ง MOU กับ MOA มันต่างกัน MOA ฟ้องได้นะ มันก็มีความชัดเจนมีความซีเรียสจริงจังที่จะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงที่เราเซ็นไว้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผม ซึ่งมันก็โอเคอินไลน์ไปกับความเข้าใจแล้วว่าผมคิดว่าการเซ็นครั้งนี้ไม่น่าจะเป็นการเซ็นที่มีการเล่นตุกติกผมว่าน่าจะไปตลอดรอดฝั่งแล้วก็ทางพรรคภูมิใจก็ทำตามสัญญานะอันนี้ คิดว่าเพราะว่ามันทุกอย่างมันเข้าข้อเขาแล้ว ม ไม่จำเป็นต้องตุกติก ใช่ ขอแค่4 เดือนนี้ทำตัวดีอ่ะ ผมคิดว่าเป็นไปได้สูงมากนะพี่บวงที่คุณอนุทินอาจจะไม่ได้เป็นนายกคนที่33 32อย่างเดียว แต่อาจจะเป็นนายกคนที่33ด้วย ในมุมผมนะ ณสถานการณ์ตอนนี้ โดยเฉพาะว่าตอนนี้อย่าลืมว่าทางพรรคประชาชนยังมีมีดอีก1 เล่ม ที่เขาไม่ยอมจะใช้จริงๆมันควรจะใช้ไปตั้งนานแล้วพี่บวงแต่เนี่ยมันเป็นเกมการเมืองคือ มึงดึงเชงมีดปัก44 สสไว้นานมาก แล้วผมคิดว่าถ้ามันเกิดการเลือกตั้งแล้วเขาเลือกจะใช้มีดนี้หลังการเลือกตั้งนะ จบเลย มึงได้แบบ250อัพนะมึงโดนหักไป44มึงแบบว่าโอ้โหตัวมึงโซ่เลยพี่บวงมันยาก ผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนว่า การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ยากมากที่พรรคส้มจะได้เป็นรัฐบาล มันคงจะยังอยู่ในเกม คือถ้าเกิดว่ามันจะพลิกผันได้นะ คือพรรคส้มอาจจะต้องจับกับสีแดงอ่ะ แล้วก็มึงต้องแบบ300อัพอ่ะไอ้เหี้ยอันนั้นอ่ะ ใช่คือบางคนเขาก็บอกว่า ตอนที่ล่าสุดเนี่ยที่ส้มไม่ได้ เพราะว่ามันมีการแบ่งเสียงไปเลือกแดงบางส่วนไง แต่ว่าตอนนี้คือคนยี้แดงแล้วคนมารวมแดงกับส้มเสียงมารวมที่ส้มแล้วก็น่าจะได้ แต่ในมุมหนึงคือมันน่าจะต้องดูรายละเอียดมากกว่านั้น ใช่ มันยังมีโอกาสอยู่ แต่มันต้องแบบว่าชนะแบบไอ้เหี้ยเป็นประวัติการถล่มทลายแบบมึงช็อกอ่ะ มันถึงจะ เพราะว่าทางส้มเขาก็ประเมินตัวเองเขาอยู่ที่แบบ220ถึง250บวกลบอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามึงประเมินตัวเองขนาดนี้เนี่ย มึงโดนมีดขยับไปทีนึงแม่งแบบแม่งสู้อะมึงก็โดนไงแต่ก็ไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าใครจะชนะครั้งต่อไป เพียงแต่ว่า มันมีทรงว่าคุณอนุทินอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ยังยืนอยู่ ยืนยั้งยืนยงไปถึงอีก4 ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราดู4 เดือนนี้ก็จะรู้ว่ามันทรงประมาณไหน ใช่ ไหนจะเรื่องสวอีก แล้วก็คือผมคิดว่า ถ้าสมมุติว่าส้มโดนตัดสสไปก็ต้องหาสสใหม่มาปะ ก็ต้องหา ถ้า ส จะ สใหม่ เอาเสียงเพิ่ม ซึ่ง ใช่ ถ้าหาสสใหม่มาก็อาจจะโดนแบบวางยาไง โดนงูเห่า เป็นไปได้ไหม มันก็ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะตุกติกได้ มันก็ทำทุกวิถีทางอะไอ้เหี้ยไอ้เรื่องงูเห่านี่ก็เป็นเรื่องแปลกนะพี่บวง คือเราคุยกันเรื่องงูเห่าเป็นเรื่องธรรมดามากนักข่าวก็คุยเหี้ยอะไรออกช่องทีวีช่องไหนก็คุยกันหมด แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคนที่มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะเว้ยมันทำไม่ได้เพราะว่าการซื้อเสียงอะไรพวกเนี้ย ใช่เหรอซื้อเสียงผิดกฎหมายเหรอ ซื้อเสียงผิดกฎหมายเนี่ยเพราะมันไม่ควรจะทำได้ทำไมมันถึงไม่มีใครไปทำอะไรเรื่องนี้เลยว่าทำไมเรายังปล่อยให้ มันมีใครเคยโดนจับเรื่องซื้อเสียงไหม อันนี้อยากรู้จริง นี่ผมไม่รู้ว่ะเมืองไทยอ่ะมีป่าวะ ๆ มันมีใครเคยโดนจับเรื่องซื้อเสียงป่าวะ ทำไมการซื้องูเห่ามันจะเป็นเรื่องที่มันพูดกันปกติ แต่ไม่มีตำรวจไปขยับตรวจสอบแล้วก็จับมาลงโทษให้มันเห็นบ้างเลยวะ หรือมัน ก็เหมือนกะหรี่อะพี่บิ๊ก เหมือนกันเลยนะเรื่องเนี้ย What the hell bro จริงๆจะว่าไปสสงูเห่ากับกะหรี่มันก็ไม่ต่างกันนะ มันก็จ่ายเงินซื้อ คือถ้า กับสิ่งที่มันควรจะเป็นแบบว่าปฏิสัมพันธ์ที่แท้จริงอะมันก็ใช้แค่เงินอะ ถ้าเรื่องการซื้อเสียงมันถูกแบบว่าบังคับใช้กฎหมายอย่างเอาจริงเอาจังนะ มันช่วยให้บ้านเมืองเรามันชัดเจนมากขึ้น หรือว่าประชาธิปไตยมันแข็งแรงมากขึ้นเยอะเลยนะเว้ยพี่บวง ในมุมกูอะเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ทำไมคนเรามันคุยกันดูเป็นเรื่องปกติจังเลยว่าไอ้เหี้ยกับการแบบ
เดี๋ยวมาแล้ว ก็เพ เก้า ราะว่า คนอะไรอย่างงี้ การคอร์รัปชันมันฝังรากลึกในไทยมานานแล้ว คนมันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติอะค่าแปะเจี๊ยะตอนเข้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแม่งก็คือคิดว่ามันเป็นนอร์มอ่ะไอ้ ไม่อยากเป็นทหารก็ไปยัดเงิน มันคือนอร์มเว้ยมันไม่ใช่แค่ระดับสูงอ่ะในสังคมไทยอ่ะระดับชาวบ้านเราก็ทำกันเป็นเรื่องปกติ แต่มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะพี่บวง ใช่แต่มันไม่ควรจะเป็นเรื่องปกติ อันนี้เป็นปัญหาในบ้านเรา ความผิดใครความผิดตำรวจไหมความผิดคนที่เราต้องตรวจสอบไหม ความผิดตำรวจอะมันคือความผิดทุกคนแหละ คือความมักง่ายของคนไทยอ่ะ พี่บวงด่าคนไทยไม่รักชาตินะตักกระเจียวนะ ไม่ใช่คนไทยไม่รักชาติ คนไทยมักง่าย อ๋อ ใช่ผมก็เห็นด้วย คนไทยอ่ะรักความเป็นไทย แต่ความเป็นไทยคือมันมักง่ายไง ชัดเจนผมเห็นด้วยผมอยู่ข้างพี่บวงเรื่องนี้ผมอยู่ข้างพี่บวงชัดเจนเชี่ยก็น่าจะประมาณนี้ในมุมมองของการเมืองกับเหตุการณ์เขย่าประวัติศาสตร์นะอีกครั้งหนึ่งคุณทักษิณคืนนี้กลัวนอนไม่หลับ คืนนี้เราไปล้มตัว ทุกคนล้มตัวลงนอนบนเตียงนุ่มๆก็นึกถึง ลองคิดสภาพว่าคืนนี้คือคืนแรกของเราในซังเท ไอ้เฮียกูบอกให้ไม่มีใครนอนหลับหรอก มันเครียดมาก ซั ไม่ ง บ เท อก เป็นคุณทักษิณ มันคิดอะไรไปเรื่อยไปฟุ้งไปหมดมันยากมันเหนื่อยไปหมดไอ้เฮียต่อให้จะห้องมึงพิเศษหน่อย แต่ก็เชียร์แต่1 ปีก็ไม่นานหรอกมึงดูคนที่เขาต่อสู้ทางการเมืองอยู่มันขนาดไหนก็อยู่ได้ มึงเคยดูเกมออฟโทนปะ ไม่เคยดูดิพี่บวง คือในเกมออฟโทนอ่ะมันจะมีตัวละครอยู่ตัวละครหนึ่งที่มันโดนคนอื่นทำร้ายมาเยอะ แล้วมันก็เครียดแค้น แล้วมันก็จะนั่งเวลามันจะนอนมันจะท่องชื่อคนที่มันจะต้องไปตามล้างแค้นมึงว่าคุณทักษิณนอนคืนนี้ เชี่ย ท่องชื่อนอนท่องชื่อ แน่นอนกูว่าทักษิณออกมา1 ปีนี่จะแบบว่า มึงว่าออกมาแบบว่าซิกแพคไหมแบบว่าซิทอัพวิดพื้นทุกวันนะแต่ว่างจัดอ่ะออกมาแบบอีกร่างหนึ่งอ่ะน่าสนใจนะพี่บวง อีก1 ปีให้หลังนะ วันที่9 เดือน 9ในปีหน้านะผมว่าสนุกนะคัมแบ็กทักษิณ is back bro อายาชินวัตร ขอบคุณคุณอนัทไก่แก้วนะฮะ งูเห่าไม่ผิดเหมือนเลือกตั้งครับ ตามบัญญัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรย่อมมีเอกสิทธิ์และความคุ้มกันในสภา ในการประชุมสภาธรรมดาใช่ไอการที่คุณเป็นงูเห่าคุณย้ายพักอันนี้ไม่ผิดผมเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่ามันขยับกันแบบมีเงินน่ะอันนี้ผิด ถ้าเกิดว่าคุณขยับโดยอุดมการณ์หรือว่าคุณขยับตามสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันนั้นทำได้ผมไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดมึงไปเพราะมีตังค์ไปเพราะมีการโอนเงินอันนี้โดน นึกภาพออกไหมก็ชัดเจน ไปเรื่องสุดท้ายแล้วพี่โบนี่ดึกแล้วไอ้เหี้ยเรื่องนานหน่อย เรื่องดราม่าที่เดือดกันเยอะมากกับหนึ่งใน The Legendary คุณแขกคำพกาพี่บวงได้ดูไหมหรือว่าจะต้องเปิดรีลันไหมหรือว่าคุยกันเฉยๆก็พอ ผมได้ดูแล้วผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะเห็นกันหมดงั้นไม่ต้องเปิดรีรันนะกรณีของถ้าเกิดว่าผมขออนุญาตสรุปให้กับคนที่อาจจะไม่ทราบ ในอาทิตย์ที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็มีการนั่งดูการโหวตขานชื่อเรียงคน และพี่แขกเขากับเพื่อนๆเขาในรายการเนี่ยรายการส่วนตัวเนี่ยก็มีถือไวน์แล้วก็นั่งดูการเลือก แล้วพอมันมีสสของส้มเนี่ยขึ้นมาขานชื่ออนุทินเนี่ยก็จะโดนพี่แขกเนี่ยแซวไล่ไปเลยเรียกว่าโดนยับจนกระทั่งไปถึงคิวของคุณหมิวซึ่งเป็นแฟนของฟาโลซึ่งคุณหมิวเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยผลักดันเรื่องสิทธิ์รักษาพยาบาลของคนที่มีความป่วยทางจิตหรือว่าเรื่องของโรคซึมเศร้านะก็โดนพี่แขกด่าล้อว่าอีหมิวซึมเศร้าอีหมิวซึมเศร้าแบบว่ากูขอให้มึงร้องไห้ในสภากูให้มึงซึมเศร้าคือด้วยความเกลียดด้วยความแบบออกมาจากใจแล้วก็แบบหัวล้อกันแบบสนุกสนานซึ่งมันก็ไปทำให้คุณฟาโลเองซึ่งพี่บวกเขารู้จักฟาโลนะก็อันนี้เข้าใจได้ว่าไม่พอใจแน่นอนก็ออกมาอัดคลิปว่าเฮ้ย
แต่เขาฟาโรห์พูดดีนะพูดด้วยความซอฟต์มาแบบเฮ้ยมันไม่สมควรเราต้องมานั่งด่ากันขนาดนี้เลยป่าววะเฮียมันต้องขนาดนั้นเหรอวะแต่ว่ากันนี้กลับไปทางพี่แขกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นี้มันก็แบบว่า ไม่ว่าจะเป็นสสส้มคนไหนเป็นสสที่เป็น LGBT ก็โดนด่าอีกระเทยอีกระเทยอีกระเทยเรื่องแบบด่าไปเรื่อยก็คือคนที่ไม่รู้จักพี่แขกเนี่ย ผมว่าดูไปมันก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันหนักขนาดนั้นเลยวะแต่ถ้าเกิดคนที่พอจะรู้จักพี่แขกอยู่แล้ว มันก็พอจะเข้าใจได้ว่าไอ้ที่พี่แขกมันเป็นคนกักขระเป็นคนที่เถื่อนแบบนี้แหละมันเพราะเป็นมานานแล้วพี่แขกก็เป็นแบบนี้ ก็ทำให้หลายคนไม่พอใจแล้ว ผมว่าวิธีการพูดหรือแมสเสจของฟาโรห์เนี่ย มันค่อนข้างซอฟต์และมันดีมาก จนให้ทุกสำนักข่าวเอาเรื่องนี้ไปเล่นโอ้โหออกแบบโหนกระแสก็พูดเรื่องนี้ หรือว่าพี่สรยุทธ์ช่อง8พี่หนุ่มอะไรเงี้ยคือพูดเรื่องนี้กันหมด แล้วก็พี่แขกก็เงียบไปสักพักหนึ่งนะ แล้วก็ไม่ออกมามีการแจ้งว่างานของเขาที่เป็นพิธีกรในช่องข่าว ABT เนี่ยเขาขอพักงานชั่วคราวแล้วล่าสุดก็คือออกมาแถลงพูดกับเพื่อนตัวเองสั้นๆว่าเพื่อนของเขาขอโทษกับสาธารณะที่ตัวเองอาจจะคุมเพื่อนตัวเองไม่ได้ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจนะคุณไม่สามารถคุมทุกอย่างของเพื่อนได้หรอกเขาก็ขอโทษว่าขอโทษด้วยที่มันอาจจะไม่ผสมแต่ว่าพี่แขกเนี่ยแถลงว่ายอมรับนะว่าตัวเองล้อเลียนและด่าคนอื่นแต่ว่าไม่ขอโทษก็กูเป็นแบบนี้แล้วก็พี่แขกก็มีพิมพ์โพสต์ไว้ด้วยว่ามีคนไปเหมือนไปแซะแกว่าแบบอันนี้น่าจะเป็น the lowest point ของแขกคำปากาแล้วไม่เคยเห็นพี่แขกจะต้องเสียมารยาทหรืออาการหนักขนาดนี้มาก่อนซึ่งพี่แขกก็รีโพสต์แล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงใจเย็นกูยังไปได้ต่ำกว่านี้อีกเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยไอ้สัตว์คือแบบว่าอันนี้คือก็เรียกว่าลำมวยเนจิในระดับหนึ่งก็เรียกว่าสู้ตายไม่ยอมพี่แขกก็ไม่ยอมไอ้สัตว์มันก็ด่ากูมาดิพี่แขกให้เหตุผลว่าก็กูก็ด่าคนอื่นแล้วกูก็ปล่อยให้คนอื่นด่ากูได้แฟร์ไม่กูผิดตรงไหนถ้ามันก็เป็นเรื่องแบบนี้คนมันก็ด่ากันมาโลกเสรีกูก็ด่ามึงก็ด่ากูไม่ว่าจะในยุคไหนสมัยไหนมึงก็ด่ากูมาตั้งนานแล้วมันจะด่ากูอีนมดำหรืออะไรเงี้ยเขาก็มีพูดยกตัวอย่างมานะก็เนี่ยเป็นคำอธิบายของพี่แขกอันนี้คือสรุปเรื่องคร่าวๆแล้วสังคมโดยส่วนใหญ่ก็มองว่าพี่แขกไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องควรจะปรับปรุงแล้วก็มีเรื่องของหัวโขนของการเป็นผู้สื่อข่าวเป็นพิธีกรที่อยู่ช่องของรัฐบาลด้วยช่อง NBT นี่เป็นสถานีโทรทัศน์วิทยุของรัฐบาลนะพี่บุ๋มมันเป็นช่องที่มันก็มีหัวโขนด้วยไหมอะไรเงี้ยก็คนก็ไม่พอใจเป็น majority แต่ว่ามันก็มีคนซัพพอร์ตพี่แขกเยอะพี่บ่วงคนที่เป็นแฟนคลับพี่แขกคนที่เป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติมากเลยการด่ากันของคนที่มึงไม่ชอบหน้ามึงซอฟใจมึงมันอ่อนไปหรือเปล่าแล้วก็ทางคุณฟาโรห์หรือว่าคุณหมิวหรือพวกเนี้ยใช้การ์ดเหยื่อหรือเปล่ามึงแบบว่าใช้การ์ดวิกทิมหรือเปล่ามาทำพูดให้ดูน่าสงสารมันก็เป็นการด่ากันปกติของคนที่ไม่ชอบกันนั่นแหละมึงกระแดะไปเองอันนี้คนซัพพอร์ตบางคนมันก็มาพิมพ์ซับประมาณนี้มันก็โอ้โหมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมันมีหลายประเด็นที่เราต้องตั้งคำถามเลยพี่บวงผมสรุปประมาณนี้เนี่ยพี่บวงมีความคิดเห็นยังไงผมมานั่งคิดนะว่าสิ่งที่ผมทำในช่องเวลาผมสตรีมหรือว่าเวลาผมพูดเล่นกับพี่บิ๊กตอนผมทำพอดคาสต์กับพี่บิ๊กเนี่ยแม่งเหมือนพี่แขกหรือเปล่าอันนี้ผมพูดตรงๆพี่บวงคิดบางทีผมเห็นพี่แขกแล้วผมอาจจะมีความคิดอย่างแรกก็คือผมอาจจะอยากประณามเขาแต่ว่าลองมานั่งคุยกับตัวเองแบบไม่เข้าข้างตัวเองว่าเราทำแบบเขาหรือเปล่าแล้วผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำเวลาผมแซวใครมันเบสออนการกระทำของคนคนนั้นเขาไปทำผิดเขาไป
เอาเปรียบคนอื่นเขาไปโกงคนอื่นเขาไปทำแบบนู้นแบบนี้หรือเขามีความคิดแบบนั้นแบบนี้ ผมจะไม่โจมตีตัวเขาแต่ผมจะพูดถึงการกระทำหรือพูดถึงมุมมองของเขา อ่า ผมว่าตรงเนี้ยมันคือความต่าง คือผมจะพยายามไม่โจมตีตัวบุคคล ผมจะพยายามไม่บูลลี่ อ่า แล้วผมว่าแค่เส้นตรงเนี้ย ที่มันเหมือนจะเป็นเส้นบางๆเนี่ย มันก็ต่างมากแล้วนะ มันต่างกันราวฟ้ากับเหว อย่างหนึ่งมันคือการ incite hate เว้ย อย่างหนึ่งคือแม่งคือคุณต้องการแค่ให้อีกฝั่งแม่งอารมณ์คุกุ่น คุณต้องการให้แบบว่ากงล้อของความจงเกลียดจงชังแม่งไปต่อ ในขณะที่ผมคิดว่าเวลาผมอาจจะแซวผมอาจจะอะไรใครเนี่ย มันมาจากการที่ผมเห็นว่าเฮ้ยการกระทำนี้มันไม่ถูกต้องนะ แล้วมันควรจะมีการประณาม การประณามในสังคมของเราเนี่ยมันเป็นแมคานิกของการ self correct นึกออกใช่ปะมันเป็นแมคานิกของการที่แบบเฮ้ยคนในสังคมแม่งอยู่ร่วมกัน แล้วมันเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนเนี้ยแม่งทำเรื่องไม่ดี แล้วเราประณามเขาอะเพื่อที่จะให้ในสังคมอะมันไม่มีใครทำตัวแย่ขึ้นมา นึกออกใช่ปะ ใช่ มันไม่ได้มีใครคิดจะทำผิดขึ้นมา เพราะว่าแบบมันมีแมคานิกของการประณามของการเชมของการทำให้อับอายถึงสิ่งที่เขาทำผิดแล้วเขาต้องละอายใจ อืม คือในมุมหนึ่งอ่ะ มันก็เลยเหมือนว่า เราก็ทำแบบนี้มาตลอด เรามีความพยายามแยกแยะมาตลอด ว่าเราไม่โจมตีใครก่อนเอาง่ายๆ เราไม่ได้เล่น ถ้าสมมุติว่าเขา ขี้ ไม่ ปมด้อยอะไรแบบนี้ ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดหรือเขาไม่ได้มีความคิดที่มันแบบเขาไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่น โดยตรงเขามาแซะคนอื่นก่อนโดยตรงอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่รู้ว่าในมุมของพี่แขกอะพี่แขกเขามีมุมมองที่ว่าสิ่งที่สสพรรคส้มทำเนี่ย มันเป็นความผิดร้ายแรงหรือเปล่า เพราะอันนี้คือพยายามคิดสองด้านไง อืม เพราะว่าถ้าพี่แขกบอกว่าแบบเฮ้ยก็ในมุมมองของพี่แขกมองว่าสิ่งที่ส้มทำมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมันเป็นเรื่องที่ชั่วเขาก็ต้องประณามเขาก็ต้องดูถูกเหยียดหยามหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ อืม มันมองมุมนั้นได้ไหมคือเราพยายามพูดแบบหลายๆมุมอะนะผมก็ไม่รู้แม่ง เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่พูดยากเพราะว่าพูดตามตรงคนเราแม่งก็ มีการกระทำแบบนี้เยอะ ใช่ เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องไวรัลไง ใช่ คือ โอ้โห อืม เรื่องนี้มันแตกแยกย่อยไปได้หลายประเด็น ผมจดมาเป็น10ข้อพี่บวง แต่ว่าเราไล่กันไปทีประเด็น แต่ก่อนที่จะไปไล่เนี่ย ผมเห็นด้วยกับพี่บวง ว่าสิ่งที่พี่บวงทำหรือสิ่งที่ผมพยายามจะทำด้วยก็คือ การด่าโจมตีตัวบุคคลหรือปมด้อยเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำจริง ๆ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันทำไม่ได้ในหลาย ๆ กรณี ผมพยายามจะแยกให้ชัดว่า เวลาเราจะคุยถึงบุคคลอื่นหรือเราอาจจะมีการแซวเล็กๆน้อยๆเนี่ยแซวเล็กๆน้อยๆกับด่าเหยียดหยามนี่มันอาจจะคนละแบบกัน ในมุมผมนะอันนี้คือเรื่องหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราจะคอมเมนต์ในสิ่งที่คนอื่นเขาทำหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงเนี่ย ผมกับพี่บวงก็พยายามจะโฟกัสไปที่ความคิดของเขาหรือการกระทำของเขามากกว่าที่ตัวตนของเขาที่มันเป็นแต่มันไม่ได้หมายความว่า มันจะไม่สามารถพูดเรื่องแบบนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่ามันแบบมีแตะบางๆเล็กๆน้อยๆในมุมผมไงซึ่ง ผมก็ทำแบบหนึ่งคนอื่นก็ทำอีกแบบหนึ่งอันนี้คือโลกที่เรามันแตกต่างกันหลากหลาย ในส่วนแรกที่เราจะมานั่งคุยเรื่องนี้เนี่ย คือถามก่อนว่าพี่บวงคิดว่าประเด็นนี้มันใหญ่มาก เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเพราะการกระทำของพี่แขกสิ่งที่พี่แขกโจมตีในเรื่องของตัวบุคคลโรคซึมเศร้าความเป็นกระเทยหรือเพราะว่าพี่แขกมีศัตรูเยอะมีคนที่หมั่นไส้เยอะจากการสะสมมาในสังคม มันเป็นที่ประเด็นไหนมากกว่า โอ้เป็นเพราะตัวพี่แขกด้วย พี่แขกคือมีศัตรูเยอะคือมีคนหมั่นไส้เยอะ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย สองเรื่อง แล้วก็สองอย่างแล้วก็เป็นการกระทำด้วย เพราะว่าเอาจริงๆผมว่ามันก็คนที่ไฮโปรไฟล์แบบพี่แขกมันไม่มีใครทำแบบเนี้ย มันคือความหมายของคำว่าแม่ค้าปากตลาดเลยเว้ยคนที่ทำแบบนี้แล้วมันไม่มีใครพูดถึงก็คือ
ก็เขามองว่ามันเป็นแม่ค้าหมากตลาด อ่า แต่ว่าพอมันเป็นคนไฮโปรไฟล์อ่ะมันมาทำแบบนี้มันไม่ได้ไง คนมันเลยแบบเฮ้ยมึงมึงเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมมึงพูดแบบนี้ออกสื่อเลยเหรอแล้วเป็นสื่อแบบออฟฟิเชียลอ่ะ มันแบบว่ามันเกินไปมาก แล้วการที่คุณจะบอกว่าแบบเฮ้ยตัวคุณเองก็โดนด่านะ คุณไม่เห็นจะคิดอะไรเลย คุณก็ด่าคนอื่นได้ดิมันก็มันไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อะพี่บุ๋มมองว่าไม่ได้นะ คือมันไม่ใช่เหตุผลที่จะมาทำให้ มันไม่ใช่ความชอบธรรมที่จะมาทำให้คุณสามารถไปด่าคนอื่นได้ กับการที่ คุณบอกว่าคนอื่นมาด่าเขาก่อน สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ คุณควรจะประณามคนที่มาด่าคุณ แล้วก็บอกว่าการกระทำนี้ไม่สมควร ไม่ใช่คุณบอกว่าเฮ้ยคนอื่นมาด่าคุณได้ งั้นคุณด่าคนอื่นได้ มันไม่ถูกต้องแล้วมันไม่สมเหตุสมผลอ่ะ เพราะฉะนั้นที่พี่แขกโต้เถียงว่าแฟร์นะกูด่าแล้วมึงก็ด่ากูดิก็จบไป อันนี้ใช้ไม่ได้นะเราไม่ควรถูกไหมพี่บวงอันนี้ใช้ไม่ได้ผมเห็นด้วย ใช่เวลาแบบไอตอนที่ผมมีดราม่าเนี่ยผมโดนคนด่า มันก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างให้ผม มันไม่ได้เป็นเหตุผลให้ผมจะมาด่าคนอื่นต่อได้นะ ผมก็ยังต้องโต้แย้งกับคนอื่นที่มาด่าผมด้วยเหตุและผล ใช่พี่บวงก็ทำดีตอนนั้นน่ะโอเค เรื่องนี้ ในมุมผมอะผมมองอย่างนี้ ใช่ผมว่ามันใช้หลักตรรกะแบบนี้ไม่ถูกนะว่าก็กูทำแบบนี้แล้วมึงก็ทำกูกลับก็คือเหมือนกับประมาณว่า ก็กูเดินไปแล้วก็ต่อยให้บ่งทีหนึ่งปึ้งแล้วก็บอกว่ามึงก็ต่อยกูดิก็คือสังคมมันอยู่กันแบบนี้ไม่ได้ไอ้สัตว์ว่าก็กูให้มึงทำแบบนั้นกับกูได้กูก็เลยทำแบบนี้กับมึงไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่ามาตรฐานแบบนี้มันก็อยู่กันไม่ได้อะพี่บ่วงสังคมใช่ปะล่ะไม่ได้นะอันนี้ชัดเจนนะแล้วประเด็นต่อมาคือการโจมตีหรือการด่ากันเนี่ยมันต้องมีเส้นไหมพี่บ่วงเพราะว่าอย่างถ้าเราพูดในกรณีทั่วไปเวลาเราเกลียดใครมากๆสมมติสมมติว่าเรายกตัวอย่างเอาแบบแฟนตาซีเลยนะสมมติว่ามึงไม่ชอบฮิตเลอร์มากๆอย่างงี้แล้วมึงบอกว่าไอ้เหี้ยฮิตเลอร์มึงควรจะไปตายหาได้แล้วอะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันด่าได้ไหมหรือว่ามันต้องอยู่ที่อะไรเพราะต้องคนส่วนมากต้องเกลียดเหมือนกันเหรอหรือว่ามันต้องยังไงวะเพราะว่ามันดูเหมือนว่าการกระทำแบบเมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะทำได้หรือว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นคนที่ขับรถจะรู้เวลาที่มึงขับรถเนี่ยเส้นของอารมณ์มึงมันจะอยู่ตื้นกว่าปกติถ้าเกิดว่ามึงขับรถอยู่แล้วมีใครมาปาดมึงแล้วมึงรู้สึกแบบเอ้ยนิดนึงอะมึงกลัวตายอะมึงอาจจะด่าพ่อมึงตายแต่มึงรีบอะไรเงี้ยมันก็มีการด่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะพ่อให้บอกมันก็เกิดขึ้นได้มันอาจจะแบบแช่งให้พ่อมึงตายให้แม่มึงป่วยอะไรเงี้ยตรงนั้นเราก็มองว่าโอเคต่อให้พี่บวงจะอัดกล้องไลฟ์นะพี่บวงขับแบบมีคนเฉี่ยวพี่บวงบอกพ่อมึงตายสัตว์แม่งอะไรเงี้ยอย่างนั้นได้แล้วการด่าเส้นมันอยู่ตรงไหนที่มันจะเหมาะสมคือถ้าสมมุติว่าเป็นการขับรถพลาดนิดนึงมันถึงตายวะเพราะฉะนั้นรีแอคชั่นมันก็อาจจะดูสมเหตุสมผลที่มึงไปด่าพ่อมึงตายวะอะไรอย่างเงี้ยดูที่ความผิดที่มึงไปก่อไว้กับคนอื่นว่ามึงจะโดนขนาดนี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วไหมที่มึงจะต้องใส่กันขนาดนี้ใช่มันก็คือดีกรีของความรุนแรงใช้รถใช้ถนนน่ะมันขับรถมันแบบว่าความเร็วแค่50-60มึงโดนชนมึงก็ตายมึงก็พิการแล้วมันก็เข้าใจได้ที่มันจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวว่าแบบเฮ้ยมึงไม่ขับตามกฎหมายอะไรอย่างงี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่ได้เป็นการด่าแบบเจาะจงตัวบุคคลมากเกินไปจริงๆมันอาจจะเป็นแค่การอุทานจากอารมณ์แต่ว่าอันนี้มันชัดเจนคือมันเจาะไล่ด่าเรียงตัวเลยเจาะจงตัวบุคคลเลยแล้วก็มันมาจากแบบว่าแค่อารมณ์ไม่พอใจด้วยซ้ำแค่ไม่ชอบหน้ามันไม่ใช่มาจากการที่แบบว่าเขาไปทำผิดอะไรด้วยซ้ำมันก็คือเรื่องเดิมก็คือเรื่องของดีกรีหรือความรุนแรงคือมันต่างกันมากไม่เหมาะสมเกินเบอร์ไปแล้วการที่เอาเรื่องของซึมเศร้ามาด่าหรือด่ากระเทยเนี่ย
มันเหมือนหรือมันต่างกับไอการล้อตัวตนหรือล้อปมด้อยอะไรอย่างนี้มันเหมือนกันไหมพี่บวงเพราะว่าเรื่องนี้คนจะคุยกันเยอะมากไม่ควรจะเอามาล้อนะเรื่องความเจ็บป่วยของแต่ละคนนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่น สมมุติว่าเป็นลุงป้อมลุงป้อม ลุงป้อมประวิตรว่าลุงป้อมเป็นเบาหวานอย่างเงี้ยแล้วผมไม่ชอบลุงป้อมบอกไอ้เชี่ยลุงป้อมเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าผมพูดอย่างนั้น คนดูเหมือนจะเฉยเพราะว่าคนมันมองไปในทางเดียวกันนะ คนดูไม่ชอบลุงป้อม แล้ว แบบนั้นเหรอ การที่มึงเอาความเจ็บปวดของคนมาล้อเนี่ยมันต่างเลยมันเหมือนกันขนาดไหนพี่บวงมองเรื่องนี้ยังไง แต่ผมก็ไม่สนับสนุนอยู่ดีนะคุณจะไปล้อว่าลุงป้อมแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ยังพูดคำเดิมว่าถ้าเป็นต่อให้เป็นลุงป้อมอ่ะคือเราก็ต้องไปดูที่การกระทำของเขา พูดที่การกระทำของเขา แล้วผมจำได้ว่าตอนเวลาผมพูดถึงลุงป้อมอ่ะผมก็ไม่เคยพูดล้อหรืออะไรเขาผมก็พูดถึงการกระทำผมก็พูดถึงตอนที่เขาแบบไม่รู้หรือว่าแบบไปยืมนาฬิกามามันคือการกระทำไงมันไม่ใช่การไปล้อว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อืม ด้วยตัวเขาเองแต่มันคือการกระทำของเขา ก็เป็นสิ่งที่พี่บวงยังอยู่ในกรอบในเส้นของตัวเองคือไม่ไปเล่นที่ตัวตนเขาแต่ว่ามันหมายความว่าคนอื่นจะทำไม่ได้ด้วยไหมหรือว่าทุกคนที่ทำแบบนั้นจะเป็นคนเลวหมดไหม ผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่คำว่าคนเลวอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่สมควรอ่ะ ไม่สมควรนะ ใช่มันไม่ใช่การกระทำที่ดีที่งามอ่ะ แล้วอย่างกรณีที่พี่แขกพูดถึงสสคนหนึ่งที่เป็น LGBT บอกว่าอีกระเทยแบบนี้ แล้วปกติกระเทยเขาก็ด่ากระเทยกันแบบนี้ เป็นประจำอยู่แล้วแล้วหลายคนเขาบอกว่าไอ้พี่แขกไม่ควรใช้คำนี้นะ เรากำลังจะผลักดันสิทธิและเกียรติยศศักดิ์ศรีของ LGBT พี่แขกก็เป็นหนึ่งใน LGBT แล้วพี่แขกเขาใช้คำนี้ได้ไหมเพราะปกติกระเทยก็ด่ากันนี้อยู่แล้วหรือมันยังไงวะมันต้องดูยังไงพี่บอก ก็งงเหมือนกันว่าไอ้คำว่าอีกระเทยมันเป็นคำด่าใช่ไหม มันดูเหมือนว่าเขาจะเอาคำว่ากระเทยมาล้อเลียนมาเหยียดหยาม คือกระเทยเนี่ยเป็นคำด่าที่กระเทยใช้ด่ากระเทย คือมึงต้องเป็นกระเทยมึงถึงด่ากันนะ แปลกไหม มันงงไง มันงง มึงเป็นกระเทยมึงภูมิใจในความเป็นกระเทยแต่มึงใช้คำด่าว่าอีกระเทยมึงสิกระเทย ไอเห คื ตุ อ การ ไม่ ณ์ ยอมรับว่าตัวเองเป็นกระเทยแต่ตัวเองภูมิใจที่ตัวเองเป็นกระเทยงงไหมพี่บิ๊ก ตรงนี้ผมไม่งง แต่ที่ผมงงก็คือว่าไอเหตุการณ์ที่พระด่ากับคนในตู้ที่มันเป็นแบบว่าเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นานมาแล้วหลาย10 ปีแล้วคือเหตุการณ์นั้นคนด่ากันอีกระเทยคือหัวเราะกันทั้งประเทศ ทุกคนแบบว่าจดจำเป็นมีมแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันแอพพลายไม่ได้มันต่างกันตรงไหนมันก็ไม่ต่างกันน่ะมันก็เป็นกรณีเดียวกันน่ะก็เป็นการใช้คำว่าอีกระเทยมาล้อเลียนมาด้อยค่าหรือมาด่าแบบนี้ ใช่ไงแต่ว่าไอเหตุการณ์นั้นไม่มีใครบอกเลยว่าเฮ้ยมึงไม่ควรพูดนะคำว่ากระเทยทุกคนก็คือโค้ดมึงกระเทยมึงสิอีกระเทยก็คือโค้ดกันเต็มไปหมดมันความแฟร์มันจะต้องคิดยังไงมันยากไงพี่บวกสำหรับผมผมคิดแล้วผมปวดหัวเลยมาถามพี่บวกเลยคือมันอาจจะเพราะว่าในเหตุการณ์นั้นมันเป็นคน2 คนด่ากันด้วยป่ะมันไม่ได้ถูกด่าฝ่ายเดียวแล้วเหมือนทั้ง2 คนมันจะดูแบบไม่ยอมกันมันก็ด่ากันไปจนมันเหมือนบริบทมันจบครบสมบูรณ์แล้วมันไม่ได้มีใครโดนใครอยู่ฝ่ายเดียวแล้วต่างฝ่ายต่างก็แบบ ดูจะไม่ได้มีใครเสียใจจากเหตุการณ์นั้นแสดงว่ามันไม่ใช่อยู่ที่คำเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันแฟร์ไหมที่พูดฝ่ายเดียวหรือพูด2 ฝ่ายมันเป็นคนละเรื่องกันนะพี่บวกทั้งนั้นนะมันไม่ได้อยู่ที่คำอยู่แล้วมันไม่ได้อยู่ที่คำอยู่แล้วนะเพราะว่าไม่งั้นแบบคำอื่นมันด่ามันก็ต้องไม่เป็นไรเหมือนกันนั่นนะสิมันก็เลยงงไงว่ามันจะต้องคิดยังไงเรื่องนี้อันต่อไปคือหมวกพิธีกรในสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลเนี่ยแน่นอนว่าคนที่ทำงานสื่อหรือพิธีกรหรือตำแหน่งนักวิจารณ์อย่างพี่แขกเนี่ยอันนี้ผมว่าเห็นตรงกันได้คือความรับผิดชอบต่อความถูกต้องของเนื้อหาเมื่อเรานำเสนอไปอันนี้มันจะต้องยึดถือและให้ความชัดเจนแต่คำถามคือแล้วมารยาทเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องยึดถือด้วยหรือไม่เพราะว่าพี่แขกดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องนี้พี่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องมีไหมหรือแค่ปกติมันทำกันมาแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าต่อให้ฉันตราบใดที่ฉันยังนำเสนอ
ถูกต้องข้อมูลยังถูกแฟกต์ยังใช่เนี่ย เรื่องมารยาทหรือว่า อันนี้ตัดทิ้งไป ยังไงก็ต้องมีมารยาท ยังไงก็ต้องมีมารยาท มึงลองนึกภาพ รายการโหนกระแสพี่หนุ่มเปิดรายการมาเฮ้ยสาววันนี้มีเรื่องเฮี้ยอะไรบ้างวะ คุยกับแบบว่าคุยกับแบบผู้จัดการข้างหลังหรือแบบว่าคนที่หาข่าวให้อ่ะ ว่าพวกมึงมาไอ้เฮี้ยมึงดูดิสัตว์นี่แม่งทำอะไรวะเนี่ยวันนี้ แต่กูโทรไปหาตำรวจมาตำรวจแม่งบอกอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย หมอบีแม่งไปทำอย่างนี้มาไม่ได้ดิก็คือยังพูดความจริงอ่ะพี่หนุ่มก็ยังพูดความจริง แต่ไม่มีมารยาทได้ไหมไม่ได้แบบสมมติแบบว่าสัมภาษณ์หมอบีบอกสรุปมึงยังไงหมอบีกับน้องออนเนี่ยมึงยังไงอยู่ในบ้านเล่นพ่อแม่ลูกกันเหรอไม่ได้ใช่ป่ะล่ะใช่ใช่ใช่ทีนี้ที่ยากขึ้นก็คือว่า แล้วถ้าเป็นช่องส่วนตัวทำได้ไหมผมว่าถ้าเป็นช่องส่วนตัวมันทำได้นะมันคนละอันกันอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบว่า official ไม่ได้เป็นทางการเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นช่องส่วนตัวแต่ว่าพรุ่งนี้มึงก็จะต้องไปออกช่องทางการนะคือมึงมี2ช่องมึงมีช่องส่วนตัวที่มึงอาจจะด่าฮีด่าแต่ด่าเลยไปเรื่อยแต่ว่ามึงอยู่ในช่องที่มึงเป็นพิธีกรของสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลแล้วมึงก็สามารถมีภาพลักษณ์ของมึงที่ด่าหีด่าควยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มันทับลายกันไหมพี่บวงก็คือผมไม่มีปัญหาว่าช่องส่วนตัวมันทำได้ผมพอใจผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของหัวโขนแล้วว่าคุณเป็นใครในสังคมคุณลองนึกภาพว่าถ้าคุณเป็นนายกเนี่ยเอาแค่ว่ามีช่องไลฟ์สตรีมส่วนตัวเนี่ยต่อให้สุภาพก็ไม่สมเหตุสมผลแล้วปะถูกไหมนายกมันก็ดูแปลกๆแล้วป่ะนายกแบบว่าเปิดไลฟ์สตรีมแค่เนี้ยความแบบว่าถูกต้องตามกาลเทศะแม่งก็ไม่ถูกต้องแล้วไม่ต้องพูดถึงเลยว่านายกพูดในไลฟ์สตรีมสุภาพไหมเพราะฉะนั้นนะผมคิดว่าเรื่องหัวโขนในสังคมเนี่ยเป็นเรื่องจริงคือถ้าสมมุติคุณเป็นคุณครูคุณมีช่องไลฟ์สตรีมผมว่ายังพอรับได้แต่ว่าถ้าคุณเป็นคุณครูต่อให้มันเป็นช่องไลฟ์สตรีมส่วนตัวคุณไปไลฟ์สตรีมแล้วพูดจาหยาบๆคลายๆพูดจาหมาไม่แดกคนแม่งก็ว่าได้แต่ถ้าคุณเป็นแค่แม่ค้าคุณเป็นแม่ค้าแบบว่าอยู่ตลาดสดอะเปิดไลฟ์สตรีมด่าผัวอย่างเงี้ยแม่งไม่มีใครสนใจหรอกแต่เวลาคุณไปออกรายการคุณก็พูดสุภาพหน่อยมันคือหัวโขนในสังคมเว้ยใช่ปะใช่สังคมเรามันอยู่กันแบบนี้จริงๆแต่ว่าพี่แขกก็คือเวลาเขาเป็นช่องส่วนตัวเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วปกติธรรมดาถ้าไม่ได้ถ้าเขาก็ต้องไปคุยกันว่าในหัวโขนของความเป็นพี่แขกความเป็นพิธีกรเนี่ยมันดูสมเหตุสมผลไหมถ้าสมมุติว่าเขาสร้างภาพลักษณ์มาแบบนี้จนแบบกลุ่มคนดูเขารับได้อะในมุมนึงมันก็ดูสมเหตุสมผลก็เขาสร้างภาพลักษณ์มาแบบนี้แล้วอะแต่ว่าพอมันมีไวรัลขึ้นมาไงมันไม่ใช่ฐานคนดูปกติที่มันเข้าใจในภาพลักษณ์ของเขาเลยใช่มันคือฐานคนดูแบบว่าโดยทั่วไปที่มาเห็นถึงแบบการกระทำที่แบบปกติคุณไลฟ์สตรีมอยู่ในช่องส่วนตัวคุณพูดแบบนี้เลยเหรอมันไม่ใช่นะผมว่าอะไรเงี้ยมันโอเคเข้าใจอันนี้เก็ตประเด็นต่อไปคือคำตอบโต้จากคนที่ซัพพอร์ตพี่แขกบางส่วนที่เขาบอกว่าฟาโลเล่นวิกเทิมคลาสมึงเป็นเล่นบทเหยื่อแล้วแค่นี้มึงกระแดะแล้วอะไรเงี้ยอันนี้เคสนี้เข้าเขาไม่ใช่เล่นบทเหยื่อก็เขาเป็นเหยื่อแฟนไม่ใช่เขาเป็นเหยื่อแฟนเขาเป็นเหยื่อเนี่ยแฟนเขาเป็นคนโดนล้อเนี่ยเขาจะออกมาปกป้องแฟนเขามันก็ไม่แปลกปะวะเขาบอกว่าเนี่ยคือเราต้องแยกก่อนว่าคนที่แม่งเป็นเหยื่อจริงๆกับคนที่แม่งเล่นบทเหยื่อเนี่ยมันคนละแบบคนที่โดนคนอื่นล้อเนี่ยแล้วก็โดนกระทำจริงๆเขาเป็นเหยื่อจริงๆเราควรจะต้องเห็นใจปะการที่คุณใช้คำว่าเล่นบทเหยื่อนี่คุณเหมือนคุณพูดว่าแบบเขาไม่ได้โดนกระทำแต่เขาออกมาแกล้งบอกว่าเขาโดนกระทำแต่มันก็เห็นอยู่ว่าเขาโดนกระทำจริงมันไม่เกี่ยวนะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ออกมาบอกว่าเล่นบทเหยื่อหรือว่าใช้วิกทิมคาร์ดผมว่าไม่สมเหตุสมผลนะไม่ได้นะไม่ได้ผ่านการไต่ตองมาก่อนเขาบอกว่าพวกนี้พวกคนดีก็พอมึงทำตัวเศร้าๆหน่อยคนก็เข้าข้างหมดแล้วอะไรเงี้ยพวกคนดีเนี่ยเขาใช้คำนี้เลยผมเห็นอยู่มันไม่เกี่ยวกับคนดีเลยนี่เขาไม่ได้ออกมาบอกว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเขาแค่ออกมาบอกว่าเขาโดนกระทำแล้วเขาขอประณามการกระทำนี้มันก็แค่นั้น
มันในเนื้อเรื่องมันไม่ได้มีความดีความชั่วเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ใช่ใช่ เออ อืม ชัดเจน อันนี้ผมเห็นด้วยนะ แต่ก็ผมก็พยายามจะมองหลาย ๆ มุมเผื่อกับหลาย ๆ คนที่อาจจะมองเรื่องนี้แตกต่างกัน อืม คือสำหรับผมอ่ะ อืม ไม่เหมาะสมอยู่แล้วล่ะ แล้วก็พี่แขกเขาจะไม่ขอโทษก็เป็นเรื่องของเขาเป็นสไตล์เขา แต่ว่า ใช่ สุดท้ายคือการไม่ขอโทษ ก็คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงมันก็คือเขา มันก็ไม่ใช่ใครอื่น ใช่ ก็ผมว่าพี่แขกเขาก็คงจะแบบแนวแกก็คือแบบกูก็รับในสิ่งที่กูทำอะกูก็ไม่ขอโทษกูจะปกป้องอีโก้กูแบบนี้ก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองในแบบของตัวเอง แต่ว่าสำหรับผมมองเข้าไปข้างเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าอย่างน้อยๆนะ อย่าเอาใจหรือเอาอารมณ์ลงไปเล่นเยอะ มันช่วยฝึกความสามารถในการควบคุมอารมณ์ในการเสพข่าวได้สำหรับผมนะ คือมันช่วยได้เยอะมาก ที่จะแบบมึงดูคนที่แบบว่าใส่อารมณ์ใส่ความกักขระมาเต็มขนาดนี้แล้ว มึงจะไม่รู้สึกโมโหหรือว่าปากสั่นมือสั่นอะไรได้เนี่ย มันสามารถแยกแยะได้ว่ามันก็เป็นคำพูดของคนคนหนึ่งนะอันนี้ส่วนตัวผมว่ามันช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งทางจิตใจเหมือนที่เราคุยกันไปตอนแรกพี่บอกคือยุคนี้เราเจอสื่อแบบหลายๆรูปแบบเราต้องมีการเพิ่มความแข็งแกร่งทางจิตใจนะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จักตัวตนพี่แขกเลย แล้วมึงมาเห็นฉากนี้ไปเลยเนี่ย แล้วมึงก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยผู้หญิงคนนี้แม่งหนักสัสๆในฐานะที่ผมตามพี่แขกมานานมาอย่างยาวนานว่าพี่แขกมีหลากหลายมุมที่ดีและไม่ดี ที่ชัดเจนมาก ในมุมที่ดีก็มีเยอะ แล้วผมต้องบอกเลยว่า ประเด็นการเรียกร้องต่อสู้ต่างๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรียกร้องเรื่อง LGBT ก็หรือว่าเรียกร้องการต่อสู้ทางการเมือง หรือว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเองก็ตาม พี่แขกเนี่ยเป็นคนต้นๆในวงการวิชาการเลย ที่เรสประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วยังไม่มีใครรู้จัก อันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างพี่แขก แต่ผมพูดให้ฟังว่า ประวัติที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ แต่ว่าที่จนปัจจุบันนี้เนี่ยเขาจะเป็นร่างไหนแล้วอาจจะเกิดจากเหตุการณ์อะไรไม่รู้ ไปเจ็บช้ำผิดหวังจากทางการเมืองจนธาตุไฟแตกสลายจนต้องกลายมาเป็นร่างนี้นี่ผมไม่ทราบ แต่ว่า ที่ผ่านมาเขามีร่างนั้นมาก่อนร่างคำพกาที่เขาใช้คำว่าพี่แขกกับคำพกานี่คนละคนกันพี่โบเคยได้ยินไหม คุณจะตายอย่างฮีโร่หรือคุณจะอยู่จนเห็นตัวเองเป็นวายร้ายเหรอ นี่เมื่อสมัยยุคที่พี่แขกไปอยู่บนท็อปนะ ตอนนั้นมันมีมีมออกมาที่บอกคนไปวาดแฟนอาร์ตพี่แขกแบบว่า แตะไหล่พวกเด็กๆเด็กๆก็แบบว่าอ่อนแอมากแล้วก็แบบก็มีโค้ดว่า คุณก็เป็นได้นะคำพกาน่ะอะไรประมาณนี้เยี่ยเป็นแบบพี่แขกให้พลังเลยสัตว์นี่คือสมัยพี่แขกพีกๆอ่ะยุคนั้นนะผมว่าไม่มีใครปฏิเสธว่าไอ้พี่แขกส่งผลกระทบต่อแนวความคิดและการต่อสู้ทางความคิดเยอะมาก แล้วหลังจากที่คุณทักษิณกลับมาแล้วแดงกับส้มมันมีการแยกสายกันเดินเนี่ย มันก็ตีกันเละเทะมากไอ้เหี้ยคนสองฝั่งอ่ะ จนผมว่าพี่แขกเองก็เจ็บช้ำเยอะ เพราะว่าผมมี Facebook ส่วนตัวกับพี่แขก ผมเห็นความเคลื่อนไหวของเขาแล้วก็ผมพูดตรงๆเลยว่าพี่แขกเคยมีบุญคุณกับผมพี่บวง ตอนที่น้องชายผมเริ่มทำขนมปังใหม่ๆ สมัยฝึกมืออะพี่แขกเคยเอาขนมปังผมไปช่วยโปรโมทช่วยขายด้วยนะเว้ยในสมัยตอนที่ยังเป็นคำพกาตอนนั้นอยู่อะแต่ว่าพอพี่แขกมีจุดยืนทางการเมืองที่ไม่โอนอ่อน แล้วก็ไม่เหมือนกับว่าไม่เซฟน้ำใจคนฝั่งเดียวกันน่ะมันก็เริ่มแตกมาตั้งแต่กับจอห์นวินยูแล้ว พอพี่แขกแตกกับจอห์นวินยูตั้งแต่ตอนนั้นนะทำรายการด้วยกันอะไรเงี้ยนั่นน่ะ เป็นครั้งแรกที่กูเห็นเลยว่าพี่แขกเนี่ย เริ่มกลายร่างมาเป็นอีแขกแล้ว มันจะเป็นเริ่มมาแต่ทรงนั้น พี่แขกเริ่มมาตั้งแต่ประมาณช่วงปีไหน3-4 ปีที่ผ่านมาปะ พูดถึงไหนพูดถึงร่าง หรือว่านานกว่านั้น ร่างอีแขกเนี่ยเหรอ เอาไม่ใช้คำว่าอีแขกแล้วกันร่าง อ่า ร่างที่แบบว่าเริ่มตักกะแปลกๆเริ่มโจมตีไปทั่วแล้ว พี่บิ๊กคิดว่าประมาณไหน ช่วงที่เอ่อผมว่าประมาณ3เดี๋ยวนั่นนะช่วงก้าวไกล
ประมาณกี่ปีมาแล้ว 4-5 ปี 6 ปีประมาณนี้ กูรู้แล้วพี่บิ๊กไอสัตว์ อะไร ไว้ทอง ไว้ทองเหรอ ไว้ทอง นี่เป็นฮอร์โมนในร่างกาย ของจริงเลย พี่แขกต้องไปหาหมอไหมเนี่ย ของจริงเลยไว้ทอง ต้องไปหาหมอเหรอ คือมันก็ไม่ต้องไปหาหมอหรอก แต่มันก็คือ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะ อ๋อ เป็นเรื่องปกตินะ เออ ก็คือเราสังคมต้องทำความเข้าใจรอให้ฮอร์โมนหรือเคมีในร่างกายมันลงมา เราอาจจะได้พี่คำพกากลับมาเหมือนเดิมประมาณนี้อะ ใช่ กูว่าจนถึงจุดหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับไปร่างแบบว่าเป็นคุณยายที่น่ารักอ่ะ พี่แขกจริงๆเป็นคนน่ารักแล้วก็คนรอบตัวเขาในสมัยที่เขายังเป็นคำพกาอยู่อะน่ารักนะเว้ยเป็นคนที่อยู่ข้างๆแล้วแกอารมณ์ดีแกพูดคุยแล้วก็รักพวกพ้องมาก อันนี้คือตัวตนพี่แขกที่ผมรู้จักในสมัยก่อน กูอีกไม่นานหรอกพี่บิ๊ก เดี๋ยวเราอะก็ต้องถึงวัย เป็นวัยแบบเราหลุดแบบ พอ จิต เป็นวัยทองอ่ะ เราก็ไอ้เหี้ยมันคือความจริงที่หลีกหนีไม่ได้อย่างหนึ่งของชีวิตเลยนะเว้ยไอ้วัย แต่ว่าวัยทองมันก็มีการแสดงออกไม่เหมือนกันไงบางคนก็ก้าวร้าวบางคนก็อาจจะไล่บีบนมไปเรื่อยมันก็อาจจะเป็นคนละทรงกัน อืม ใช่ปะล่ะมันไม่ใช่ว่าวัยทองมันต้องเป็นคนก้าวร้าวหมดนะใช่ปะล่ะเขาเป็นไปได้นะพี่บวงเป็นไปได้ไหมพี่แขกเขาอายุเท่าไหร่วัยทองมันต้องเท่าไหร่พี่บวง กูไปดูมาแล้ว วัยทองเริ่มต้นที่49ถึง52แล้วตะกี้กู Google พี่แขกคำพกา53แล้วพี่บิ๊กบอกเริ่มมา4 ปีแล้วที่เป็นร่าง เล่าพี่แขก นางแบกเนี่ย53 -4 49 มีความเป็นไปได้มีอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะ คือด้วยความหวังดีนะ ถ้าผมไม่มีความหวังดีกับพี่แขกสักนิดเลยเนะผมก็จะใช้สเต็ปแบบเดิมก็คือ เราก็ปล่อยให้เขาทำลายตัวเองไปเรื่อยๆเราไม่จำเป็นจะต้องไปเตือนคนที่เราหวังดี แต่ถ้าในมุมผมเนี่ย ผมว่ามันเลยมาไกลมากแล้ว แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันเลี้ยวรถกลับไม่ได้ ผมคิดว่าด้วยเลกาซีของพี่แขกเนี่ย มันยังพอกลับมาได้เว้ย ผมว่าคนนะยังรอร่างคำปากาอยู่ ธรรมดาที่แบบว่า รักพวกพ้องพูดจามีเหตุผลรู้ระดับในการเล่นน่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่มันจะทำมันไม่ได้สักทีเดียว ผมว่ามันไม่ใช่แค่มันแย่กับพี่แขก แต่ตอนเนี้ย มันแย่กับเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวพี่ แล้วก็องคาพยพบริษัท หรือว่าแนวทางการเมืองที่พี่ยึดถือด้วยคือ คนซัพพอร์ตมันก็มีแต่มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆมันจะเหลือแต่คนสุดโต่งไงซึ่งเมื่อก่อนพี่แขกเป็นคนที่สื่อสารกับคนส่วนรวมส่วนมากวงกว้างได้เยอะอยู่พอสมควร อันนี้คือประเด็นที่ผมอยากจะเรสขึ้นมาว่า ผมคิดว่า ถ้าร่างคำพากากลับมาสังคมก็กลับมาซัพพอร์ตพี่แขกเหมือนเดิม แค่ว่าความฉีกกันทางการเมืองเนี่ย มันถีบให้เราห่างไกลกันออกมาขนาดนี้ ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่สองก็คือ ผมยังย้ำแนวคิดเดิมว่า ทางออกของการเมืองไทยเนี่ย มันไม่มีทางอื่น คือส้มต้องจับมือกับแดงเท่านั้น ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นช้าหรือเกิดขึ้นเร็วหรือเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วการที่เรายังเอาประเด็นแบบนี้มาโจมตีกันแบบเชื่อไม่มีเส้นเลย คือมันไม่ชอบกันได้ มันไม่ถูกกันได้ แต่มันน่าจะแบบจิกกัดแซะกันบนแนวความคิดบนประเด็น ไม่ใช่อย่างที่พี่บวงเกริ่นไปตอนแรกคือ มึงเอาเรื่องปมด้อยมึงเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาด่ากันแบบโหความเกลียดมึงเอาใส่สุดเบอร์ขนาดนี้โดยที่มึงไม่กรองตัวเองเลยมึงไม่คาดหวังว่าในอนาคตมันจะมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์การเป็นเพื่อนกันเลยอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าโดยตัวพี่แขกเองเนี่ยพี่แขกก็เป็นคล้ายๆโทรโขงของฝั่งสีแดงอยู่แล้วพี่แขกก็เป็นหนึ่งในหน้ากากของคนที่อยู่ความคิดอุดมการณ์ทางการเมืองฝั่งนั้น ก็มันจะทำให้การจับมือร่วมมือกันของแดงและส้มมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะซึ่งผมก็พยายามจะผลักดันจุดยืนตรงนี้ว่าคุณจะชอบแดงไม่ชอบทักษิณหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายถ้าเราจะเตะติงวิจารณ์กันไอ้เชี่ยแดงกับส้มอ่ะ
มึงมึงเหลือช่องไว้กลับมาเป็นเพื่อนกันหน่อยคุยกันบนประเด็นคุยกันบนแนวความคิด ไม่ใช่มึงเอาเรื่องส่วนตัวมาด่ากันแบบไม่เผาผีขนาดนั้น อันนี้ก็คือประเด็นที่2ที่ผมคิดว่าน่าจะระมัดระวัง แล้วก็ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่3คือ อย่างน้อยๆผมอยากให้ทุกคนสังเกตแล้วก็เรียนรู้ The Legendary คนนี้ไปพร้อมๆกันว่า มึงดูความแข็งแกร่งของพี่แขกไอ้สัตว์ผู้หญิงที่ต่อสู้กับสังคมไอ้เหี้ยมึงโดนไปผมว่าไม่มีเบากว่าหลายๆคนกับสิ่งที่พี่แขกพบเจอ ผมไม่รู้ว่าพี่แขกเขาสู้ไปด้วยความแบบว่าไอ้เหี้ยดาเมจไม่เข้าเลยขนาดนั้นเลยไหมหรือว่าจริงๆแล้วแกก็เจ็บในระดับหนึ่งว่าเหี้ย เจ็บผมว่าเจ็บ มันเป็น defense mechanism อย่างหนึ่งในการ protect ego ตัวเองนะพี่บวงนะใช่ปะล่ะมันเจ็บนะ ใช่ แต่ก็ต้องสู้นะพี่บวงซึ่งผมพูดตรงว่าผมดูพี่แขกแล้วผมรู้สึกไอ้เหี้ยมึงรับไปขนาดนั้นได้ยังไงวะมึง handle สถานการณ์ด้วยความนิ่งได้ขนาดนี้ได้ยังไงเลยก็มันเป็นความแข็งแกร่งที่ ผมอยากจะเรียนรู้แล้วก็นำมาปรับใช้กับตัวเอง อันนี้คือมุมที่3ที่ผมคิดว่า อย่างน้อยๆมันเป็นเรื่องที่ดูจะดราม่าแล้วก็ทำให้หลายคนหัวเสียนะ แต่ผมก็พยายามจะหามุมที่ผมเอามาพัฒนาตัวเองได้อันนี้คือของผมพี่โบมีอะไรเติม ผมก็หวังว่ามันจะมี redemption arc นะ อะไรคือ redemption arc ก็คือการที่พี่แขกเขากลับมาเป็นคนเดิมที่แบบว่าโอเค สังคมให้การยอมรับ มันก็เป็นเรื่องดีกับทั้งตัวเขาเองแล้วกับทั้งสังคม ใช่ ผมยังฝันอย่างลมๆแรงๆว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยฮอร์โมนหรือวัยทองหรือด้วยเหี้ยอะไรก็ตามอันที่ผมก็ไม่รู้สาเหตุแต่คำพกามันยังถูกขังอยู่ในนั้น ผมเชื่อว่าคำพกาที่แท้จริงยังถูกขังอยู่ข้างใน ผมอยากจะรอวันที่แบบว่าถูกปลดปล่อยคำพกาออกมา แล้วก็ได้กลับมาชื่นชมพี่แขกเหมือนที่เคยชื่นชมพี่แขกในอดีต จบแล้วนะพี่บงจะเติมกับประเด็นดราม่าพี่แขกอะไรอีกไหมสักเล็กน้อย ก็อยากจะให้ทุกคนใช้สติให้มากๆครับ อย่าใช้อารมณ์ ปัจจุบันเนี่ยสิ่งรอบตัวเราทุกอย่างเนี่ย มันพยายามปลุกเร้าอารมณ์ในตัวเรานะแต่ว่าถ้าเราไหลไปตามกระแสของอารมณ์เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทุกอย่างมันค่อยๆสไปรัลมันค่อยๆแบบว่าเละเทะขึ้นไปเรื่อยๆ พี่บงมองว่าพี่แขกเจ็บใช่ไหมแม้จะดูเหมือนไม่เจ็บเลยเนี่ย ไม่มีใครไม่เจ็บหรอก ทุกคนโอ้โหทุกคนที่อยู่ในระดับนั้นแล้วต้องมาโดนด่า ผมบอกเลยว่า แม่งมีอยู่แค่2ทางอ่ะ คือคุณต้องเก็บเอาไว้ไม่โชว์ออกมาหรือคุณเป็นคนบ้า มันก็แค่คนเราแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วมันจะเก็บได้ขนาดไหนว่าถ้าเกิดว่ายังโดนต่อไปอีกมันจะแบบหลุดไหมว่ามันจะบ้ามันจะอะไรอย่างงี้ เชี่ย ก็ถึงจุดหนึ่งก็เป็นคนบ้า จุดหนึ่งก็เป็นคนบ้านะเชี่ย อืม หรืออาจจะเป็นคนบ้าไปแล้วก็ได้ ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ แต่ก็ดูจากไอ้เหี้ยที่ด่าตอนนั้นก็ดูหนักอยู่ดูหลุดมากดูคุมตัวเองไม่ได้เลยเหี้ยพี่แขกหนักสัตว์ด่าคนแบบคือปากอะมันจะพูดอะไรก็พูดได้ แต่สุดท้ายมันออกมาทางการกระทำอะดิคุณจะเจ็บไม่เจ็บอะมันดูที่การกระทำอะการกระทำเขาออกมาแบบนี้มันก็คือมันเหมือนแบบมันเหมือนหมาที่โดนทำร้ายแล้วมันก็ไม่ไว้ใจใคร มันก็กัดคนไปทั่วใครจะยื่นมือไปให้อาหารมันก็กัดถูกปะล่ะ ก็ใช่ไงมันคือการกระทำอะ เฮ้ยหวังว่าทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นนะฮะ กับทุกๆคนไม่ใช่แค่กับการเมืองไทยนะ แต่สภาพการเมืองชีวิตความเป็นอยู่ของคนทุกคนที่ฟังแล้วก็อุ้ยคุณอะไรเนี่ยทำไมชื่อเขามีติ๊กถูกกับคุณต้นเนี่ยถ้าเป็นช่องofficial ถ้าเป็นช่องที่มีคนกดซับเกิน100,000 หรือ 150,000 มั้งไปขอติ๊กถูกได้เป็นการ verify แบบเนี้ยอยากไปเจอคนป่าเลเวล1แบบพี่บิ๊กต้องไปยังไงครับโอ๊ยผมว่าคนป่าเลเวล1นี่ไม่ยากนะ ผมว่ายังมีโอกาสให้ใช้ในหลากหลายประเทศ
ถ้าคุณไปโปรแกรม Wolf ก็ยังได้ แล้วก็ในเมืองไทยเนี่ย ตามต่างจังหวัดโฮมสเตย์ฟาร์มสเตย์ที่แบบว่าดิบๆจริง ๆ เนี่ย หรือไปอยู่กับชาวบ้านชนบทไปอยู่ระยะยาว แล้วก็ไปทำความรู้จักกับชุมชน ผมว่ามีให้เลือกหลากหลายสถานที่นะ อย่างที่ผมไปนี่เป็นกาญจนบุรีแถวโอ้โห เลยทองผาภูมิอีกอะไกลมากอะคือมันก็มีความแบบชนบทสุดๆอะมันต้องเป็นชุมชนที่อยู่ติดกับป่าดิบๆจริงๆ ถ้าคุณอยากจะสัมผัสนะอาจจะหายากสักเล็กน้อยโอกาสง่ายๆก็คือหาเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดจริงๆเลยก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่เป็นไปได้ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเข้า Q&A เลยกันนะพี่บวกนะให้เริ่มถามกันเลยนะ ได้ครับ Q&A ครับ ในระหว่างที่รอคำถามก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ขายกูมิ่งนะครับลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่11นะครับผมกดเข้าไปดูได้นะในลิงก์นะครับในพินคอมเมนต์หรือว่าในรายละเอียดด้านล่างนะฮะเข้าไปในลิงก์เนี่ยก็จะไปที่ร้านขายกูมิ่งโดยตรงเลยนะผมมีใส่ไว้ที่พินคอมเมนต์ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวใต้ description หลังไลฟ์ก็มีนะ2 วัน ครับ เท่านั้นมันจะหมดเขตแล้วถ้าเกิดว่าไปจัดราคาเต็มก็อาจจะดูไม่คุ้มนะลดมาค่อนข้างเยอะผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่น่าลดไปหลายร้อยเลยประหยัดตังค์ในกระเป๋าขอสนับสนุนให้ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นท่านชายหรือท่านหญิงหรือจะเป็นเพศทางเลือกนะฮะโกนหมอยของท่านเถอะครับรักษาสภาพกระเจียวเพื่อเอาใจคนที่คุณจะไปสวอปเกิร์ลสวอปกึบอันนี้ของผมมายังพี่บวงไข่กรูมมิ่งของผมอะไข่กรูมมิ่งผมอะยังเดี๋ยวบอกเขาให้มานะผมกลับไปเมืองไทยผมเอาแล้วนะก็ไปเช็คดูนะฮะไข่กรูมมิ่งครับขอบคุณมากครับสปอนเซอร์ขอบคุณครับผมไปฉี่ไปหนึ่งพี่บวงอ่านไปเลยได้Q&A เรื่องหมาแมวครับพอดีมีคนมาปล่อยลูกแมวแล้วบอกว่าเลี้ยงให้หน่อยผมร้อนมากเพราะว่าผมไม่มีปัญญาเลี้ยงเจอแบบนี้ทำไงดีครับผมเลยเลือกใช้อารมณ์จะไปต่อยหน้าคนบอกให้เลี้ยง What the fuck เป็นผมก็ไม่รับนะแต่ผมก็ไม่ทำอะไรก็คือก็แค่ไม่รับอะเหมือนแบบเขามาวางไว้หน้าบ้านผมก็ปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะก็คือผมไม่ได้เป็นคนไปวางอะผมไม่ยุ่งไม่อะไรมันทำได้แค่นั้นน่ะในมุมผมนะทำมากกว่านั้นคงจะไม่ได้มากกว่านั้นก็คือก็รับเลี้ยงกันแหละผมว่าพี่แขกเป็นเหมือนพี่บ่วงตอนคดีมองนมคือสังคมมองว่าผิดแต่ในใจเชื่อว่าตัวเองไม่ผิดแล้วมันมีคนสองประเภทคือคอยตามสังคมแม้ว่าจะยังเชื่อว่าตัวเองถูกกับชกสังคมผมว่ามันคนละประเด็นนะคือประเด็นแรกก็คือคนที่คล้อยตามกับคนที่ยังเชื่อว่าตัวเองไม่ผิดแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปชกสังคมยังไงก็ได้เพราะสุดท้ายเนี่ยผมก็ยืนยันว่าตัวผมเองก็ไม่คิดว่าผมผิดแต่ผมก็ไม่เคยไปไล่ชกใครนะผมก็คุยกันด้วยหลักเหตุและผลตลอดแล้วผมก็ผมพร้อมที่จะคุยกับทุกคนที่จะมาคุยกับผมด้วยหลักเหตุและผลผมโดนด่าแบบว่าไอ้เชี่ยมึงไปตายทั้งครอบครัว7ชั่วโคตรเถอะผมก็ยังไม่ด่าคืนนะผมอาจจะมีแบบว่าถามแบบแซะแต่สุดท้ายมันก็คือคำถามที่ผมต้องการจะถามหาเหตุและผลผมไม่เคยไปบอกว่าไอ้สัตว์มึงมาพูดอย่างนี้กับกูได้ไงวะแล้วก็ไปด่าใครโมซัวแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่คือผมก็ไม่สนับสนุนแล้วผมก็พยายามจะไม่ทำในการที่จะเอาร่างกายหรือว่าอะไรของเขามาล้อนะพี่บอกแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นกรณีแบบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่รูปร่างค่อนข้างอ้วนท้วมอย่างเงี้ยแล้วเขามาด่าผมอย่างเงี้ยแล้วผมด่าไปยุ่ยดอยสัตว์เงี้ยอย่างนี้ถือว่าเกินเส้นไหมหรือว่าพอรับได้พี่บอกมันก็เรื่องเดิมแหละพี่บิ๊กก็คือเรื่องหัวโขนอะเรื่องหัวโขนพี่บิ๊กด่าในฐานะอะไรก็ถ้าพี่บิ๊กเป็นนายกอะคนแม่งก็เอาไปลงเพจลงข่าวหมดอะคือผมว่าไม่อยากจะไป
ประเด็นตรงนั้นไงแต่ถ้าเกิดเขาแบบมาโจมตีร่างกายผมอยู่อย่างนั้นน่ะเนี่ยผมเป็นหัวโขนเนี่ยเป็นบิ๊กเนี่ยเป็นพอดแคสเตอร์เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยแล้วเขาก็จะมาเล่นมึงว่ามึงหุ่นดีมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วกูก็แบบว่าอาจจะแบบฟีลขาดแบบว่าอีว่าอีดอยศาสตร์อย่างเงี้ยอย่างนี้ได้ไหมมันเกินเส้นนะพี่หม่ง คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นหัวโขนของการเป็นพอดแคสเตอร์แนวช่องเราอ่ะมันก็ได้แหละ ก็ได้นะ มันแนวดิบเถื่อนอยู่แล้วอ่ะ ขอบคุณอนาคินนะฮะผู้สนับสนุนใหม่พี่บวกขอบคุณพี่บวกขอบคุณคุณการตินันไว้ยังเนี่ย ยังเลย คุณการตินันครับ179ถ้าเกิดเราโดนบล็อกเว็บหมดแบบเขาล่ะพี่ไปลงถนนพี่อยากได้ใครเป็นแกนนำบ้างครับขอ3 คน มีเหตุผลอะไรไหมที่เลือกมาเอาใครก็ได้มีชีวิตไม่มีชีวิตก็ได้ เป็นแกนนำเหรอ ผมคงไม่ได้มานั่งคิดว่าใครจะเป็นแกนนำอ่ะในมุมผมอะนะ ก็ไปร่วมจอยใครก็ได้ ขอให้มูเมนต์มันไปได้ แต่ถ้าผมเลือกได้ผมอยากเลือกจ่าฟุกนะพี่บงผมว่าจ่าฟุกนี่มีความสามารถคือเสียงแกแบบเล้ามากเลยเวลาแกพูดอะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูดมากเลยจ่าฟุกอะ ได้ไหมประสบการณ์40 ปีนะ ก็น่าจะได้อยู่นะ ได้นะจ่าฟุกอะก็แบบไฮป์ แต่ ได้ ปัญ อยู่ หาของจ่าฟุกคือถ้าแบบว่าตำรวจมาสลายการชุมนุมจ่าฟุกน่าจะแบบ สติแตกแล้วก็คุมคนไม่อยู่ Q&A ฮะ Q&A มา อืม อะไรเนี่ย Q&A อัปเดตไอ้จูนไอ้เฮียจูนคืออะไรวะได้อู่ใหม่จะซ่อมให้รับประกันไม่เกิน30,000แต่มันบอกเมียไปแล้ว50,000ผมบอกมันให้บอกเมียไปตรงๆแต่มันบอกส่วนต่างมีเซลล์แน่นอน ปีหน้ามันจะแต่งงานแล้วรบกวนพี่ๆเตือนมันหน่อยมันฟังอยู่ไอ้เฮียจูน อ๋อ คือตะเกียตอนต้นไลฟ์อ่ะ คุณโอลิเวอร์เขาบอกว่าเพื่อนเขาอ่ะชื่อจูน แล้วก็เขาไปทำโอทีแล้วก็จอดรถไว้ แล้วโดนน้ำท่วม ค่าเสียหาย50,000มันซึมอยู่ แล้วนี่เขามาอัปเดตเขาบอกว่า อ๋อ สรุปแล้วเนี่ย ได้อู่ใหม่แล้วจาก50,000เนี่ย อู่ใหม่บอกว่าไม่เกิน30,000แต่ว่าไอจูนบอกเมียไปแล้วว่า50,000 แบบนี้เนี่ย ก็คือจะเอาส่วนต่างไปทำนู่นทำนี่ไหมหรือว่าให้บอกเมียไปตรงๆเลยว่าอ๋อได้อู่ใหม่แล้วอ้าวนี่ถามเราก็ไม่ได้มันก็แล้วแต่ความซื่อสัตย์ของคุณน่ะ ไม่ไงแต่ประเด็นก็คือไอจูนอ่ะบอกว่าส่วนต่าง20,000เนี่ยเดี๋ยวเอาไปเซลล์ เอาไปเซ แต่ ลล์ ว่าปีหน้าไอจูนจะแต่งงานแล้วไง ก็เลยโอลิเวอร์เลยจะบอกว่าให้เตือนจูนหน่อยจูนดูอยู่ ไอ้จูนไอ้สัตว์ไม่ได้ดิแต่งงานแล้วไปเซลล์หาอะไรไม่ได้แล้วจูนเริ่มต้นชีวิต ผู้ชายอย่างเรานะเราเคยคุยกันมาหลายรอบแล้วนะมึงจะสั่งสมมาขนาดไหนก็ตามอ่ะมันจะมาพลาดกับเรื่องแบบเนี้ยมันชิบหายไวโป่งไงนะจูน จูนดูอยู่ไม่เท่าไหร่ ถ้าเมียจูนดูอยู่ด้วยนะจูนก็แบบไอสัตว์โอลิเวอร์ ก็กูพูดต้องเตือนแล้วก็ถ้าเมียดูอยู่ก็ชัดเจน จูน20,000ก็เก็บตังค์ลงทุน หรือว่าซื้อจิ๋มกระป๋องก็ได้นะเอายี่ห้อที่พี่หมื่นไปเจอมาก็พี่หมื่นเขาบอกว่าเป็นพุเลยนะ โอ้ยจิ๋มกระป๋องไม่จะถึง20,000เลยเหรอวะ ก็หมายถึงว่างบขนาดนี้ก็ซื้อจิ๋มกระป๋องก็เหลือตังค์ทอนไงพี่บวง อ๋อจิ๋มกระป๋องรุ่นท็อปนะ รุ่นแบบเซลล์แบบ คุณฟิโอนะ Q&A พี่บิ๊กพี่บวงสนใจเกม e r e n c h a w ไหมครับ ผมเห็นว่าพี่บวงสนใจอยู่แต่ติด PO2 พี่บิ๊กพี่บวงอยากเล่นไหมครับ ใจอยากให้พี่บวงเล่นนะ แต่รอหลัง POE2 ไปก่อน โอ้โหน่าจะแบบว่าไม่ได้เล่นหรอกฮะอาจจะได้เล่นแบบลิ้นแตะๆอะไรเงี้ย ลิ้นแตะนะผมไม่รู้จักแต่ขอไปกดดูก่อนนะ พี่บวงลุงทีมมาอีก5 ยูโรนะ ขอบคุณคุณลุงทีมด้วยครับผม คำพกาน่าจะหมั่นไส้มากกว่า เพราะสสหมิวแกก็เคยมีประเด็นกับเพื่อนบ้าน แล้วก็ว่าเจ้าบ่าวเรื่องหน้าตาในงานแต่งมั้ง ผมก็ไม่เห็นด้วยไม่ควรด่ากันขนาดนี้อ๋ออันนี้คือผมว่า มีประเด็นมาก่อน ที่ผ่านมาคนเรามันก็ทำผิดพลาดกันได้ ก็เข้าใจได้ที่อาจจะ
จะ อืม ไม่พอใจซึ่งกันและกัน แต่ผมว่าไอ้เชี่ยเหตุการณ์ของพี่แขกนี่แม่งหนักจริงว่ะ มัน อืม มันทำร้ายน้ำใจอะไรกันไปเยอะอยู่พอสมควรนะ ขอบคุณคุณนาวาครับสำหรับ100 โดด้วยนะฮะ อ่า Q&A แต่ก่อนผมติดชักว่าวมากเลย แต่ว่าพอ อืม มีแฟนแล้วได้มีอะไรกัน มันไม่สามารถทำจนเศรษฐกิจได้เลย ผมว่าคงเป็นอาการติดมือ พี่มีคำแนะนำในการรักษาอาการนี้บ้างไหม ก็ ผม ง่ายๆเลยครับ ถ้าคุณติดมือคุณก็ต้องเลิกใช้มือครับ พี่บงพูดง่ายๆอย่างนี้ได้ไงอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างนั้นนะการติดอ่ะ เอ้าก็ผมก็ติดมือเหมือนกัน ผม พี่ ก็ บง มีปัญหานี้นะ พี่บงก็เลิกไม่ได้ไอ้สัตว์ บอกให้เขาหยุดพี่บงหยุดได้เปล่า ไม่เพราะว่าผมหยุดได้ แล้ว คือ ผม ถ้า หยุ ส ด ม ได้ มุติ เหรอ ว่า ถ้าสมมุติว่าผมช่วงไหนผมว่าวอะผมติดมืออะมันก็แบบว่ามันก็ไม่เสร็จกิจนะ อืม ก็คือถ้าเราอยากเสร็จกิจก็ต้องหยุดมือไง อืม เออ ก็มันก็ตอบง่ายๆอย่างนี้เลยนะ แต่แน่นอนว่า อันนี้มันส่วนตัวผมไง ผมก็ไม่รู้ว่าอาการเนี้ยทุกคนมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า บางคนอาจจะแบบว่าต้องหยุดนาน บางคนหยุดแป๊บเดียว ผมหยุดแบบวัน 2 วันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว แต่บางคนอาจจะต้องหยุดแบบ 5 วันอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างงี้ แต่มันก็ต้องงดอะก็ต้องลองดู อืม อืม แล้ คิด วก็ ว่า พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงครับ Q&A เรื่องของเพื่อนครับ เพื่อนผมไปเจอรูปจิ๋มของแฟนที่ลบไปแล้วในโทรศัพท์ โดยที่แฟนไม่ได้ถ่ายส่งให้มัน แบบนี้ควรแนะนำมันยังไงดีครับ ให้ถามแฟนหรือให้เฝ้าสังเกตแฟนมันเอา เขาก็ไม่ได้ส่งให้คนอื่นหรือเปล่า เขาอาจจะแค่แบบถ่ายไว้ดูเล่น อาจจะแบบว่ามีสิวมีอะไรอย่างนี้ต้องการจะเช็คโรคผิวหนัง อืม ประมาณนี้เหรอ อืม มันก็เป็นไปได้หลายอย่างนะแต่มันแปลกๆไหมอ่ะ ถ้าเป็นผมถามเลย อ่า ถ้าเป็นผมถาม ว่าถ่ายรูปจิ๋มไปให้ใครดูอย่างเงี้ยเหรอ ไม่แต่อาจจะแบบว่ามันก็ต้องมีศิลปะในการพูดนิดนึงอะ ศิลปะมันต้องยังไงให้บ่งพี่บ่งเก่งวิชาศิลปะ ไอ้นี่จิมใครเนี่ย โอ้ยอันเล็กๆเนี่ยไอ้จิมใครแบบเนี้ย อ๋อนี่คือศิลปะ มันคือถ้าถามตรงๆอะมันไม่ได้คำตอบตรงๆอยู่แล้วแหละ อืม ไปถามเขาว่าแบบ ถ่ายไปให้ใครดูเนี่ย มันไม่มีทางได้คำตอบที่ตรงๆอยู่แล้วถูกปะ ซื่ ล่ะ อเกินนะนั่นมันซื่อ ใคร เกิน จะไปตอบตรงแต่ลองถามตะล่อมแล้วก็ดูปฏิกิริยาดูแบบว่าการตอบอะแล้วคุณก็ต้องเดาเอาจากตรงนั้นอะ น่าสนใจ ไม่มี นะ ทางได้คำตอบตรงอยู่แล้ว ขอบคุณคุณอนาคินนะฮะ 179 อยากถามพี่บิ๊กเรื่องความรัก long distance ทำไงให้รอดครับ ผมแฟนเป็นหมออยู่ต่างจังหวัด ไม่มีเวลาต้องขึ้นเวรคุยมือถือก็ไม่เหมือนเจอตัว long distance จะรอดได้เนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งในจิตใจสูงเหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นคู่รักที่ตัวติดกันหรือว่าพึ่งพาซึ่งกันและกันคือ คุณต้องมีสิ่งที่ตัวเองแฮปปี้ที่จะทำอยู่แล้ว มีสิ่งแบบว่า distract อ่ะคนเราถ้ามันอยู่เฉยๆมันไม่มีเป้าหมาย มันไม่มีสิ่งที่มึงหมกมุ่นมึงสนุกไปด้วยเนี่ย โอกาสที่มึงจะนั่งเปื่อยๆแล้ว กระเจียวมันจะครอบงำมึงเนี่ยมันเป็นไปได้สูงมากสำหรับผมเนี่ย มันมีส่วนสำคัญมากๆที่เราจะพัฒนาตัวเองแล้วก็โฟกัสกับตัวเองให้มากๆมันพอจะช่วยได้ อันนี้เป็นคนละเรื่องกับความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะว่ามันแข็งแรงแค่ไหนความชื่นชมความเคารพในแต่ละตัวบุคคล ก็พยายามจะตรงนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าในพาร์ทที่เราอยู่คนเดียวอ่ะก็ต้องพัฒนาตัวเองหาอะไรทำหาจุดยึดเหนี่ยวทางจิตใจให้มากๆไม่งั้นกระเจียวมันจะครอบงำได้ครับพี่บุ๋งมีแนะนำไหม ไม่มีคำแนะนำเลยฮะเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยมีรักไกล Q&A ครับพี่บุ๋ง Q&A จากเอพิโซด54พี่บิ๊กพอจะเล่าประสบการณ์ตอนที่ใช้แอปหาคู่และเหตุผลที่เลิกใช้ได้ไหมครับ ก็เซลล์อ่ะเงียน ไม่ใช่ก็เซลล์อ่ะอันนั้นคือเหตุผลที่ใช้ก็มีความเหงียนในระดับสูงนะ อืม ส่วนเหตุผลที่ใช้ก็คือ ผมใช้เยอะจน
ผมไปถึงจุดแห่งความว่างเปล่าอย่างที่ผมเคยพูดไปเราเดินขึ้นเขาไปจนถึงจุดที่มันไม่มีจุดขึ้นไปแล้วมันเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มเสียเวลา เราเริ่มถอยห่างออกจากสังคมจากเป้าหมายในชีวิตเราแล้วก็ให้น้ำหนักแต่กับเรื่องนี้ไปเรื่อยๆหาคนมาต่อคนไปเรื่อยผมรู้สึกว่าในชีวิตคนเราผมคาดหวังกับตัวเองสูงผมมีเป้าหมายมีมาตรฐานที่หวังไว้ว่าตัวเรามันน่าจะค้นพบหรือสร้างสรรค์หรือทำอะไรที่มันมีมูลค่าที่มันยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้แล้วถ้าเกิดว่าผมยังทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันมีค่าจริงๆเหมือนที่เราได้แรงบันดาลใจมาจากคนอื่นคนที่เรารู้จักจากการเดินทางจากการดูภาพยนตร์อะไรเงี้ยผมเริ่มเห็นแรงบันดาลใจในการเป็นคนที่ไม่ตอบสนองตัวเองแบบ day by day ไปเรื่อยๆก็มันเป็นช่วงเวลาที่นัดถี่มากแล้วพอมึงเสร็จสมอารมณ์หมายกับคนที่เรียกว่า10กับมึงแล้วเนี่ยมึงก็ยังรู้สึกว่าที่มันแย่ไปหมดเลยว่าทุกอย่างมันแย่กูไม่ได้แฮปปี้เลยอะไรอย่างเงี้ยพอคนนั้นมันกลับไปเรากลับมาอยู่ในโลกตัวเองมาอยู่ในโลกที่เราดำเนินไปโดยปกติเราทำงานเจอครอบครัวทานข้าวเจอเพื่อนนอนอะไรเงี้ยเราเบื่อโลกตรงนี้มากเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งกับชีวิตผมจะติดลูปแบบเนี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสังกะตายอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอยู่กับเพื่อนประมาณแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆผมก็เลยตัดสินใจว่ากูจะไปญี่ปุ่นอันนี้เป็นหนึ่งสถานการณ์ที่มีผลกับผมเหมือนกันก็ตอบคำถามไหมตอบคำถามนะน่าจะประมาณนี้แก้เจียวดำยังไงครับพี่บว ฝาก กถามทิ้งไว้หน่อยง่วงนอนแล้ว อันนี้พี่บวกต้องตอบแล้วเพราะว่าเจียวผมสีชมพู แก้ไม่ได้ ไม่ได้นะ ว่าก็ดำอยู่อย่างนั้นอะ ใช้ แก้ไง สบู่ไข่กูมิ่งนี่มันช่วยขัดผิวไหมไม่ช่วย ไอ้ไข่คลีนเซอร์เขาไม่น่าจะช่วยขัดผิวหรือทำให้แบบว่าผิวกระจ่างใสนะเขาช่วยในเรื่องของการแบบว่ากำจัดกลิ่นแล้วก็ความสะอาดแล้วก็ความสบายๆเนี่ยมันมีแบบว่าสูตรเย็น ก็ไม่ทราบนะพี่บวงก็ปล่อยกับเจียวดำอย่างนี้แหละ ก็ต้องผมว่าอาจจะมีวิธีแล้วมั้งไม่รู้ดิ ดำแบบนี้แหละ ใช่อาจจะมีวิธีแต่ผมไม่ทราบจริง พี่บิ๊กพี่บวงครับ ตอนที่พี่ทำงดชักว่าว1 เดือน พี่ทำอะไรยังไงแนะนำบ้างครับ ผมคิดว่าจะทำตอนเดือน10นี้ เพราะเคยบนไว้ตอนจับใบดำใบแดงโอ้นี่เรียกว่าก็แสดงว่าจับได้ใบดำนะหรือใบแดงวะรอดใบอะไรวะ รอดนี่ดำปะ เอาจับได้ใบ ไม่รู้ ดำ ฮะ เขาบนไว้พี่บวงทำไงตอนนั้นอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ตั้งสติ อดทนน่ะ มันก็แค่อดทนอย่างเดียวอ่ะ ผมว่าที่ผมทำได้นะ ครั้งนั้นเป็นเพราะว่าผมเป็นคนรักษาสัญญา แล้วผมสัญญากับทางบ้านกับพี่บวงไว้แล้วว่า ถ้าทำไม่ได้เนี่ยต้องแดกเยี่ยวโชว์ในไลฟ์ผมเป็นคน ซีเรียสกับสิ่งที่พูดไปผมคิดว่าอันนั้นน่ะช่วยเยอะมาก คือที่เราทำได้มันมีอินเซนティブไงมันมีบทลงโทษ มันมีบทลงโทษ ถ้ามันไม่มีบทลงโทษมันก็แบบว่า เอ้ยเชี่ยกูจะรักษาสัญญาไปทำไมวะ ไม่ได้โดนลงโทษเลย ผมว่าคุณลองไปสัญญากับใครไว้ว่าถ้าทำไม่ได้คุณอาจจะต้องโดนตัดไข่ข้างหนึ่งเนี่ยผมว่าทำได้เลยสบาย หรือว่าเอาที่คุณสบายใจก็ได้ไม่ต้องตัดไข่เอาที่แบบที่คุณเหมาะสมเอาที่มันซีเรียสหน่อยก็พอช่วยได้นะพี่บวงได้ไหมบทลงโทษนะบทลงโทษ คือผมคิดว่าวิธีการมันก็คงจะแตกต่างกันไปสำหรับแต่ละคน แต่สำหรับผมอะชักว่าวช่วยให้หายเงียนนะ ก็ช่วยใช่ ว่าวแต่ว่าไม่แตก นั่ง ก็ เล่ มัน นเล่นกระเจียวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย โน นะ นัทโนนัทโนเวมเบอร์มันแค่แบบว่าห้ามถึงจุดสุดยอด แต่คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะมีเซ็กก็ได้ตราบใดที่มันไม่ถึงจุดสุดยอดอะผมถึงได้บอกว่ามันคงจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนเนี่ย สำหรับสิ่งที่ผมได้ค้นพบคือ มันช่วยบรรเทาอาการกำหนัดได้ แต่ว่ามันก็ต้องระวังไงคือถ้าคุณแบบว่าเผลอพังไปมันก็อาจจะแบบ
แบบเนี้ย ชิบ มันไม่ทันแล้ว หายแล้ว เออ ความหล่อเจียวพี่บิ๊ก8/10 อันนี้จริงหรือข่าวลือครับ มันมีข่าวลือแบบนี้ด้วยเหรอวะ คือ ข่าวลือ ผมให้คะแนนไว้ที่ 7.5 นี่ผมจำได้ผมไม่เปลี่ยนคำพูด แต่ว่าถ้า 8 นี่อาจจะเป็นการ overrate ไปนิดนึงนะสำหรับคนอื่น ซึ่งคุณก็อาจจะไม่มีแฟกต์คุณก็อาจจะพูดไปเรื่อย อืม Q&A ครับ เพิ่งรู้ว่าน้องที่ทำงานที่แอบมีความสัมพันธ์กันอย่างลับๆเขามีผัวแล้ว และตอนนี้น้องเขาบอกเราจูเล็กกว่าด้วย ผมควรเสียใจไหมครับ เสียใจเรื่องไหนก่อนดี What ไม่รู้จะตอบไงเลย ไม่ต้องเสียใจหรอกพี่น้องก็ move on ต่อไป Q&A จากคุณต้นนะฮะทำไมชื่อถึงมีแต่คำว่าตอนมันเป็นอะไรเป็นเสียงเนี่ย ชอบดูหนังผู้ใหญ่แนวแปลกๆ ต้องแก้ไหมครับ อยากแก้ดูแนวทั่วไปไม่ได้เลย อ้าวพี่บวงอันนี้ตอบได้พี่บวงผมตอบไม่ได้เพราะผมเป็นแนวปกติ ผมก็มันคือมันแบบว่าพอมันเริ่มเสพอะไรที่มันเอ็กซ์ตรีมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วไอ้แบบวานิลาเราก็ดูไม่ได้แล้วเหมือนกัน จริงเหรอ ดูแล้วมันก็รู้สึกแบบมันคือความ desensitize อะ แล้วมันต้องแก้ไหมพี่บวงเขาถามว่าเขาอยากแก้เขาแก้ได้ไหม ถ้าอยากแก้มันก็อาจจะต้องแบบว่าหยุดการเสพไปเลยอะจนมันกลับมาในจุดที่มันเริ่มเซนซิทีฟแล้ว มันก็จะกลับมาดูหนังปกติได้ ไม่งั้นแบบว่าถ้าเราแบบว่ายังคงฟีดความเอ็กซ์ตรีมของเราไปเรื่อยๆอะ มันก็จะต้องแบบค่อยๆดูอะไรที่มันเอ็กซ์ตรีมไปเรื่อย ใช่ผมว่าถ้าอยากจะแก้ก็ลดความเอ็กซ์ตรีมลง ๆ อืม พี่บวงอีกสัก1 อันสุดท้าย ผมจะส่งพี่บวงไปนอนแล้วพี่บวงอยากจะเข้าไปในโลก PoE แล้ว อยากถามว่า micro cheating นี่เป็นแค่ข้ออ้างหรือว่าเป็นเหตุผลได้จริง ๆ ครับ ไอ้คำว่า micro cheating นี่มันคือยังไงนะ คือแบบว่า กดหัวใจให้กับว่า คนรู้จักอะไรแบบเนี้ยเหรอ? หรือว่าอาจจะ แนวๆนั้น อาจจะทักอินบ็อกซ์ไปคุยกับอีกคนหนึ่งแบบว่าทักทายปกติอะไรอย่างงี้ มันเรียกว่า micro cheating ได้เหรอแบบนั้นน่ะ? แล้ว micro cheating มันคืออะไรอะถ้าอย่างงั้น? ผมก็ไม่รู้แฮะ ถ้าอย่างงั้นน่ะ มันคือยังไงว่า micro cheating? แบบไหน micro cheating มันก็มีดีกรีด้วยไหมพี่บวง ใช่เปล่า? อันไหนที่ ใช่ พอรับได้กับอันไหนที่มันรุนแรงสุดโต่งไปเลย จนจะกลายเป็น cheating ไปแล้ว ตอบไม่ได้เหรอ? อันนี้ข้ามเหรอ? พี่บวงจะข้ามเหรอ? ใช่ ไม่รู้ มันไม่รู้ถ ไม่เข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจคำถาม มันไม่รู้จะหาคำตอบยังไงมากกว่า ต้องเอามันมาเป็นแอกชันน่ะถึงจะตอบได้ชัดเจนใช่ไหม? อืม งั้นอีกคำถามหนึ่งเอาคำถามที่ตอบได้ Q&A สมมุติว่าพี่ๆเลิกกับแฟนมีวิธีจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงบ้างครับ? ก็เล่นเกม ง่าย ๆ พี่บวกก็คือใช้วิธีนี้มาตลอด อืม เลิกกับแฟนมีวิธีการจัดการอารมณ์ตัวเองยังไง? ผมเป็นคนที่ชอบหาอะไรทำ อันนี้มันเป็นนิสัยส่วนตัวของผมอยู่แล้วที่เราทำโดยอัตโนมัติ แล้วมันมีส่วนช่วยให้ผมผ่านการเลิกกับแฟน คือพี่บวกอาจจะประสบการณ์น้อยมากเรื่องนี้ ผมเนี่ยเรียกว่าต้องมีแบบ30 บวก พี่บวก ประสบการณ์น่ะ มีอันที่หนัก อันที่เบา อันที่ซึมยาวเป็นปี มันมีหมดอะ แต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นคนเอนจอยกับชีวิต แล้วก็หาอะไรทำ หาอะไรดู หาอะไรคิดไปเรื่อย ผมก็จะไม่ คือผมคิดว่าไอ้สิ่งที่มันยากสำหรับหลายๆคนคือคุณเป็นคนที่ 1 คือคุณเป็นคนที่คิดมาก แล้วก็ไม่เป็นคน พอซิทิฟ 2 อันเนี้ยมันทำให้
การที่ว่าแทนที่มึงจะจัดการอารมณ์อะไรแบบนี้ได้รวดเร็วอะมึงก็ไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยผมเป็นคนคิดบวกแล้วก็รักตัวเองมาก มันช่วยได้เยอะมาก แล้วพอผมมีนิสัยที่ผมชอบทำอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ลืมอะอันนี้คือผมอะสามารถผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาได้โดยที่ไม่ต้องใช้เพื่อนเลย แต่ว่าจากที่ผมรู้จักคนมาจำนวนหนึ่งแล้วเขามีปัญหาแบบนี้เนี่ย แล้วที่ชอบมาถามนะสสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้เยอะๆคือ จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะ หรือถ้ามีเพื่อนเยอะจะเป็นสมาชิกที่ไม่ค่อยมีปากมีเสียง นัดเพื่อนอะไรไม่ค่อยได้ คือ ถึงมีเพื่อนแต่ตัวเองไม่ได้เป็นคนคอนโทรลกรุ๊ปอะก็ อืม ผมคิดว่าถ้าคุณไม่มีสิ่งที่ผมมีในการจัดการพวกเนี้ยอย่าอยู่คนเดียวหาคนพูดคุยหาสิ่งอะไรได้มาเบี่ยงเบนความสนใจ กลับไปอยู่กับครอบครัว อยู่กับน้องอยู่กับพี่อยู่กับแม่ หาอะไรเงี้ยหากิจกรรมทำอ่ะ อันเนี้ยผมว่ามันช่วยได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วความรู้สึกแบบนี้นะ สักพักหนึ่งไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เมื่อเราเติบโตเมื่อเราเริ่มตกตะกอนเริ่มเข้าใจมันจริงๆอะไม่แนะนำให้ไปฟูมไฟล์ไปนั่ง หยิบรูปขึ้นมาดูยังเซฟรูปเก็บไว้อยู่ เปิดเพลงเศร้า คือยิ่งบิวยิ่งแบบเติมฟืนเข้าไปให้เลยไม่ก็ไม่จบอ่ะ มันมีคนที่มันเป็นแบบนั้นก็คือ เขาบอกผมว่า เขาอยากจะร้องให้มันแบบให้มันหมด ให้มันสุด อยากจะเศร้า อยากจะแซดอะไรเงี้ยอยากจะอยู่คนเดียว ผมว่าอยู่คนเดียวอะอยู่แบบวันสองวันก็พอแล้ว แล้วก็ move on หาอะไรทำไปเรื่อยๆประมาณนั้น อืม ประมาณนี้นะพี่บวง จบแล้วไหมวันนี้ ใช่ วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วฮะ พี่บวงไปนอนหรือไปต่อ เดี๋ยวรอดู Apple เปิดตัว iPhone อีก 20 นาทีเนี่ย 20 กว่านาที ใช่เหรอ เที่ยงคืนเนี่ย iPhone ใช่ iPhone 17 หรือ 18 iPhone 17 ปีนี้ เอ้ย โอเค ได้ งั้นเดี๋ยวว่ากัน งั้นสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน อาทิตย์หน้าเจอกันวันพุธเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ไปปรับวันแล้วก็เนื่องจากว่าอาทิตย์นี้เราไลฟ์กันเร็วนะ ผมตั้งใจว่าจะต้องหาวันไลฟ์เล่นเกมให้ได้ เพราะว่าผมข้ามมา2 อาทิตย์แล้ว เดี๋ยวผมจะอาจจะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แหละแล้วลองหาเกมดูมีใครมีเกมน่าสนใจก็แนะนำมานะฮะแล้วเดี๋ยว ครับ ไปเจอกับผมอีกทีหนึ่งในโอ้ยโตแล้วก็กลับมาเจอกับพวกเราใหม่ในเบกบวงพุธหน้าสำหรับไลฟ์ครั้งนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ไข่กรูมมิ่งมากๆ ขอบคุณพี่บวง ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม ขอให้เป็นวันที่ดีเป็นสัปดาห์ที่ดี แล้วก็นอนหลับฝันดี วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ใครที่ไม่ได้ซื้อ iPhone ใหม่ก็ซื้อไข่กูมิ่งมาใช้ก่อนก็ได้ครับ มันใช้แทนกันได้ ไม่ได้ยิน พี่บวง แต่ว่าสั่นที่หูเสียว เอาเซลล์ไปก่อนนะ ๆ สวัสดีครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ